แต่คำว่าประโยชน์ตนในที่นี้น่ะท่านไม่ได้มุ่งไปที่ไอ้พวกข้าวของอามิตรอะไรเท่าไหร่หรอกแต่ท่านก็ถือว่าอันนั้นก็ใช่แต่ว่าอย่าไปจบแค่นั้นเนี่ยคนมักจะมองประโยชน์ตนแค่ผลประโยชน์ที่ได้ลาภเนี่ยวัตถุทรัพย์สินเงินทองมองแค่นั้นทางพระนี่ถือว่าประโยชน์ตนมีหลายระดับเดี๋ยวเราจะไปแบ่งอีกทีนี่แหละนี่ตอนนี้กำลังพูดถึงแนวนอนแนวราบระนาบประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นประโยชน์ตนที่สำคัญก็คือประโยชน์ที่มันเข้าถึงเนื้อตัวของชีวิตไม่ใช่อยู่แค่เปลือกนอกอย่างที่เคยเล่าแหละทรัพย์สินเงินทองคิดกันไปก็ไปมาไปติดสมมติเพชรนี่มีราคามากเป็นประโยชน์ตนสูงมากใช่ไหมได้มาเคยเล่าเลยบอกว่าไปติดเกาะเรือแตกกินไม่ได้ใช่ไหมตอนนั้นข้าวจานหนึ่งมีราคากับเพชรอีกใช่ไหมเพชรไม่มีความหมายเลยอันเนี้ยประโยชน์ตนที่แท้อย่างน้อยมันเข้าไปเป็นเนื้อตัวชีวิตได้ตอนนั้นอาหารข้าวจานก็เป็นประโยชน์ตนมากกว่าเพชรใช่ไหมทีนี้ประโยชน์ที่มันจะเป็นเนื้อแท้ก็คือประโยชน์แก่ชีวิตลึกกว่านั้นความสามารถปัญญาจิตใจที่ดีงามมีคุณสมบัติเพิ่มขึ้นมีความเพียรมีความเข้มแข็งอะไรต่างๆมีสติมีสมาธิอะไรพวกนี้นะโดยเฉพาะก็ปัญญานี่แหละครับประโยชน์ตนที่แท้ใช่ไหมไม่ใช่หยุดแค่วัตถุนี่ก็เวลาพูดถึงประโยชน์ตนเนี่ยไอ้ประโยชน์ตนขั้นต้นเนี่ยพอเราคู่กันอัตตถะปรัตถะประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นเนี่ยถ้าเป็นประโยชน์ขั้นอามิสวัตถุมันมีทางขัดกันมากใช่ไหมเป็นข้าวของวัตถุภายนอกของในโลกมันมีจำกัดแล้วบางทีใจตรงกันอยากได้ของเดียวกันแย่งชิงฉะนั้นก็อัตถะในแง่ระดับพวกวัตถุอะไรต่างๆภายนอกก็เป็นปัญหาได้แต่พอเป็นสูงขึ้นไปเนี่ยจะประสานพอลึกเข้าไปเป็นประโยชน์ตนที่แท้พัฒนาสติปัญญาพัฒนาคุณธรรมพัฒนาจิตใจแค่พัฒนาจิตใจดีขึ้นก็รักคนอื่นแล้วใช่ไหมมันตอนนี้มันไม่ทะเลาะกันแล้วมันไม่ขี้เกียจเบียดเบียนกันแล้วมันกลายเป็นดีไปเลยประโยชน์ตนกลายเป็นเอื้อประโยชน์ผู้อื่นฉะนั้นท่านก็ให้ทำประสานแล้วก็ให้เข้าใจความหมายประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นให้มันลึกให้มันตลอดให้มันครบให้มันทั่วให้มันสมบูรณ์หน่อยประโยชน์ตนก็แปลว่าอย่ามองแคบนะประโยชน์ตนก็คือที่แท้ก็คือการพัฒนาชีวิตของเราให้ดีขึ้นทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจทั้งพฤติกรรมทั้งจิตใจทั้งปัญญาพัฒนาขึ้นไปนี่แหละประโยชน์ตนที่แท้พัฒนาขึ้นไปเถอะทีนี้มันก็จะไปประสานว่าประโยชน์ผู้อื่นเราอยู่เนี่ยเราก็ทำทั้งประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นนะประโยชน์ผู้อื่นก็ขั้นแรกก็เหมือนกันแหละก็คือวัตถุสิ่งของคนเขาก็ต้องกินต้องอยู่เพราะงั้นก็อยู่มีชีวิตอยู่ไม่ได้ก็ต้องช่วยเหลือกันเพื่อเผื่อแผ่ถ้าจึงสอนทานเป็นข้อแรกในพุทธศาสนานี่สอนทานเป็นข้อแรกเพราะเนี่ยประโยชน์ผู้อื่นจะต้องมาที่ทานเพราะคนเราต้องมีชีวิตอาศัยวัตถุเพราะนั้นท่านก็เน้นว่าคนจะเอาท่าเดียวก็ให้ทานบ้างให้บ้างนะนี่ก็เราก็บำเพ็ญประโยชน์ตนอันแรกวัตถุก็ต้องเอาก็ต้องนึกถึงคนอื่นทานให้เขาบ้างนะก็คู่ไปแล้วใช่ไหมเริ่มผลอัตตถะประโยชน์ตนปรัตถะประโยชน์ผู้อื่นก็คู่แหละเริ่มแต่ต้นเลยอย่าเอาอย่างเดียวนะให้เขาบ้างงั้นนะนี่ต่อจากนั้นก็พัฒนาตนไปพอให้เขานี่พัฒนาตนแหละพัฒนาจิตใจดีขึ้นมีเมตตาอะไรขึ้นมีความสุขจากการรักผู้อื่นให้เขาช่วยเขาให้มีความสุขก็ได้กลายเป็นว่ายิ่งเจริญขึ้นไปในการทำประโยชน์ผู้อื่นประโยชน์ตนก็ยิ่งเจริญใช่ไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นสองอย่างนั้นมันคู่กันอัตถะปรัตถะเพราะนั้นพระพุทธเจ้าจะตรัสเน้นอยู่เสมอให้มันเป็นอัตถะปรัตถะและให้ทำได้ทั้งสองอย่างนี้พอท่านจะพูดให้ทีเดียวสองก็ท่านจะต่ออันที่สามเรียกว่าอุปยัตถะ ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย
ทำอะไรบางอย่างนี่มันได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายอันนี้ไม่ต้องพรรยายละก็แปลว่าตอนแรกก็มีคู่อัตตะปรัตถะประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นนี่ท่านก็เติมอุปยัตถะเอาอีกตัวเพราะประโยชน์สองฝ่ายนะก็เป็นสามไปแต่ว่าอย่าลืมว่าไอ้ตัวหลักแท้ๆก็อัตตะปรัตถะนี่แหละประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นสองอันนี้พระพุทธเจ้าจะเน้นเสมอเอาแล้วนะครับนี่แนวราบนะแปลว่าเอาสองก็อัตตะปรัตถะประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นเอาสามก็อัตตะปรัตถะอุปยัตถะประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายตอนนี้คฤหัสถ์ก็ต้องเห็นนะพอจะเห็นไหมว่าต้องใช้ได้ไหมใช้ได้ไหมท่านที่ถามเรื่องประโยชน์เนี่ยใช้กับคฤหัสถ์ได้ไหมที่พูดเนี่ยเรื่องประโยชน์เนี่ยได้นะก็มันเรื่องของชีวิตมนุษย์นั่นแหละไม่ว่าเป็นพระเป็นโยมก็ต้องใช้หลักเดียวกันนี่แหละนะทีนี้อันนี้พูดกว้างๆไปก่อนนี่เป็นแนวราบหมายความคนเราเนี่ยจะต้องพัฒนาแนวเนี้ยนะฉะนั้นแม้จะไปทำกิจการงานอะไรดำเนินกิจการเป็นส่วนตัวครอบครัวจนถึงสังคมประเทศชาติจนโลกมันก็ต้องอยู่ในหลักนะนี่แนวราบแล้วทีนี้ก็ไปแนวดิ่งแนวตั้งนะนี่ท่านก็แบ่งอีกอัตถะประโยชน์หรือจุดหมายแนวตั้งเนี่ยให้มองเอาแนวราบมาดูอันนี้ด้วยไม่ว่าประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นเนี่ยมันก็มีทั้งสามขั้นเหมือนกันแล้วมันก็หลักเดียวกันนั่นแหละเราต้องการอะไรคนอื่นเขาก็เป็นชีวิตเขาก็ต้องการอย่างนั้นใช่ไหมไอ้แนวตั้งอันนี้ก็จะใช้ได้ทั้งอัตตะปรัตถะหมายความทั้งอัตตะทั้งปรัตถะนั้นก็ไปแยกเป็นสามขั้นเหมือนกันท่านก็แบ่งให้เป็นสามแต่สมัยพุทธกาลตอนต้นๆพุทธเจ้าก็ตรัสเน้นอยู่แค่สองนะคล้ายๆว่าแนวราบก็สองแนวตั้งก็สองเหมือนกันนี่ก็พอจัดเต็มก็จะแยกเป็นอย่างละสามอย่างละสามเนี่ยคืออันที่สามเนี่ยไม่ค่อยจำเป็นมันทำให้จำยากขึ้นถ้าสองมันจำง่ายดีแล้วก็เอาอันที่สองเนี่ยพอถึงสองแล้วไปคุมไปถึงสามได้ด้วยแต่ทีนี้ว่าถ้าจะจัดให้เต็มก็เอาจะได้เป็นเครื่องเตือนใจให้รู้ว่าอย่าลืมมองในแง่นั้นด้วยนี่แนวตั้งก็มีสามก็เริ่มท่านก็ได้เรียนกันมาแล้วนะแต่ไม่รู้จะเรียนโดยตรงหรือเปล่าก็คือแนวตั้งข้อที่หนึ่งขั้นแรกเรียกว่าประโยชน์ปัจจุบันเคยได้ยินใช่ไหมนะก็เรียกเป็นภาษาพระว่าทิฏฐธรรมมิกัตถะก็ประโยชน์อันเป็นไปในทิฏฐธรรมทิฏฐธรรมทิฏฐะแปลว่าเห็นเหมือนกับทิฏฐิทิฏฐะมาเป็นทิฏฐิทิฏฐะเป็นคุณศัพท์หรือ adjective ทิฏฐิมันเป็น noun นะทิฏฐะก็เป็นคุณศัพท์แล้วก็ธรรมะก็ธรรมะนี่แหละธรรมะก็แปลว่าอะไรได้ทุกอย่างธรรมะนี่กว้างที่สุดธรรมะว่าเรื่องก็ได้ง่ายๆสิ่งก็ได้เรื่องที่มองเห็นนั่นเองทิฏฐธรรมเรื่องที่มองเห็นก็ถ้าเป็นการเวลาก็ปัจจุบันบางทีก็หมายถึงชาตินี้ทั้งชาติยังมองเห็นกันอยู่นะเรียกว่าทิฏฐธรรมก็เลยแปลว่าทิฏฐธรรมว่าชาตินี้นะชาติปัจจุบันหรือบางทีก็หมายถึงเรื่องที่มองเห็นอะไรแต่อะไรที่เรามองเห็นวัตถุสิ่งของเก่าของเครื่องใช้เงินทองเนี่ยเรื่องมองเห็นดังนั้นนะทีนี้ประโยชน์ในขั้นที่เป็นทิฏฐธรรมะก็คือประโยชน์ขั้นมองเห็นประโยชน์ตาเห็น ประโยชน์ที่ทันตาหรือตาเห็นถ้าทันตาแล้วก็แปลไปว่าปัจจุบันถ้าตาเห็นก็หมายความว่าของพื้นๆเนี่ยแปลได้ทั้งสองอย่างทิฏฐธรรมมิกัตถะทิฏฐธรรมประโยชน์ปัจจุบันประโยชน์ทันตาก็เป็นขั้นต้นที่ทุกคนควรจะได้
ทำให้เกิดขึ้นโดยเฉพาะคฤหัสถ์เนี่ยจะอยู่ที่ทิฏฐธรรมิกัตถะมากเพราะเป็นประโยชน์พื้นฐานของชีวิตจุดหมายขั้นต้นก็เริ่มขึ้นมาอันที่แรกพระพุทธเจ้าก็ตรัสเงินทองแสวงหาทรัพย์สินอย่างน้อยให้พึ่งตัวเองได้ในทางเศรษฐกิจก็ตนก็ควรจะมีตนเป็นที่พึ่งตนได้และจะได้สามารถไปช่วยเหลือเกื้อกูลทำประโยชน์อะไรได้ถ้าเราพึ่งตนยังไม่ได้ก็แย่ เพราะฉะนั้นก็ถ้าก็เน้นเรื่องนี้เอาขึ้นมาแรกประโยชน์ปัจจุบันที่ทำให้กัตถะและประโยชน์เรื่องตาเห็นก็คือเรื่องทรัพย์สินเงินทองเพราะนั้นก็เลยต้องหาเงินหาทองไว้ให้มีใช้พึ่งตนเองได้ก็ประกอบการงานอาชีพโดยสุจริตเลยตอนนี้ก็นี่แหละไปแยกไปเถอะขั้นที่หนึ่งนี่แค่อันนี้ท่านก็ไม่รู้ว่าขยายความไปได้เท่าไหร่เลยนะแค่เรื่องเงินทองเรื่องเดียวเนี่ยธรรมะก็มากันพลั่งพลูหมดแหละเนี่ยใช่ไหมเนี่ยอย่างคฤหัสถ์ก็มีอะไรเนี่ยพอขึ้นมานี่ก็ท่านก็เรียนในธรรมสี่เขาเอามาให้หัวข้อเดียวที่ทำให้กัตถะประโยชน์ปัจจุบันน่ะที่ท่านในหนังสือเรียนธรรมะนวโกวาทคงจะผ่านแล้วมั้งที่จะทำให้กัตถะประโยชน์สี่ใช่ไหมอันนั้นก็ชวนให้เข้าใจผิดคือบาลีนะที่จะทำให้กัตถะไอ้ประโยชน์นั้นเป็นคำแปล ทีนี้เราไปเรียกเป็นที่จะทำให้กัตถะประโยชน์เนี่ยก็เรียกลิ้นไทยก็สะดวกดีความจริงไอ้คำว่าประโยชน์เป็นคำแปลของคำว่าอัฏฐะนั่นเองอัฏฐะแปลว่าประโยชน์เพราะฉะนั้นบาลีไม่มีหรอกที่จะทำให้กัตถะประโยชน์บาลีท่านมีแค่ที่จะทำให้กัตถะในพระบาลีเนี่ยหลักธรรมชุดนี้ที่เรามาเรียกกันที่จะทำให้กัตถะประโยชน์สี่เนี่ยบาลีท่านบอกว่าธรรมะสี่ประการเป็นไปเพื่อที่จะทำให้กัตถะว่างั้นเข้าใจนะทำสี่ประการก็คือหลักปฏิบัติสี่ข้อต่อไปนี้ทำสี่ประการอันนั้นเรียกว่าธรรมสี่ข้อนั่นแหละสี่ข้อนั้นเรียกว่าธรรมคือข้อปฏิบัติแล้วก็เป็นไปเพื่อถ้าบาลีก็บอกที่จะทำให้กัตถายะสังวัตตันติบาลีว่างั้นเป็นไปแล้วก็เพื่อที่จะทำให้กัตถะอันนั้นที่จะทำให้กัตถะก็เป็นจุดหมายในที่นี้ก็เน้นแต่ในแง่เงินทองยังไม่จบเท่านี้ที่จะทำให้กัตถะไม่ใช่มีแค่ที่สี่ข้อที่เราเรียนนักดนตรียังมีอีกอันนี้แค่ในแง่เงินทองนะก็มีใช่ว่าอุทธานสัมปทาถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียรนี่เห็นไหมเป็นพฤหัสก็ต้องขยันนะท่านไม่ได้อธิบายแค่ขยันหรอกนะขยันหมั่นเพียรมีความสามารถใช้สติปัญญาในการประกอบการเลี้ยงชีพหาเงินหาทองแต่ว่าจะใช้สติปัญญาก็ต้องหมั่นขยันด้วยเหมือนกันนะขยันหมั่นเพียรรู้จักคิดรู้จักจัดการหาเงินหาทองก็อุดรวมกันแล้วก็คืออยู่ในฝ่ายภาคปฏิบัติหาเงินนั่นแหละอุทธานสัมปทาต่อไปก็อารักขสัมปทาถึงพร้อมในการรักษาใช่ไหมก็อันนี้ก็ว่าไปมีความไม่ประมาทรู้จักจัดรู้จักแบ่งทรัพย์เก็บทรัพย์ยังไงจึงจะไม่สูญหายไม่เสียเปล่าอะไรต่างๆแล้วต่อไปก็ไปนู่นกัลยาณมิตรอสมชีวิตาใช่ไหมเลี้ยงชีพพอเหมาะพอสมให้สมกับทุนรอนที่มีเนี่ยทุนสมกับกำลังของตัวเนี่ยไม่ให้รายจ่ายเกินรายได้เนี่ยเน้นจุดนี้เน้นว่าไม่ให้รายจ่ายเกินรายได้ทีนี้ก็เอาสั้นๆต่อไปก็บอกกัลยาณมิตรตาใช่ไหมก็มีเพื่อนดีถ้าเพื่อนไม่ดีแล้วก็อาจจะพากันไปเสียหายเราเองหาเท่าไหร่ก็เสียหมดนะเช่นไปชวนกันไปอบายมุขแต่ถ้ามีกัลยาณมิตร
รู้จักไปหาคนที่มีสติปัญญาเป็นที่ปรึกษามีเรื่องมีราวขัดข้องในการประกอบอาชีพก็ไปปรึกษาหาความรู้หาวิธีแก้ปัญหาอะไรต่างๆนะกัลยาณมิตรนี่ไม่ใช่หมายความเฉพาะเพื่อนระดับเดียวกันเป็นครูอาจารย์เป็นผู้ใหญ่เป็นอะไรแต่อะไรได้ทั้งนั้นก็ต้องหากัลยาณมิตรรู้จักหาคนที่จะเป็นแหล่งที่จะช่วยให้เราเนี่ยก้าวหน้าได้เนี่ยใช้สติด้านสติปัญญาหรือด้านอะไรก็แล้วแต่แม้แต่ด้านทุนรอนรู้จักแหล่งทุนที่จะเป็นกัลยาณมิตรให้กับตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็ตัวอย่างนี่ก็หมายว่านี่ทิฏฐธรรมิกัตถะที่ต่อว่าประโยชน์4ประการนี่ก็เป็นด้านทรัพย์มุ่งไปที่ทรัพย์แล้วมันโยงไปทางอื่นแล้วยังมีท่านยังตัดอีกบอกว่าอ้าวได้ทรัพย์มาแล้วรู้จักจัดวางแผนนะจัดทรัพย์เป็น4ส่วนนี่ไหนพุทธกาลเคยได้ยินไหมฮะเนี่ยส่วนหนึ่งทำไงส่วนหนึ่งก็เอามาเลี้ยงชีพนะเลี้ยงดูคนในปกครองคนในความรับผิดชอบให้เป็นสุขนะแล้วอีกส่วนหนึ่งทำไงเก็บไว้นะเก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉินยามจำเป็นอะไรต่างๆและอีก2 ส่วนนะใช้เป็นทุนประกอบการอาชีพใช่ไหมนะอันนี้เป็นตัวอย่างหมายความว่ารวมแล้วก็คือหลักการหมายความรู้จักวางแผนการใช้ทรัพย์ให้ดีไม่ใช่ปล่อยเรื่อยเปื่อยอันนี้ควรจะเน้นเรื่องเป็นคฤหัสถ์แล้วต้องวางแผนการใช้ทรัพย์ให้ดีเพราะว่าทรัพย์นี่มันเป็นฐานเลยถ้าเราพึ่งตัวเองไม่ได้ทางทรัพย์แล้วมันทำให้ทุกข์แล้วไปทำอะไรอื่นไม่สะดวกจะก้าวจะหน้าอะไรแต่มันก็กังวลห่วงใยไปหมดพอฐานทางนี้มั่นคงแล้วทีนี้ก็เดินหน้าเพียงแต่ใช้มันถูกทางอย่าไปใช้ผิดอย่าไปใช้ในทางเบียดเบียนกันนี่ก็เป็นทิฏฐธรรมิกัตถะเนี่ยยังอีกเยอะความสุขของคฤหัสถ์4มีอะไรเนี่ยสุขจากมีทรัพย์เนี่ยสุขจากอัตถิบาลีท่านเรียกว่าอัตถิสุขสุขในความมีทรัพย์และสุขอะไร สุขในการใช้จ่ายทรัพย์บริโภคใช่ไหม เรียกว่าโภคสุขนะต่อไปอะไรสุขจากไม่เป็นหนี้ไม่เป็นหนี้อนันตสุขแล้วก็สุขอะไรใช้จำได้บ้างสิกจักอะไรสุขทางในตำราท่านบอกว่าสุขเกิดจากการทำงานที่ปราศจากโทษว่างั้นใช่ไหมประกอบการงานปราศจากโทษอาชีพสุจริตก็ดีแล้วแต่ในพระบาลีเองที่จริงท่านกว้างกว่านั้นนะท่านบอกว่าสุขเกิดจากกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่ปราศจากโทษทั้งกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตหมายความเราดำรงชีวิตอยู่ได้ดีมีความสุจริตไม่มีเวรภัยอะไรกับใครสบายนะและใจเราก็สบายว่าเราได้ทำสิ่งที่ถูกต้องดีงามไม่เป็นผลเสียหายไม่มีการเบียดเบียนอะไรต่างๆเป็นต้นอันนี้ก็เป็นเรื่องของเน้นในแง่ทิฏฐธรรมิกัตถะแง่ที่1นะนี่ยังอยู่ในทิฏฐธรรมิกัตถะแยกไปหลายอย่างทิฏฐธรรมิกัตถะด้านที่2ก็ด้านอะไรเอ่ย ด้านทรัพย์แล้วก็ตั้งด้านสังคมใช่ไหมเนี่ยด้านสังคมนี้ก็สำคัญใช่ไหมหมายความว่าถ้าเป็นตัวเองก็รู้จักประกอบอาชีพการงานให้เจริญก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นทหารก็ได้มียศใช่ไหมเจริญขึ้นไปมีตำแหน่งหน้าที่ต่างๆมีเกียรติในสังคมอย่างน้อยปฏิบัติตนให้ดีให้เป็นที่ยอมรับในทางสังคม
ไม่ให้สังคมเขาดูถูกดูหมิ่นได้นะอันนี้เราอยู่ในสังคมเราก็ต้องรู้ทันท่านเรียกว่าสมมติรู้ทันสมมติเขาอยู่กับสมมติเราก็ปฏิบัติต่อสมมติอย่างรู้เท่าทันไม่หลงแต่ว่าต้องใช้ให้เป็นก็แปลว่าด้านที่สองก็คือด้านสังคมต้องเป็นที่ยอมรับนับถือในสังคมนะแล้วก็เจริญก้าวหน้าไปตำแหน่งหน้าที่เกียรติยศอะไรก็ว่าไปอย่างที่ว่าเมื่อกี้นี่ก็ทิฏฐธรรมิกัตถะสามอะไรครอบครัวถ้ามีครอบครัวถ้ามีครอบครัวก็ดูแลครอบครัวมีลูกก็เลี้ยงลูกให้ดีมันทำหน้าที่อย่างน้อยก็ตามหลักในทิศหกใช่ไหมปฏิบัติหน้าที่ต่อสามีภรรยาต่อบุตรธิดาต่อบิดามารดาอะไรต่ออะไรให้ดีเนี่ยอันนี้ในทิศหกเนี่ยมันก็คลุมไปเรื่องสังคมในข้อสองด้วยในด้านที่สองด้วยอันนี้ก็มาเรื่องครอบครัวก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมใช่ไหมเป็นส่วนฐานของสังคมเลยครอบครัวหมายความลงลึกไปอีกครอบครัวทั่วไปแล้วอย่าไปลืมครอบครัวที่เป็นหน่วยใหญ่ได้หน่วยแกนไม่ใช่หน่วยใหญ่หน่วยแกนครอบครัวทำให้ดีซะนะโดยเฉพาะถ้าเป็นผู้รับผิดชอบครอบครัวก็ดูแลบุตรธิดานี่ให้ดีอันนี้ท่านถือเป็นหลักสำคัญทำหน้าที่เป็นพระพรหมพรหมาติมาตาปิตาโลนะเป็นพรหมของลูกนะมีเมตตากรุณามุทิตาเบกขาให้ครบมีสังฆวัตถุสี่แยกไปได้เรื่อยๆแหละว่าไปไม่รู้จักจบนะแต่อันว่าเอาเรื่องครอบครัวทำให้ดีนะเรียกว่าดูแลครอบครัวของตัวให้อยู่กันดีมีความเป็นสุขและให้ลูกเนี่ยจะเลยงอกงามสามด้านและติดตามไม่กัดอะไรอีก อะไรฮะอย่างตอนนี้เอาทุกตัวเนี่ยแหละเอาที่ตัวมุ่งที่ตัวแล้วตอนเนี้ยไหนฟังไม่ชัดสุขภาพ อันนี้ผมเสียเลยสุขภาพจะเป็นการฤหัสนี่สำคัญนะฤหัสสำคัญสุขภาพนี่มันช่วยให้อะไรแต่อะไรอื่นเป็นไปได้เมื่องั้นการหาเงินหาทองสังคมอะไรแต่อะไรพลอยแย่ไปหมดสุขภาพร่างกายก็เป็นด้านที่สี่ของทิฏฐธรรมิกัตถะประโยชน์ที่เป็นเรื่องตาเห็นเหมือนกันนะก็ต้องดูแลรักษาร่างกายให้ดีมีสุขภาพเนี่ยอย่างพุทธเจ้าตรัสก็มีเรื่องมาในพระไตรปิฎกนี่ตรัสกับพระเจ้าแผ่นดินเลยนะพระเจ้าประเสนทิโกศลเนี่ยตามพระสูตรนี้แสดงว่าทรงพระอ้วนว่างั้นเวลาเสด็จมาพระพุทธเจ้าแล้วทรงประทับนั่งอึดอัดนะคนอ้วนมากๆเนี่ยนั่งไม่สบายแล้วทีนี้ทรงเสวยจุซะด้วยนะพระเจ้าประเสนทิโกศลเสวยจุก็เป็นจุนั่นแหละทำให้อ้วนเลยวันหนึ่งก็คงจะเสวยมาใหม่ๆมาเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงสังเกตเห็นพระเจ้าประเสนทิโกศลนี่นั่งอึดอัดก็เลยตรัสเป็นคาถาขึ้นมาใจความก็คือว่าถ้ามีสติแล้วก็จะใช้คำว่ายังไงจะเสวยพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ตรัสกับพระเจ้าแผ่นดินโดยตรงคือตรัสคล้ายๆเป็นหลักธรรมกว้างๆคล้ายๆว่าเอาละรับประทานให้พอเหมาะพอดีเนี่ยก็จะแก่ช้าอายุยืนอะไรต่างๆนะก็รวมความก็คือว่าให้รู้จักประมาณไม่มีคำนี้ด้วยว่ารู้จักประมาณในการบริโภคสาระสำคัญก็คือรู้จักประมาณในการบริโภคพระพุทธเจ้าก็ตรัสคาถาสาระอันเนี้ยพระเจ้าประเสนทิโกศลทรงทราบพระพุทธเจ้าเตือนพระองค์ทรงดีใจมาก
ไม่ได้ถือไม่ได้ว่าโอ้นี่พระพุทธเจ้ามาว่าเราก็ทรงหวังดีทำไมเมตตากรุณาจะไปว่างั้นทำไมใช่ไหมปรารถนาดีอย่างมากพระเจ้าประเสริฐในที่โกศลก็ดีพระทัยมากรีบบอกจะเรียกว่าอะไรราชวัลลบหลานเป็นหลานของพระองค์เองคนสนิทแต่ว่าตรงนี้เป็นหลานด้วยติดตามพระองค์มาบอกนี่เธอจำไว้นะว่างั้นนะจำคาถาที่พุทธเจ้าตรัสไว้และเวลาเราจะเสวยพอตักข้าวช้อนที่หนึ่งอย่าให้ข้าวถึงปากนะว่าก่อนเลยว่างั้นหมายความว่าเตือนสติก่อนเริ่มใช่ไหมจะได้ยั้งไว้เนี่ยพอจะเสวยนี่พอเห็นพระกยาหารอร่อยก็จะลืมใช่ไหมพอจะเสวยเท่านั้นแหละคาถามาก่อนแหละเนี่ยคาถามาก่อนพระองค์ก็ยั้งสติได้ทีนี้ก็เสวยโดยมีสติที่ว่าให้รู้จักประมาณในการบริโภคนี่เรื่องอาหารนี่เป็นที่สำคัญของสุขภาพใช่ไหมแล้วอื่นก็ว่ากันต่อไปแต่ว่ารวมความนี่เป็นตัวอย่างแล้วต่อมาพระเจ้าประเสนิโกศลตามพระสูตรก็เล่าต่อว่าพระองค์ก็กระปรี้กระเปร่าขึ้นเมื่อทรงกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาวันหนึ่งพระองค์ประทับอยู่องค์เดียวในที่สงัดพระองค์แลพระองค์เองแล้วรู้สึกพระองค์ว่ากระปรี้กระเปร่าขึ้นก็เลยระลึกไปถึงพระมหากรุณาของพระพุทธเจ้าก็เลยตรัสกับพระองค์เองว่าเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงมีพระทัยปรารถนาดีแก่เราไม่ได้สอนเฉพาะสัมปรายิกัตถะนี่ยังไม่ได้พูดถึงทรงสอนแม้แต่เพื่อที่จะทำให้กัตถะแก่เราด้วยเอาละครับหมายความว่าคนทั่วไปก็นึกว่าพระพุทธเจ้านี่จะสอนแต่เรื่องธรรมะลึกๆไปเข้าปฏิบัติไปกรรมฐานไปอะไรนั่นใช่ไหมอันนี้พระพุทธเจ้าตรัสแม้แต่เรื่องสุขภาพพระเจ้าประเสริฐนิติโกศลก็ส่งเข้าพระทัยโอ้นี่พระพุทธเจ้าปรารถนาดีสอนธรรมะนี่ก็เพื่อที่จะทำให้กัตถะประโยชน์ปัจจุบันประโยชน์เรื่องตาเห็นเอานะครับสุขภาพอันนี้ก็ไปขยายเอาเองก็หมายความว่าสี่ด้านไปอันว่าที่จะทำให้กัตถะจุดหมายตาเห็นในเรื่องทั่วไปเนี่ยมีอะไรบ้างเอาทวนกันอีกทีแยกเป็นสี่ด้านหนึ่งทรัพย์สองสังคมสามครอบครัวสี่อ้าวละใช้ได้ไหมคฤหัสถ์ใช้ได้ต้องทำให้ได้เฉยแหละเนี่ยคฤหัสถ์แค่นี้ยังไม่ได้เขาจะว่าเอาทางธรรมะว่าเลยนะบอกอะไรคุณแค่ขั้นต้นขั้นที่หนึ่งยังไปไม่ไหวเลยเนี่ยที่จะทำให้กัตถะเนี่ยต้องเอาให้ได้เลยนะเอาละครับนี่ประโยชน์ขั้นที่หนึ่งเนี่ยเน้นคฤหัสถ์นี่ก็ไปขยายเอาเถอะต่อไปก็ขั้นที่สองท่านเรียกว่าสัมปรายิกัตถะใครเคยได้ยินบ้างเคยนะสัมปรายะแปลเบื้องหน้าเบื้องหน้าก็มาต่อจากทิฏฐธรรมทิฏฐธรรมก็แปลว่าตาเห็นสัมปรายะก็แปลเลยตาเห็นเหมือนกันนะทิฏฐธรรมะแค่ตาเห็นสัมปรายะเลยตาเห็นเลยตาเห็นก็หนึ่งไม่เห็นแน่ก็โลกหน้านะเพราะฉะนั้นสัมปรายะนี่แปลทั่วไปก็แปลว่าโลกหน้านี่เลยตาเห็นไปอีกด้านหนึ่งก็คือด้านจิตใจใช่ไหมด้านตาเห็นก็ด้านวัตถุด้านร่างกายเลยตาเห็นก็ด้านจิตใจปัญญาเพราะฉะนั้นระดับจิตใจระดับปัญญานี่เป็นระดับสัมปรายิกัตถะแปลว่าจุดหมายที่เป็นประโยชน์ขั้นเลยตาเห็นขั้นลึกลงไปหรือขั้นล้ำเลยก็ได้ล้ำลึกนะทั้งลึกทั้งเลยทั้งล้ำเนี่ยเอาละนี่ก็มาสัมปรายิกัตถะประโยชน์เลยตาเห็นมันเรื่องจิตใจและปัญญาเนี่ยแยกอยู่สองตัวทีนี้จิตใจนี่ต้องพัฒนาเยอะเลยตอนนี้เนี่ย
พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้เป็นชุดหนึ่งเป็นคู่กับทิฏฐธรรมิกัตถะเป็นสัมปรายิกัตถะก็ถ้าว่าเต็มก็เป็นว่าสัมปรายิกัตถะสังวัตนิกธรรมทำเป็นไปเพื่อประโยชน์เลยตาเห็นหรือเบื้องหน้าหรือรวมกันก็ได้ว่าธรรมะที่เป็นไปเพื่อประโยชน์เบื้องหน้าเลยตาเห็นเพราะงั้นนี่ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เป็นหลักทั่วไปก่อนเอา4ก็ได้เอา5ก็ได้นะธรรมะชุดเนี้ยพระพุทธเจ้าจะมักจะตรัสไว้คู่กันสำหรับคฤหัสถ์คือทิฏฐธรรมิกัตถะประโยชน์ด้านนั้นก็จะเน้นตาเห็นเรื่องวัตถุเรื่องรูปธรรมเห็นไหมเป็นรูปธรรมทั้งนั้นทิฏฐธรรมิกัตถะพอสัมปรายิกัตถะมันเป็นนามธรรมแล้วอันนี้สำหรับคฤหัสถ์ธรรมะที่เน้นบ่อยเนี่ยก็มีอยู่ชุดหนึ่งเป็น4ก็ได้เป็น5ก็ได้คฤหัสถ์ในพระพุทธเจ้าจะเน้นชุดนี้เราควรจะทำให้ได้อุบาสกอุบาสิกาอะไรก็ควรจะมีอันนี้เป็นหลักเราจะไปเข้าชุดกับศีล5ก็ได้คุณมีศีล5แล้วก็มีธรรมะซะ5ด้วยสิว่างั้นอะไรอย่างเป็นคฤหัสถ์ท่านบอกว่ามีความเจริญอย่างอารยชนว่างั้นนะให้มีความเจริญอย่างอารยชนอารยชนไม่ใช่คุณมีแค่ทรัพย์อะไรมีเกียรติยศอย่างเดียวไม่พอหรอกอารยชนต้องดีกว่านั้นนะก็ต้องมีทางด้านจิตใจและปัญญานี่เข้ามาเนี่ยชุดนี้ตรัสบ่อยเหลือเกินเห็นไหมมาในเรื่องสัมปรายิกัตถะสังวัตนิกธรรมก็ชุดนี้ด้วยบอกให้เลยทางนั้น มี1ศรัทธาศรัทธาแปลว่าอะไรครับแปลว่าอะไรนะเอาความเชื่อก็ง่ายๆดีนะต่อไปก็2ศีลคฤหัสถ์ก็ต้องมีศีลนะเอาง่ายๆแต่ถือว่ารู้กันแล้วต่อไปก็3อะไรเอาลองทายสินะสุตะท่านเคยเรียนแล้วนี่ทางนั้นนะสุตะก็นี่แหละต้องรู้จักสดับตรับฟังข่าวสารข้อมูลนี่เป็นเรื่องแหล่งปัญญาและรู้จักปฏิบัติต่อข่าวสารข้อมูลให้เป็นสุตะก็คือข่าวสารข้อมูลภาษาปัจจุบันก็ใช้อย่างนั้นนะถ้าภาษาพระสุตะก็ว่าสิ่งที่ได้สดับแต่ก่อนนี้ก็เรื่องราวเป็นข่าวสารมันก็มาทางหูทั้งนั้นใช่ไหมเนี่ยได้ฟังข่าวเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าให้รู้จักหาสุตะแสวงหาไปคบหากัลยาณมิตรไปคบหาสัพบุรุษไปคบหาปรึกษาครูอาจารย์ไปหาความรู้ไปเดี๋ยวนี้ก็มีหนังสือเนื้อหาแล้วไปอ่านไปอะไรก็ต่างๆหาสุตตะแล้วก็รู้จักใช้ข่าวสารข้อมูลพวกอินเทอร์เน็ตอะไรก็แล้วแต่นะก็ไม่รู้แหละหาข่าวสารข้อมูลแล้วก็รู้จักปฏิบัติอย่าไปลุ่มหลงใช้ผิดเอามาให้เกิดสติปัญญาความรู้นะก็สุตตะสำคัญรวมทั้งสุตตะในทางธรรมวินัยมาศึกษาเล่าเรียนให้มีความรู้คำสอนของพระพุทธเจ้าสุตตะพอมาถึงในพระศาสนาก็มุ่งไปที่คำสอนของพระพุทธเจ้าเพราะอันนั้นก็เป็นสุตตะเหมือนกันสิ่งที่ได้สดับเป็นข่าวสารข้อมูลคำสอนทั้งหลายนี่ยังมาวันนี้ก็มาสุตตะ มาได้สุตตะอีกแล้วเนี่ยสุตตะนี่สำคัญเป็นที่มาสำคัญของปัญญาถ้าใครมีโยนิโสมนสิการในสุตตะดีก็เจริญปัญญาได้ดีสุตตะนี่เรื่องใหญ่ก็เป็นว่าข้อที่3ต่อไปอะไรครับจาคะรู้จักเสียสละรู้จักบำเพ็ญประโยชน์ไม่เห็นแก่ตัวมีใจกว้างมีน้ำใจนั่นเองข้อนี้ข้อมีน้ำใจก็อยู่ที่จาคะเห็นแก่ประโยชน์ของผู้อื่นจึงจาคะ เราสละเพื่อเห็นแก่ผู้อื่นเขาจะได้มีความสุขเขาจะได้หายทุกข์อะไรต่างๆเหล่านี้มีน้ำใจเกื้อกูลต่อกันบำเพ็ญประโยชน์อะไรต่างๆจาคะนี้
เนี่ยเอาเข้ามาแล้วก็ออกไปซะบ้างเหมือนกันไม่ใช่เอาเข้ามาอย่างเดียวเนี่ยอ้าวนี่ก็จาคะลึกลงไปก็นอกจากเอาวัตถุออกไปก็เอากิเลสออกไปด้วยเหมือนกันแล้วจะเอาวัตถุออกไปได้จริงก็ต้องเอากิเลสออกไปด้วยสัมพันธ์กันเพราะว่าเราจะสละวัตถุสิ่งของได้ใจมันตระหนี่ตรีเหนียวมันโลภะมากมันก็สละไม่ออกก็ต้องสละกิเลสด้วยพอสละกิเลสก็สละวัตถุได้ด้วยเนี่ยทีนี้สละวัตถุมันก็เลยบังคับเราให้สละกิเลสเนี่ยสละความตระหนี่มันก็เลยไปด้วยกันก็เลยทั้งสองอย่างคู่กันก็มาพัฒนากันนะนี่ก็ใช้ปัญญาประกอบก็จะไปถึงข้อสุดท้ายแปลว่ามาถึงข้อสุดท้ายแล้วก็ปัญญาจะควบคุมหมดหลักธรรมในพุทธศาสนานี่พระพุทธเจ้ามักจะตรัสเป็นชุดมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีห้ามี10มี20อะไรก็ว่าไปแล้วชุดทั่วไปนี่ถ้ามีปัญญาก็จะปัญญาคุมท้ายแล้วธรรมะสำคัญถ้าจะให้ครบก็ต้องมีปัญญาคุมท้ายหมดเนี่ยถือเป็นเรื่องสำคัญปัญญาจะต้องเป็นตัวที่จะมาช่วยให้จัดทุกอย่างได้ลงตัวและก็ได้ผลท่านจะมีข้อที่หนึ่งศรัทธาถ้าท่านไม่มีปัญญามาจัดมาคุมมาดูแลงมงายศรัทธาเหลวไหลท่านมีศีลไม่มีปัญญาปฏิบัติไม่เป็นไม่รู้อะไรถูกไปผิดอะไรควรจะเว้นไม่ควรเว้นแค่ไหนถูกแง่ไหนผิดทำไม่ได้ผลพัฒนาก็ไม่ได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ปฏิบัติถูกมันต้องพัฒนาต่อด้วยศรัทธาก็พัฒนาไม่ได้ศีลก็พัฒนาไม่ได้ถ้าไม่มีปัญญานั้นถ้าเอาปัญญามาคุมท้ายหมดแหละสุตะถ้าท่านไม่มีปัญญาท่านก็ใช้ไม่เป็นหาก็ไม่เป็นไม่รู้จะเอาสุตะอันไหนดีสุตะได้มาแล้วก็ไม่รู้ยังไงจะเกิดเป็นปัญญาใช่ไหมสุตะถ้าใช้เป็นโยนิโสมนสิการเกิดเป็นปัญญาแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ก็ไม่ได้สุตะได้มาแล้วจะเอาไปใช้แก้ปัญหาก็ไม่มีปัญญาสุตะก็นอนนิ่งอยู่งั้นแหละใช่ไหมสุตะไม่มีปัญญาใช้ไม่ได้หรอกนะคนจำนวนมากเรียนหนังสือไปได้แต่สุตะก็เรียนไปอ่านตำราจบเล่มเดียวกันนะสุตะเท่ากันนะแต่ไม่มีปัญญาไม่ใช้ไม่เป็นเอาไปทำอะไรไม่ได้อีกคนหนึ่งมีปัญญาเอาสุตะเล่มเดียวกันเนี่ยไปขยายความไปใช้ประโยชน์ไปทำงานอะไรต่างๆได้เยอะแยะไปแต่งหนังสือใหม่20 เล่มเลยอย่างนี้เป็นต้นนี่ก็ปัญญาสำคัญปัญญาเป็นตัวจัดการทุกอย่างพัฒนาทุกอย่างนะเอาละศรัทธาก็ต้องอาศัยปัญญาศีลก็ต้องอาศัยปัญญาสุตะก็โดยตรงเลยปัญญาจะช่วยให้เกิดปัญญาเพิ่มพูนขยายได้ดีด้วยแล้วก็จาคะอีกปัญญาก็ต้องใช้มากปัญญารู้เข้าใจทุกสุขของเพื่อนมนุษย์ไม่มีปัญญาก็ไม่เห็นใจเขาก็เลยมีแต่โลภไม่รู้จักสละมีปัญญาถูกต้องรู้เข้าใจความเป็นไปในโลกเห็นสุขเห็นทุกข์ของเพื่อนมนุษย์แล้วเห็นใจเขาจะต้องช่วยกันเห็นเหตุเห็นผลในการที่จะช่วยเหลือกันด้วยแล้วก็รู้ว่าใครควรจะช่วยไม่ควรจะช่วยแล้วก็รู้ว่าควรจะช่วยอย่างไรช่วยแค่ไหนช่วยเพียงไรช่วยไม่ถูกมันเคยตัวตกอยู่ในความประมาทอีกใช่ไหมจึงช่วยให้เป็นช่วยให้เขาพึ่งตนได้อะไรเป็นตนช่วยให้พัฒนาชีวิตอะไรก็ว่าไปปัญญาต้องคุมจาคะหมดเลยจึงจะไปได้เพราะว่าปัญญาท่านเอาไปคุมท้ายเนี่ยในธรรมะแทบทุกหมวดที่สำคัญแล้วก็จะต้องมีปัญญาคุมท้ายไปเป็นข้อสุดท้ายก็คือข้อคุมข้อที่จะมาจัดการทุกอย่างแล้วก็ไปอ่านว่าถึงปัญญาอันนี้เป็นชุดที่จัดทั่วไปสำหรับสัมปรายิกัตถะคือที่จริงมันไปได้เยอะแยะแหละแต่ว่าอันนี้หมายความว่าสำหรับคฤหัสถ์แล้วเรียกได้ว่ามันคลุมชุดเนี่ยใช้แล้วก็เหมือนกับเรียกเอาธรรมะข้ออื่นเข้ามาได้
ใน5 ข้อเนี่ยคล้ายๆว่าด้านของชีวิตเราในทางนามธรรมเนี่ยถือว่ามีครบแหละแล้วท่านจะไปดึงอะไรมาก็ไปเอามาใส่ขยายดึงมาก็ได้หรือขยายไปก็ได้จากอันนี้ก็ขยายกว้างแผ่ไปได้หมดเลยที่จริงได้ปัญญาตัวเดียวก็ไปได้หมดเลยใช่ไหมเนี่ยปัญญาแต่ท่านให้จับตัวหลักสำคัญไว้ทีนี้ถ้าคฤหัสถ์เนี่ยได้5 ข้อนี้ก็ดีเยอะแหละนะก็เรียกว่าอยู่ในขั้นสัมปรายิกัตถะเดี๋ยวให้จบซะนะเป็นว่าสัมปรายิกัตถะก็เอาพอเห็นได้เขาแล้วนะเป็นประโยชน์ทางด้านจิตใจและปัญญาก้าวหน้าไปพัฒนาจิตใจและปัญญาของเราเนี่ยแล้วมันจะมาช่วยใช้ทิฏฐธรรมิกัตถะด้วยเพราะทิฏฐธรรมิกัตถะนี่เป็นเรื่องรูปธรรมแล้วถ้าใช้ไม่เป็นมันจะเห็นแก่ตัวคือถ้าไม่มีสัมปรายิกัตถะมานะด้านจิตใจปัญญาไม่พัฒนาวัตถุมันก็กลายเป็นเหยื่อล่อความโลภทำให้โลภบางทีได้แล้วก็ยิ่งอยากได้ใช่ไหมธรรมดาก็โลภไม่มีที่สิ้นสุดตัณหานัตถิตัณหาสมานัตถิแม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มีมันไม่รู้จักพอก็นี่ก็ตัณหานั่นแหละโลภะก็มาแสดงเด่นที่ตัณหาอยากได้โน่นอยากได้นี่ทุรนทุรายกระวนกระวายทยานอยากไปนะตัณหาพาไป4 อย่างนี้นะล่อได้หมด1ตัณหาอยากให้ทยานอยากมากขึ้นเพื่อตัวเอง2มานะทำให้ถือตัวลำพองตนทำให้ยิ่งพยองลำพองทำให้ดูถูกคนอื่นใช่ไหมทรัพย์ฉันรวยสังคมฉันมีเกียรติมีฐานะมียศสูงอะไรครอบครัวฉันก็วงตระกูลใหญ่อะไรก็แล้วแต่นะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงก็ดูถูกคนอื่นหมดเลยเนี่ยมานะตัณหามานะมาได้ทิฏฐิก็ยึดติดในความคิดเห็นของตัวเองท่านถึงว่าทิฏฐธรรมิกัตถะไม่พอพอมาสัมปรายิกัตถะท่านมีศรัทธามีศีลมีสุตตะมีจาคะปัญญามันบอกหมดเลยคุณจะเอาทิฏฐธรรมิกัตถะเอาเงินทองสังคมไปใช้ยังไงมันจึงจะเป็นประโยชน์ถูกไหมคราวนี้แหละทรัพย์สินเงินทองที่มีอะไรต่างๆเกียรติยศบริวารกลายเป็นเอามาใช้ประโยชน์ในทางที่ดีหมดเลยถ้าไม่มีสัมปรายิกัตถะทิฏฐธรรมิกัตถะแม้จะมากจะสูงอาจจะเป็นไปเพื่อการเบียดเบียนยิ่งขึ้นพอมาสัมปรายิกัตถะแล้วก็ไปคุมไอ้เจ้าทิฏฐธรรมิกัตถะให้มาในทางที่ถูกต้องโดยเฉพาะให้เป็นประโยชน์มากขึ้นก็กลายเป็นพระเจ้าอโศกมหาราช พระเจ้าอโศกมหาราชใช่ไหมมีทรัพย์มากมียศยิ่งใหญ่ตอนแรกก็เบียดเบียนกันใหญ่พอมารู้จักธรรมะขึ้นเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนความหมายของทรัพย์ยศบอกความยิ่งใหญ่ของเรานี้จะไม่มีประโยชน์ใดเลยนี่เขียนไว้ในศิลาจารึกเลยยศความยิ่งใหญ่ของเราจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยถ้ามันไม่เป็นไปเพื่อช่วยให้ประชาชนประพฤติธรรมเจริญงอกงามในธรรมก็ถึงได้เปลี่ยนไงแทนที่จะลุ่มหลงทรัพย์ลุ่มหลงความยิ่งใหญ่เบียดเบียนคนอื่นมากขึ้นก็กลายเป็นว่าเอาทรัพย์ที่มีเอายศความยิ่งใหญ่เนี่ยมาใช้บำเพ็ญประโยชน์ต่อจากนั้นพระเจ้าอโศกก็หันมาบำรุงความสุขของประชาชนสร้างใหญ่สร้างถนนหนทางสร้างโรงพยาบาลคนโรงพยาบาลสัตว์สร้างแห่งแหล่งน้ำนะสร้างสวนป่าสร้างอะไรต่างๆเหล่านี้ที่บำเพ็ญประโยชน์ทั้งหลายนะซึ่งกลายเป็นแบบอย่างให้แก่มหากษัตริย์มหาราชยุคหลังๆบางพระองค์ที่ต้องการทำสิ่งที่ดีงามเนี่ยก็พอมีสัมปรายิกัตถะ
นั้นสัมปรายิกัตถะต้องมีพอท่านเจริญงอกงามดีในเรื่องของชีวิตคฤหัสถ์ก็สัมปรายิกัตถะมาก็กลายเป็นคนที่ทั้งมีและทั้งดีใช่ไหมทรัพย์ก็มีแล้วเป็นคนดีด้วยก็จะสมบูรณ์นะเอาละคฤหัสถ์ได้สองอย่างพอแล้วตามปกติพระพุทธเจ้าจะตัดอยู่สองอย่างเนี่ยที่จะทำมิกัตถะสัมปรายิกัตถะแล้วก็ส่วนยอดของสัมปรายิกัตถะเนี่ยพระองค์ก็ไม่จำเป็นต้องแยกจัดอยู่ในนี้เลยก็สัมปรายิกัตถะเนี่ยถ้าตามพุทธพจน์เนี่ยคุมไปถึงนิพพานเลยนะนี่ในสมัยหลังนี่เราก็นิยมแบบที่แยกละเอียดเป็นสามก็เอาอันนิพพานนี่ไปไว้ข้อที่สามแต่ว่าที่จริงที่พระพุทธเจ้าตรัสเนี่ยก็ให้ง่ายๆก็ให้อันที่สองเนี่ยมันเหนือจากเรื่องวัตถุมาแล้วก็ให้อยู่ในนี้หมดตอนนี้ก็แปลว่าท่านก็พัฒนาไปเถอะจิตใจและปัญญาเนี่ยไปจนกระทั่งถึงจิตใจเป็นอิสระเพราะปัญญาเนี่ยมันตัวสำคัญปัญญานี่มันมีความหมายอะไรต่างๆเยอะแต่หน้าที่ใหญ่ที่สุดของมันคือเป็นตัวปลดปล่อยให้เป็นอิสระปัญญาเป็นตัวปลดปล่อยถ้าปัญญามาละวิมุตติก็มามันเป็นตัวปลดปล่อยให้เป็นอิสระท่านทำอะไรไม่มีปัญญาเนี่ยร่างกายวาจาพูดก็ไม่รู้จะพูดอะไรใช่ไหมเนี่ยติดขาดหมดไม่มีอิสรภาพติดขัดก็คือว่าไม่มีอิสรภาพกายจะทำอะไรท่านทำไม่ได้ปัญญาไม่บอกไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยจะทำงานอะไรสักอย่างกายก็มีร่างกายก็แข็งแรงทำไปไม่ได้ปัญญามันไม่มามันไม่บอกมันติดขัดนี่เรียกว่ากายก็ไม่มีอิสรภาพพฤติกรรมไม่มีอิสรภาพวาจาไม่มีอิสรภาพจิตใจเราเป็นไงแค่ว่าเราไปที่ไหนเนี่ยแปลกถิ่นเราไม่รู้จักถิ่นนี้ไม่รู้ใครเป็นใครไปทางไหนออกทางไหนมีใครอยู่บ้างมีอะไรร้ายเป็นอันตรายหรือเปล่าตอนนี้แหละใจอึดอัดแหละใช่ไหมอึดอัดไม่สบายนี่ทุกข์เกิดแล้วเนี่ยเรียกว่าไม่มีอิสรภาพพอปัญญามาว่าที่นี่คือที่นั่นนะมีคนอย่างนี้อยู่ไม่มีภัยอันตรายนะทางออกทางนี้ที่ไล่ออกทางนั้นทางนี้พอรู้หมดเป็นไงครับลงเป็นอิสระเลยเพราะฉะนั้นปัญญาสำคัญมากไปไหนต้องเรียนรู้ให้รู้อะไรเป็นอะไรทางไหนเป็นยังไงอิสระภาพก็จะเกิดขึ้นทีนี้จิตใจมีปัญหามีทุกข์เกิดขึ้นอึดอัดติดขัดบีบคั้นนี่เรียกว่าทุกข์ใช่ไหมเนี่ยทุกข์ก็คือมันบีบทุกข์แปลว่าอะไรแปลว่าบีบคั้นบาลีจะบอกปีละนัดเถนะทั้งนักเรียนบาลีเอาไปจำไว้เนี่ยปีละนัดเถนะทุกขังเชื่อทุกพระอาจว่าบีบคั้นว่างั้นเนี่ยทุกมันบีบคั้นอึดอัดใจก็อึดอัดหมดแหละติดขัดพอปัญญามาบอกกับมันอย่างนั้นอย่างนี้แก้ไขปัญหาได้เป็นไงครับโล่งมีอิสรภาพมานั้นปัญญาเป็นตัวปลดปล่อยทำให้เป็นอิสระความติดขัดปัจจุบันก็เรียกว่าปัญหาก็ทุกข์นั่นแหละพอปัญญามาปัญหาหมดใช่ไหมเพราะฉะนั้นปัญญาเป็นตัวตรงข้ามกับปัญหาถ้าท่านมีปัญหาท่านต้องการปัญญาแล้วถ้าปัญญามาปัญหาก็หมดไปก็เอาปัญญามาแก้ปัญหาเพราะนั้นเราก็เลยต้องพัฒนาปัญญามาแก้ปัญหาทีนี้ปัญญามันก็จะปลดปล่อยไปเรื่อยๆเป็นขั้นๆปลดปล่อยพฤติกรรมเราปลดปล่อยกายเราปลดปล่อยวาจาแล้วก็มาปลดปล่อยจิตใจปลดปล่อยจิตใจทำให้เป็นอิสระขึ้นทีละขั้นละขั้นจนถึงขั้นสุดท้ายก็เป็นอิสระโดยสิ้นเชิงนั่นคือนิพพานนะนิพพานก็คือวิมุตติที่สูงสุดความหลุดพ้นเป็นอิสระนั่นก็ปัญญาเนี่ยเป็นตัวสำคัญมันอย่างที่บอกเมื่อกี้แค่จัดการก็ต้องใช้ปัญญาแค่บอกทางก็ปัญญาใช่ไหม
จะไปไหนไปทางไหนก็ไม่รู้แหละปัญญาก็บอกทางให้บอกทางให้รู้ไปทางไหนขยายทางให้อีกเนี่ยขยายเองกว้างออกไปอีกทำอะไรแต่อะไรได้กว้างขวางออกไปขยายก็ได้บอกทางให้แล้วขยายทางให้ด้วยแล้วก็ช่วยปรับปรุงพัฒนาอีกจะเดินทางนั้นเดินยังไงมันจึงจะได้ผลดีปัญญาก็บอกวิธีจัดการช่วยคนอื่นให้เดินได้ดีด้วยอีกเนี่ยเสร็จแล้วก็หมดแหละไปถึงจุดหมายได้เลยเนี่ยดังนั้นปัญญาสำคัญพุทธศาสนานี่เน้นมากที่มาเป็นพุทธศาสนาก็เพราะพุทธเจ้าไม่หยุดแค่จิตใจคือศาสนาเดิมเขามีแค่จิตใจพุทธเจ้าว่าไม่ใช่ทางก็เอาปัญญาเนี่ยมาต่อพุทธศาสนาจึงเน้นเรื่องปัญญาแม้แต่คำว่าตรัสรู้ก็แปลว่าปัญญารู้ใช่ไหมก็ปัญญาแล้วเป็นบาลีก็โพธิโพธิก็ปัญญาตรัสรู้ปัญญาเท่านั้นพระโพธิสัตว์ก็แปลว่าสัตว์ผู้แสวงปัญญาผู้แสวงปัญญาแสวงปัญญาตรัสรู้ถ้าเรื่องปัญญาก็เรื่องใหญ่ก็เรามาคุยกันก็เป็นเครื่องช่วยเจริญปัญญาก็เป็นเรื่องของสุตตะก็คุยกันมาเยอะแล้วยังดีวันนี้เปิดโอกาสให้พูดบางวันพูดไม่ออกไอเหลือเกินไอจนจะแย่ แต่ว่าโดยมากถ้าไม่ไอตอนนี้จะไปไอทีหลัง หลังจากพูดแล้วทีนี้ก็จะไอขออภัยหมดเวลาไปเท่าไหร่นะชั่วโมงกว่าเลยมีอะไรไหมครับจบไปยังยังไม่จบสิเดี๋ยวพูดจะให้หมดให้ครบจ้ะเนี่ยก็แปลว่าแบ่งเป็น3ขั้นแบบขั้นแนวดิ่งหรือแนวตั้งก็เป็น1ทิฏฐธรรมิกัตถะจุดหมายหรือประโยชน์ขั้นเรื่องตาเห็นปัจจุบันในโลกนี้เป็นรูปธรรมที่ว่าไปแล้วแล้วก็มาเรื่องสัมปรายิกัตถะพัฒนาในด้านจิตใจและปัญญาด้านนามธรรมชีวิตเราก็ครบแล้วนะรูปธรรมนามธรรมแล้วก็อย่างที่บอกสัมปรายิกัตถะนี่ก็ในความหมายที่กว้างก็คุมไปถึงนิพพานก็จบแต่นี้ก็มีการนิยมอีกอย่างก็ที่ว่าแยกเอานิพพานที่เป็นส่วนสูงสุดของสัมปรายิกัตถะนะออกไปต่างหากให้เด่นชัดก็เลยแยกเป็น3ต่อจากสัมปรายิกัตถะก็เลยมีปรมัตถะปรมัตถะก็แปลว่าประโยชน์สูงสุดก็หมายถึงนิพพานแต่นี้ก็มีการนิยมอีกอย่างก็ที่ว่าแยกเอานิพพานที่เป็นส่วนสูงสุดของสัมปรายิกัตถะนะออกไปต่างหากให้เด่นชัดก็เลยแยกเป็น3ต่อจากสัมปรายิกัตถะก็เลยมีปรมัตถะปรมัตถะก็แปลว่าประโยชน์สูงสุดก็หมายถึงนิพพานนี่คำว่าปรมัตถ์เนี่ยตอนหลังก็มาใช้ในความหมายต่างๆกันไปในพุทธพจน์เองในพระไตรปิฎกใช้น้อยอย่างยิ่งคำว่าปรมัตถะแล้วก็ใช้แต่ตอนหลังๆเนี่ยมันใช้เยอะโดยเฉพาะในทางอภิธรรมแล้วคำว่าปรมัตถะก็เลยมีความหมายต่างไปอีกคือคำว่าอัตถะเนี่ยมันมีความหมายว่าประโยชน์จุดหมายก็ได้จุดหมายนี่ก็คือความมุ่งหมายทีนี้ถ้าตัดมุ่งออกไปก็เหลือแต่ความหมายใช่ไหม อันนี้อัตถะเนี่ยแปลว่าความมุ่งหมายก็ได้ตัดมุ่งออกไปเหลือแค่ความหมายก็ได้นั้นอัตถะก็แปลว่าความหมายทีนี้อัตถะที่แปลว่าความหมายเนี่ยมาใช้มากในระยะหลังหรือในความหมายในพุทธกาลในความหมายทั่วๆไปของชาวบ้านก็แปลว่าความหมายเหมือนกันเช่นอัตถะของถ้อยคำนี้ท่านพูดมานี่มีความหมายว่าอย่างไรถ้อยคำของท่านมีอัตถะว่าอย่างไง
คำพูดของท่านก็มีความหมายว่าอย่างไรความหมายที่จริงมันก็คือความมุ่งหมายในแง่หนึ่งหมายความที่ท่านพูดเนี่ยท่านมีความมุ่งหมายให้เข้าใจว่าอย่างไรใช่ไหมเพราะฉะนั้นความหมายก็คือสิ่งที่มุ่งหมายของเรื่องนั้นเนี่ยแล้วก็เลยไปมาอัฏฐาเนี่ยก็ความหมายของมันก็กว้างออกไปเป็นได้ทั้งจุดหมายความมุ่งหมายความหมายนี่มาในสมัยหลังเนี่ยมันมีก็เลยมาแยกอีกมาเป็นเรื่องของปรมัตถธรรมเนี่ยหมายถึงตอนนี้ไม่ได้ตรงกับเดิมแหละความหมายในทางอภิธรรมเนี่ยปรมัตถ์แล้วเติมธรรมะเข้าไปอีกเดิมในสมัยพุทธกาลเนี่ยไม่มีธรรมปรมัตถธรรมไม่มีแต่ปรมัตถะเฉยๆธรรมะไม่มาต่อทีหลังในยุคคัมภีร์ชุดหลังๆจึงจะมาต่อคำว่าธรรมะเข้าไปแล้วก็มาเรียกเป็นที่ปรมัตถธรรม4ว่างั้นใช่ไหมปรมัตถธรรม4มีจิตเจตสิกรูปนิพพานนี่ก็อภิธรรมก็มาจัดที่ท่านจัดเป็นอย่างนี้ก็คือท่านไปเอาจากคัมภีร์ธรรมสังคณีพระไตรปิฎกไว้อภิธรรมเล่มแรกพระพุทธเจ้าตรัสทีนี้ในธรรมสังคณีเนี่ยก็อธิบายเขาเรียกว่ามาติกาแปลแม่บทแรกของอภิธรรมก็กุศลธรรมะอกุศลธรรมะพยากตาธรรมะเนี่ยคืออภิธรรมนี่ในพระไตรปิฎกก็จะเริ่มด้วยมาติกาก็คือหลักแม่บทหมายความว่าสิ่งทั้งหลายในโลกในปดามีไม่ใช่เฉพาะในโลกปดามีเนี่ยจะเรียกสรรพสิ่งหรืออะไรก็แล้วแต่มาจัดเป็นชุดเป็นหมวดเป็นหมู่แล้วเนี่ยก็เป็นชุดต่างๆเนี่ยใช่ว่าเป็นรูปธรรมนามธรรมนี่ก็ชุดหนึ่งแหละสิ่งทั้งหลายปดามีเรียกว่าธรรมะมาจัดดูสิเป็นรูปธรรมนามธรรมก็ครบแล้วหรือเป็นโลกิยธรรมโลกุตตรธรรมก็ครบแล้วหรือจัดเป็นสังคตธรรมอสังคตธรรมก็ครบแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นรูปธรรมอรูปธรรมอะไรพวกเนี้ยนะแล้วก็ถ้าจัดเป็น3ก็เช่นเป็นกุศลธรรมอกุศลธรรมเป็นอัพยากตธรรมที่จัดเป็นชุดๆอย่างเงี้ยท่านเรียกว่าเป็นแม่บทเรียกว่ามาติกาอันนี้คัมภีร์ธรรมสังคณีนี่ก็เอาและอภิธรรมตั้งแม่บทขึ้นมาแม่บทแรกมาติกาแรกมาติกาที่1ของกุศลธรรมะกุศลธรรมะพยากตาธรรมะคัมภีร์ธรรมสังคณีก็เอาไปขยายว่ากุศลธรรมะกุศลธรรมะพยากตาธรรมะเนี่ยชุดเดียวเนี่ยขยายออกไปพระพุทธเจ้าเขาเอามาใส่ในคัมภีร์ธรรมสังคณีได้เล่มหนึ่งเลยทั้งเล่มนะอธิบายขอไปมาติกาเดียวนี่แหละว่าอะไรชื่อว่ากุศลอกุศลอัพยากตธรรมเท่านี้เป็นคัมภีร์ธรรมสังคณีเล่มหนึ่งเลยนะนั่นแหละแค่มาติกาเดียวทีนี้มาติกาที่1ที่กุศลธรรมะกุศลธรรมะพยากตาธรรมะเนี่ยตัดไปแล้วนักอภิธรรมก็มาดูนี่ก็มีจิตเจตสิกรูปนิพพานนะในเนี้ยในธรรมสังคณีทั้งหมดเนี่ยก็เอามาจัดแบบอภิธรรมก็เลยเกิดศัพท์เป็นจิตเจตสิกรูปนิพพานแล้วก็ต่อมาก็มีศัพท์เรียกปรมัตถธรรมทีนี้ทำไมว่าอัฏฐะในที่นี้แปลความหมายไปก็คือแปลว่าธรรมในความหมายหรือสิ่งที่มีในความหมายอย่างยิ่งหรืออย่างสูงสุดก็หมายความว่าสิ่งทั้งหลายทั่วไปเนี่ยมันอาจจะไม่มีจริงสิ่งที่มีจริงในความหมายสูงสุดก็มีแค่นี้ในความหมายที่แท้สูงสุดในที่นี้ก็คือความหมายแท้ความหมายที่แท้จริงเนี่ยที่คนจะรู้จักเข้าใจนึกถึงพูดถึงได้ก็มีแค่นี้อย่างสูงสุดแล้วคนพูดถึงนึกถึงได้แค่นี้ก็แยกเป็นอย่างเนี้ยได้มีทั้งหมดก็จิตเจตสิกรูปนิพพานก็เป็นการเน้นในแง่ด้านนามธรรมรูปธรรมก็เป็นอันหนึ่งอยู่ในนั้นก็คลุมไปหมดนี่เรียกว่ามาติกาที่1ก็เป็นต้นทางที่มาเป็นการเรียนอภิธรรมที่สืบกันมา
นี่ยุคต่อมาก็มารจนาคัมภีร์อะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ยเกิดศัพท์อะไรต่างขึ้นมาจนกระทั่งมีคำว่าปรมัตถธรรมสี่ก็หมายถึงจิตเจตสิกรูปนิพพานนี่ปรมัตถ์ในที่นี้ก็แปลว่าสิ่งที่มีในความหมายอย่างยิ่งหมายความว่าในความหมายสูงสุดสิ่งอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่มีในความหมายระดับสูงสุดอย่างนี้ทีนี้ถ้าความหมายอย่างที่เราบอกปรมัตถประโยชน์สูงสุดคือนิพพานการปรมัตถ์ในที่นี้ที่บอกจิตเจตสิกรูปนิพพานน่ะเหมือนกันไหมมันไม่ตรงกันใช่ไหมมันไม่ได้กินความเท่ากันความหมายมันไม่ตรงกันหรอกปรมัตถนิพพานมันอย่างเดียวเลยอสังกัตธรรมแล้วใช่ไหมอันนี้ในปรมัตถธรรมสี่เนี่ยมันกินไปทั้งหมดเลยทุกอย่างสังกัตธรรมอสังกัตธรรมหมดฉะนั้นก็เลยต้องแยกว่าปรมัตถะในความหมายในเรื่องเดิมของท่านเนี่ยมุ่งที่พระนิพพานอย่างเดียวแล้วปรมัตถประโยชน์ก็มุ่งที่นี้ประโยชน์สูงสุดก็คือมุ่งนิพพานก็คือการที่ได้มีปัญญาจนกระทั่งใช้คำเมื่อกี้ว่าปลดปล่อยจิตให้เป็นอิสระเป็นวิมุตติหลุดพ้นก็บรรลุนิพพานอันนี้คือประโยชน์สูงสุดเป็นปรมัตถะเนี่ยเป็นผู้รู้เข้าใจเท่าทันสิ่งทั้งหลายจิตใจเป็นอิสระลงตัวกับโลกและชีวิตนี้ก็ถึงภาวะที่จิตโดยทั่วไปอยู่โดยอุเบกขาก็คือพระอรหันต์พระอรหันต์นี่จิตใจปกติจะอยู่ด้วยอุเบกขาคือพัฒนาคนนี้สูงสุดแล้วจิตจะมาลงที่อุเบกขาเพราะว่าเรามีปัญญานี่ปัญญามาทำอะไรก็มาพัฒนาจิตนั่นแหละนะจิตใจพัฒนาไปมีธรรมะมีคุณธรรมอะไรต่างๆเกิดขึ้นไปเรื่อยๆนะดีขึ้นไปพอจิตใจหลุดพ้นแล้วทีนี้ลงอุเบกขาได้แล้วนั้นพระอรหันต์ท่านจะอยู่ด้วยจิตอุเบกขาเป็นหลักอุเบกขาดีกว่าความสุขดีกว่าสมาธิคนนึกว่าโอ้สุขนี่ดีแล้วใช่ไหมสุขดีแล้วสมาธิก็ดีแต่สู้อุเบกขาไม่ได้หรอกทำไมแปลให้ว่าลงตัวนี่พอจะเข้าใจไหมเนี่ยจิตใจเราเอาชีวิตเราเนี่ยมันไม่ค่อยลงตัวกับอะไรหรอกมันถึงได้มีปัญหาอยู่เนี่ยถ้ามันลงตัวได้เมื่อไหร่จบใช่ไหมเนี่ยจะเรียกว่าสมดุลเรียกว่าอะไรก็ได้แต่มันลงตัวหมดคือพระอรหันต์เนี่ยท่านรู้เข้าใจโลกชีวิตรู้สรรพสังขารจิตใจท่านก็วางลงตัวกับสิ่งเหล่านั้นหมดคือไม่มีปัญหากับสิ่งเหล่านั้นเลยท่านก็อุปมาบอกว่าอ้าวจะมองสำหรับมนุษย์ปุถุชนนี่อุเบกขาเป็นยังไงเคยไม่ทราบเคยอ่านหรือยังก็เคยเล่าให้ฟังไว้แล้วท่านเปรียบเทียบไปอันหนึ่งบอกเหมือนสารถีเนี่ยเคยได้ยินไหมฮะเคยเลยใช่ไหมที่ว่าสารถีเนี่ยสมัยก่อนไม่มีรถยนต์ก็มีแต่รถม้าก็จะเป็นรถยนต์หรือรถม้าอะไรก็แล้วแต่ก็ขับขี่ไปพอคนขับใหม่ๆนี่ยังไม่ชำนาญใจคอจะไม่สบายใช่ไหมจะระแวงระวังจะรู้สึกกังวลห่วงใยอะไรต่างๆจิตมันไม่นิ่งมันไม่ลงตัวเนี่ยจะขับรถออกมานี่เอาละนะพอขับมาตอนแรกก็ใจก็ยุ่งพอดูแล้วพอมาเข้าทางแล้วก็ยังระวังตัวเกร็งบางทีใช่ไหมเนี่ยไม่สบายใจก็ขับไปรอดไปทีนึงทีนี้พอขับไปเก่งคราวนี้แล้วก็ออกรถอะไรแต่อะไรดูมันรวดเร็วเหลือเกินตัวเองบางทีเหมือนกับไม่ต้องรู้เลยใช่ไหมเนี่ยทำไปขับรถเข้าที่เข้าทาง
นั่งขับรถถือพวงมาลัยนิ่งสบายนะความเร็วก็ปรับได้เหมือนกับว่ามันเป็นอัตโนมัตินะจะเป็นความเร็วหรือจะบังคับให้อยู่ในทางอะไรก็แล้วแต่มันได้หมดก็ไปได้ดีเหลือเกินทีนี้เอาไปว่าพอขับได้ดีชำนาญพอรถเข้าที่เข้าทางดีความเร็วพอเหมาะแล้วก็นั่งสบายเลยจิตนิ่งอย่างเงี้ยจิตที่อย่างเงี้ยท่านเรียกว่าจิตแบบอุเบกขาคือหมายความว่ามันมีปัญญาพร้อมอยู่มีอะไรติดขัดมีอะไรไม่ปกติก็พร้อมที่จะแก้ไขปัญหาแต่ไม่ได้ทุรนทุรายไม่ต้องมาคิดมาอะไรเลยสบายอย่างนั้นจิตนิ่งสบายอย่างคนที่เป็นสารถีที่ชำนาญขับรถอย่างนี้ก็เป็นจิตประเภทอุเบกขาพอจะเห็นไหมว่าดีไหมฮะนี่คนที่อยู่ในโลกนี้ก็ในแง่หนึ่งเหมือนสารถีพาชีวิตของตัวไปในโลกก็ยังเป็นสารถีที่ไม่ชำนาญใครชำนาญขับรถชีวิตนี้บ้างพอจะลงตัวยังขี่รถบนถนนไหมไม่ใช่ไหมยังระแวงอยู่ใช่ไหมยังเป็นสารถีขับรถชีวิตนี่ไม่ง่ายเลยนี่พระอรหันต์ท่านนี่แหละลงตัวแล้วชีวิตโลกนี้จิตมันลงตัวหมดแหละดีไหมดีแล้วทีนี้สุขเสกเป็นเพียงสิ่งประกอบอันนี้ไม่มีแล้วอันอื่นมันก็ไม่ดีเท่าใช่ไหมท่านไม่มีอุเบกขาจิตมันไม่ถึงขั้นนี้แล้วความสุขท่านก็ยังไม่สมบูรณ์อยู่ดีจริงไม่จริงมันก็มีระคายเคืองมีอะไรรบกวนมีอะไรอยู่นั่นแหละเพราะนั้นพอจิตมันลงอุเบกขาแล้วทีนี้แล้วก็ความสุขความอะไรแต่อะไรมันก็บริบูรณ์ใช่ไหมดีไหมครับอุเบกขาดีเพราะนั้นนี่แหละจิตลงตัวทำได้ยากท่านจึงบอกพระอรหันต์เนี่ยจิตลงตัวอยู่ด้วยอุเบกขาและความสุขต่างๆก็สมบูรณ์หมดเนี่ยพระอรหันต์เป็นผู้มีสุขประจำตัวไม่ต้องหาก็แปลว่าปรมัตถ์ดียังไงเนี่ยดีเพราะอย่างเงี้ยเนี่ยเพราะสมบูรณ์หมดจิตของเราก็ฝึกกันไปที่จริงก็คือถ้าลงอุเบกขาได้จริงก็จบแต่ต้องระวังอีกอันหนึ่งคือคนทั่วไปเนี่ยบางทีมีอุเบกขาเหมือนกันแต่ไม่ใช่อุเบกขาแท้เป็นอุเบกขาเทียมใจมันไม่รู้เรื่องรู้ราวมันก็เลยเฉยนะเฉยอย่างนั้นท่านเรียกว่าเฉยโง่งั้นภาษาพระท่านเรียกว่าอัญญานุเบกขาถ้าอุเบกขานั้นไม่มาจากปัญญาเป็นอุเบกขาที่ใช้ไม่ได้นะเรียกว่าเฉยโง่นั้นเป็นอันตรายมากก็ต้องเป็นอุเบกขาที่เกิดจากปัญญาแล้วจิตก็จะลงตัวอย่างที่ว่าก็ต้องพัฒนาอะไรต่างๆไปพัฒนาศีลพัฒนาจิตใจเรียกว่าสมาธิแล้วก็พัฒนาปัญญาก็จะจิตหลุดพ้นนะแล้วก็จิตนั้นก็หลุดพ้นเป็นอิสระก็อยู่โดยทั่วไปด้วยจิตที่ลงตัวเป็นอุเบกขานี้ถ้าสมาธิก็คนทั่วไปนี่ก็เป็นประโยชน์มากก็เคยแปลว่าให้แปลสมาธิว่าจิตอยู่ตัวถ้าลงตัวก็เข้าอุเบกขาไปก็จบแล้วสินะก็มีถึงขั้นที่3แล้วใช่ไหมแปลว่าจัดแบ่งแนวตั้งหรือแนวดิ่งก็เป็น1ที่จะทำให้กัตถะจุดหมายขั้นตาเห็นหรือขั้นปัจจุบันทันตากันแล้วแต่เป็นรูปธรรมแล้วก็มาสัมปรายิกัตถะจุดหมายขั้นเลยตาเห็นหรือเบื้องหน้าเลยตาเห็นก็มาเรื่องของการพัฒนาจิตใจและปัญญาและสาปรมัตถะก็จัดเอาส่วนย่อยของสัมปรายิกัตถะคือนิพพานนั้นไปแยกไว้เป็นสูงสุดคือขั้นจิตใจเป็นอิสระนั่นเองนะ
คือยังอยู่จิตใจแต่เป็นจิตใจที่เป็นอิสระแล้วถ้าสัมปรายิกัตถะก็เอาแค่พัฒนาจิตใจดีขึ้นมีจิตใจดีงามก็ครบ3ก็เป็น2ด้านนี้ก็มาบรรจบกันก็แนวราบก็มีประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นและประโยชน์ร่วมกันแล้วก็แนวตั้งก็ประโยชน์ตาเห็นประโยชน์เลยตาเห็นและประโยชน์สูงสุดแล้วก็แนวราบหรือแนวนอนก็สำหรับตนเองก็ตามผู้อื่นก็ตามก็ให้เจริญทั้ง3ขั้นที่ว่านี้ถ้าเราทำเพื่อตนเราก็อัตตัฏฐะก็ทิฏฐธรรมิกัตถะสัมปรายิกัตถะปรมัตถะไปช่วยผู้อื่นอย่างพระพุทธเจ้าไปช่วยพระเจ้าประเสริฐในที่โกศลก็ให้ท่านเจริญในนี้เหมือนกันเจริญในทิฏฐธรรมิกัตถะสัมปรายิกัตถะและปรมัตถะถ้าจะเอาอย่างย่ออย่างสั้นก็เอาแค่อัตตัฏฐะปรัตถะแล้วก็ทิฏฐธรรมิกัตถะสัมปรายิกัตถะแค่นี้ก็พอในพุทธกาลพุทธเจ้าตรัสโดยนิยมก็ใช้แค่ชุดละ2แต่ว่าในคัมภีร์ของภาษาลิบุตรเรียกว่ามหานิเทศเนี่ยท่านมาแสดงเป็น3พระพุทธเจ้าเองก็ตรัสไว้ก่อนนะภาษาลิบุตรก็เอามาจัดภาษาลิบุตรก็มาแยกเน้นให้ชัดว่าแยกเป็น3อย่างนี้3อย่างนี้มึงมีสงสัยไหมพอจะใช้ได้ไหมแนวนี้ได้นะแต่ว่ามันคลุมไปหน่อยคือพูดแบบกว้างไปเลยแต่ให้เห็นว่ามันก็อยู่ในนี้แหละคฤหัสถ์ก็ไม่ไปไหนหรอกนะก็ไปอ่านว่าสำหรับคฤหัสถ์ก็เน้นที่จะทำให้กัตถะท่านต้องทำให้ได้ก่อนนั้นเมื่อได้แล้วเนี่ยทิฏฐธรรมิกัตถะก็จะเป็นฐานที่ดีที่เราจะก้าวไปในสัมปรายิกัตถะแล้วไม่เฉพาะก้าวตัวเองเท่านั้นการที่เรามีสัมปรายิกัตถะก็จะมีความหมายถึงการที่จะทำเพื่อผู้อื่นใช่ไหมมันอยู่ในนั้นเลยนี่พอศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาพอออกจากคะมันก็ไปแล้วเนี่ยนั้นประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นมันก็เลยเนื่องกันอยู่เพราะพอท่านได้ทิฏฐธรรมิกัตถะมาสัมปรายิกัตถะท่านก็ต้องออกประโยชน์ผู้อื่นด้วยเนี่ยมันก็เลยมาบรรจบกันทั้งชุดทั้ง2ชุดเนี่ยทีนี้ถ้าสงสัยก็ลงรายละเอียดหรือปลีกย่อยท่านยังสงสัยอะไรล่ะท่านวิทยพงศ์ไม่เลยไปขยายเอาเองอยากจะขอโอวาทท่านเจ้าคุณสักเล็กน้อยนะครับโอวาทในการทำงานนะครับเรื่องทำงานก็เคยรุ่นก่อนๆท่านก็เคยถามทำนองเนี้ยหรือขอทำนองนี้ว่าท่านจะลาแล้วก็ขอให้พูดเรื่องไปทำงานนี่เรื่องทำงานเนี่ยมันก็มีหลายแง่หลายมุมมันเป็นเรื่องยาวนะแต่ก็เคยพูดไปบ้างแล้วเนี่ยใช่แง่หนึ่งก็คืองานนั้นเราก็จะมีความหมายถึงประกอบอาชีพประกอบอาชีพก็จะมีคำถามว่าอาชีพคืออะไรใช่ไหมอาชีพแปลตามตัวแปลว่าเครื่องหาเลี้ยงชีวิตเนี่ยก็แปลตรงๆภาษาไทยแล้วก็แปลงานหาการหาเลี้ยงชีพหรือเครื่องหาเลี้ยงชีพเครื่องหาเลี้ยงชีพก็หมายถึงตัวการงานที่เราไปทำแล้วก็ทำให้เราได้เงินมาเลี้ยงชีวิตเช่นมีปัจจัย4เป็นต้นนะแต่ทีนี้ว่าอาชีพเนี่ยมันมีความหมายที่แท้ลึกกว่านั้นใช่ไหมอย่างที่เคยพูดกันแล้วว่าอาชีพมันเกิดขึ้นในสังคมมนุษย์เพราะความฉลาดมีสติปัญญาของมนุษย์ที่ทำให้เกิดวัฒนธรรมและอารยธรรมอาชีพมันก็เป็นเรื่องของระบบการแบ่งงานกันอย่างหนึ่งนะแทนที่ว่าทุกๆคนเนี่ยก็จะต้องไปหาปัจจัย4หาอาหารอย่างเดียวกันหมดนะก็มาจัดแบ่งงานกันโดยที่ว่าเรารู้อยู่แล้วว่าชีวิตและสังคมมนุษย์นี่มันมี
เรื่องราวที่ต้องจัดต้องทำและปัญหาที่ต้องแก้ไขมากตลอดจนกระทั่งการสร้างสรรค์ใหม่ๆแล้วคนก็มีความถนัดไม่เหมือนกันแล้วก็มีความพอใจที่เรียกว่าฉันทะไม่เหมือนกันอันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆก็ใช่ว่าคนเรามีโรคภัยไข้เจ็บก็ต้องมีการบำบัดรักษาโรคคนเราต้องมีบ้านที่อยู่อาศัยก็ต้องมีการสร้างบ้านแล้วก็แม้แต่อาหารการกินถ้าหากว่าดูไปแล้วก็มีคนที่ชำนาญในการปลูกผลไม้พืชพันธุ์อย่างนี้บางคนก็ไปถนัดเรื่องโน้นไม่เหมือนกันนี้เพราะว่ามนุษย์เรามีปัญญาเราก็เลยมาดูกันว่าใครมีความถนัดมีความสามารถทำอะไรก็ให้ไปอุทิศเวลาและแรงงานของตัวในเรื่องนั้นก็จะทำได้ผลดีเพราะตัวเขาถนัดเขาชอบแล้วก็เขาไปทำอย่างนั้นอย่างเดียวเขาก็ยิ่งชำนาญก็จะได้ผลดีก็เลยใครถนัดทางไหนไปทำทางนั้นชอบเรื่องการรักษาบำบัดโรคช่วยคนสุขภาพดีอยากให้เพื่อนมนุษย์แข็งแรงก็ไปทำอาชีพหนึ่งเกิดเป็นอาชีพแพทย์แล้วก็แพทย์ก็ต้องอาศัยยาอีกเกิดมีอาชีพเภสัชขึ้นมาอีกเกิดมีอาชีพสถาปนิกออกแบบบ้านวิศวกรมาคำนวณเรื่องการเกี่ยวกับการก่อสร้างมีพวกทำโน่นทำนี่ปลูกผักผลไม้อะไรก็เกิดเป็นอาชีพต่างๆนี่อาชีพแต่ละอย่างนี้ก็เกิดขึ้นเพราะว่าสนองความต้องการของชีวิตและสังคมในการแก้ปัญหาหรือทางสร้างสรรค์หรืออะไรทำให้เกิดความสมบูรณ์สนองความต้องการบางอย่างก็เกิดอาชีพแต่ละอย่างนี่ก็เมื่อคนไปทำงานด้านนั้นแล้วให้ชีวิตพื้นก็คือว่าจะต้องกินอยู่อาศัยปัจจัย4เป็นต้นต่อมาก็มีการจัดสรรแบ่งงานที่ว่าคุณตั้งใจทำอาชีพการงานนี้ไปก็มีการได้ค่าตอบแทนก็จัดระบบผลตอบแทนค่าตอบแทนกลายเป็นเรื่องเงินเรื่องทองอะไรนี่เขาก็ไม่ต้องไปเดือดร้อนนอกเหนือจากการทำงานอาชีพเพราะว่าทำงานอาชีพแล้วก็ได้ผลตอบแทนมามันก็อยู่ได้เลยก็ตั้งหน้าตั้งตาทำอาชีพนั้นก็ยิ่งได้ผลดีใหญ่เป็นประโยชน์กับชีวิตและสังคมมนุษย์เนี่ยมันก็เลยเป็น2 อย่างมาด้วยกันอาชีพ1ก็คืออาชีพมีความหมายเป็นเครื่องช่วยแก้ปัญหาชีวิตและสังคมหรือทำการสร้างสรรค์สนองความต้องการชีวิตและสังคมอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นอาชีพแพทย์บำบัดโรคช่วยคนหายป่วยไข้นี่เพราะฉะนั้นอาชีพนั้นก็จะมีวัตถุประสงค์เฉพาะของมันที่ตรงไปตรงมาอันนั้นก็เป็นตามกฎธรรมชาติใช่ไหมตรงไปตรงมานะตามกฎธรรมชาติทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือว่าให้เขาอยู่ได้ดีไม่ต้องไปกังวลเรื่องอาหารการกินปัจจัย4ก็มีผลตอบแทนค่าตอบแทนอะไรขึ้นมาอันนี้เราก็เป็นกฎมนุษย์ที่เคยพูดแล้วเราก็วางกันขึ้นมาเช่นแม้กระทั่งมีเงินเดือนมีการรับจ้างมีราชการว่าทำงานนี้เป็นเวลา1 เดือนให้ค่าตอบแทนเท่านั้นอันนี้กฎมนุษย์ก็เพื่อหนุนให้คนได้ทำงานตามกฎธรรมชาติที่เป็นอาชีพนั้นได้ผลเต็มที่ก็2 อันเนี่ยเราเคยพูดกันแล้วนี่ว่ากฎมนุษย์มีขึ้นเพื่อมาช่วยหนุนให้การทำงานที่เป็นไปตามกฎธรรมชาตินั้นได้ผลดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นี่ถ้ามนุษย์ลืมมนุษย์ก็จะอยู่แค่กฎมนุษย์ก็จะหวังแค่ผลตอบแทนรายได้ลืมกฎธรรมชาตินี้เป็นความแปลกแยกจากธรรมชาติระดับพื้นฐานที่สำคัญมากพอเขาแปลกแยกแล้ว1เขาจะไม่มีความสุขในการทำงานนั้น2งานนั้นก็จะไม่เกิดผลดีเพราะเป็นเพียงเงื่อนไขที่จะให้เขาได้ผลประโยชน์ที่ต้องการการทำงานกลายเป็นเพียงเงื่อนไขเพราะในกฎมนุษย์นั้นการทำงานคือเงื่อนไขที่จะให้ได้ผลตอบแทน
แต่ในกฎธรรมชาติการทำงานก็คือเพื่อผลโดยตรงของมันใช่ไหมที่เคยบอกแล้วการทำสวนเป็นเหตุตามกฎธรรมชาติก็คือทำให้ต้นไม้เจริญงอกงามแล้วนั้นก็การเป็นแพทย์บำบัดรักษาโรคก็ทำให้คนไข้หายโรคอันนี้คือเหตุผลตรงไปตรงมาการทำหน้าที่แพทย์ก็คือทำให้คนหายโรคมีสุขภาพดีการทำสวนก็คือต้นไม้เจริญงอกงามแล้วก็กฎมนุษย์ก็คือว่าเมื่อท่านประกอบอาชีพแพทย์ได้รับเงินเดือนละเท่านี้ใช่ไหมก็แล้วแต่ข้อตกลงกฎมนุษย์ก็เลยเรียกว่าเป็นกฎสมมติเพราะขึ้นต่อข้อตกลงเรียกว่าสมมติแปลว่ามติร่วมกันสมมติได้แปลว่ามติร่วมกันข้อตกลงนั่นเองเพราะฉะนั้นเรื่องของโลกมนุษย์กฎมนุษย์เนี่ยจะเป็นกฎสมมติแล้วก็จะมีกฎธรรมชาติคู่กันกฎมนุษย์เป็นกฎสมมติกฎธรรมชาติเป็นกฎของสภาวธรรมตามความเป็นจริงมนุษย์ฉลาดก็ตั้งกฎสมมติมาหนุนเพื่อให้การปฏิบัติการตามกฎธรรมชาติได้ผลจริงพอมนุษย์แปลกแยกจากธรรมชาติปั๊บก็เกิดผลเสียทันทีก็คือว่ามนุษย์ไม่ซื่อตรงแล้วชีวิตของเขาก็เริ่มมีปัญหาไม่มีความสุขในการทำงานเพราะว่าแทนที่จะมุ่งผลตามกฎธรรมชาติเช่นปลูกต้นไม้เพื่อต้นไม้เจริญงอกงามมันไม่นึกถึงต้นไม้เจริญแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นการทำงานมันก็ไม่มีความสุขมันก็จะรอว่าไหลเงินจะมาตอนนี้ก็ทุกข์แล้วทำงานก็ฝืนใจไม่เต็มใจทำตัวเองก็ไม่มีความสุขแล้วก็งานของส่วนรวมงานของสังคมก็ไม่ได้ผลดีเพราะเขาไม่ได้ตั้งใจทำเขาก็หาทางหลีกเลี่ยงอันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งของอาชีพก็คือที่ว่าเราต้องทำอาชีพอะไรก็ต้องชัดว่าอาชีพของเรามีวัตถุประสงค์อะไรเป็นไปเพื่อผลดีอะไรแก่สังคมถ้าเราทำอันนั้นเราทำได้แล้วทำด้วยความรักเราจะมีความภูมิใจและมีความสุขว่าโอ้เราได้บำเพ็ญประโยชน์แก่สังคมเหมือนแพทย์เนี่ยปั๊บทำก็ภูมิใจได้เลยแล้วก็มีความสุขและพร้อมกันนั้นก็ได้ผลตอบแทนด้วยก็จะได้ทั้งสองด้านแล้วก็ทีนี้ก็นี่ก็เป็นอันที่หนึ่งนะนี่คือความหมายโดยตรงของอาชีพการงานต้องได้อันนี้ก่อนแล้วต่อไปก็ไปเรื่องของว่าอาชีพมันกินเวลาของเราตั้งเท่าไหร่1 ใน 3ส่วนใช่ไหมในวันหนึ่งนี่อย่างน้อยนะอย่างน้อยอาชีพกินเวลาของเราเป็น1 ใน 3ส่วนเราจะเอาดีอะไรกับชีวิตเราต้องหาจากอาชีพด้วยแม้แต่ความสุขพอเราจะพักไปสักประมาณ8ชั่วโมงหลายคนพัก8ชั่วโมงก็เหลือแค่16ชั่วโมง16ชั่วโมงหมดไปกับงานอีกอย่างน้อย8เหลือทำโน่นนี่จุกจิกนี่ถ้าคนไม่ได้ความสุขเป็นต้นจากงานแล้วก็ชีวิตก็จะแย่ก็จะเหลือส่วนที่เป็นประโยชน์กับชีวิตน้อยเหลือเกินเพราะนั้นก็จะเอาอะไรก็เอาให้ได้จากอาชีพนี้นะหนึ่งก็คือความสุขทำงานอาชีพต้องมีความสุขถ้าท่านไม่ได้ความสุขจากอาชีพหรือมีความทุกข์จากอาชีพแล้วก็คืออย่างน้อย1 ใน 3ของชีวิตท่านเป็นทุกข์แย่แล้วเพราะนั้นก็นี่ก็เป็นหลักการทั่วไปก็เลยเราต้องพยายามปรับตัวให้ได้ความสุขจากอาชีพก็2ก็คือว่าคนเราอยู่ในโลกต้องพัฒนาต้องทำชีวิตให้ดีขึ้นใช่ไหมเป็นหน้าที่ของมนุษย์ทุกคนโดยเฉพาะตามหลักพุทธศาสนาว่ามนุษย์เป็นสัตว์ที่ต้องฝึกต้องเรียนรู้ในเมื่อเราจะพัฒนาชีวิตของเราเราก็ต้องอาศัยอาชีพนี่แหละเป็นแดนพัฒนาชีวิตไม่ใช่ไปรอพัฒนาเวลาอื่นนะก็ถ้าเราใช้อาชีพในการพัฒนาชีวิตมันก็จะได้ทีเดียวเยอะเลยนะคือใจมันตั้งมันก็จะเรียนรู้แล้วก็ฝึกตนก็มองอะไรเป็นเครื่องฝึกตนหมดแล้วก็จะเกิดปัญหากับชีวิตน้อยลงความทุกข์ความอะไรความกระทบกระทั่งก็น้อยลงมองเป็นเรื่องฝึกหมดนะการสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์ในอาชีพการงานการสัมพันธ์กับลูกค้าเราถือเป็นการเรียนรู้หมดนะมองว่าคนมันก็เป็นต่างๆกันแล้วในโลกนี้เช่นอย่างคนที่มองลูกค้าหรือมองคนไข้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะมองแบบว่ารู้ตามความเป็นจริงไม่ได้มองกระทบตัว
อย่ามองแบบชอบใจไม่ชอบใจ ถ้ามองว่าชอบใจไม่ชอบใจก็กระทบตัวใช่ไหมเดี๋ยวก็ยุ่งแหละก็เกิดใจคอตัวเองก็เศร้าหมองเกิดเรื่องกับเขาอีกนี่เรามองเป็นการเรียนรู้เราก็รู้ตั้งแต่ต้นแล้วมนุษย์นี่มันหลากหลายนานาจิตตังเป็นไปต่างๆกันนะแล้วก็เราก็มองว่าเรียนรู้คนก็เป็นอย่างเงี้ยคนนี้อย่างนั้นคนนี้มาท่านี้คนนี้มาบึ้งคนนี้มายิ้มเราเรียนรู้หมดสนุกหมดเลยนะเคยเล่าบ่อยๆมีเพื่อนองค์หนึ่งสมัยเรียนหนังสืออยู่ที่ท่าประจันทีนี้ตึกมหาจุฬา3 ชั้นก็อยู่ติดกำแพงเห็นถนนท่านก็เวลาว่างท่านก็ชอบมานั่งมองที่หน้าต่างมองเห็นคนเดินแล้วท่านก็หัวเราะตลอดเวลาก็ถามกันว่าหัวเราะทำไมบอกเห็นคนเดินท่าทางต่างๆกันว่างั้นคนนี้ก็เดินอย่างคนนั้นก็เดินอย่างนะคนนั้นเดินก้มหน้าคนนั้นเดินเงยหน้าคนนี้เดินตะแคงซ้ายคนนั้นเดินตะแคงขวานะเดินเร็วเดินช้าไม่เหมือนกันเห็นแปลกๆก็หัวเราะเรื่อยเลยเนี่ยนี่ถ้าเรามองโลกแบบนี้มันก็ขำสนุกอีตาคนนี้มาก็พูดไม่ดีเราก็นี่ก็ไปอย่างมาอีกคนก็พูดดีแล้วก็อีตานี่ก็ไปอย่างเราก็ไม่รับกระทบเลยมันไม่รับกระทบมันสนุกหมดนี่ก็เป็นวิธีหนึ่งแต่ว่าเราจะเป็นเพียงขำอย่างเดียวต้องเรียนรู้ด้วยเรียนรู้ว่ามนุษย์นี่เป็นไปต่างๆกันจุดมุ่งหมายของเรานอกจากเรียนรู้เพื่อพัฒนาชีวิตตนแล้วก็เรียนรู้ในแง่จะทำประโยชน์กับเขาด้วยคนที่เป็นต่างๆกันนี้ก็มีความต้องการต่างๆกันมีทุกข์มีสุขต่างๆกันเราจะช่วยเหลือเขาอย่างไรแก้ปัญหาเขาได้อย่างไรนะถ้ามองอย่างนี้มองไม่กระทบตนได้มีแต่พัฒนาเราก็พัฒนาทั้งด้านความสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์แล้วก็พัฒนาเรื่องการใช้กิริยาวาจาของเราฝึกการพูดของเราในการสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์ได้หมดเราก็หัดสิการพูดยังไงจึงจะได้ผลดีเลยไม่ทิ้งไม่เสียเปล่าคือถ้าไปมองอาชีพเป็นเวลาที่เราต้องมาหนักมาเหนื่อยนี่เราก็จะไม่ใส่ใจเรื่องเหล่านี้แล้วทำให้เกิดความเบื่อหน่ายแล้วใจเราก็ไม่ดีเวลาพบปะพูดอะไรก็อาจจะพลั้งพลาดหรือพูดไม่ดีง่ายอารมณ์เสียง่ายใช่ไหมนี่พอมองอย่างนี้แล้วมันเรียนรู้มันได้เรื่อยเลยก็สนุกแล้วก็ใจคอก็เบิกบานแจ่มใสเนี่ยอันนั้นก็มองโลกอย่างเงี้ยดีก็แปลว่าฝึกมองอาชีพการงานเป็นเวทีพัฒนาชีวิตเป็นเวทีฝึกตนฝึกในด้านพฤติกรรมสัมพันธ์กับโลกภายนอกกับสิ่งแวดล้อมการจัดเข้าของการจัดระเบียบระบบอะไรต่างๆสถานที่แล้วก็การสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์การฝึกกายวาจาของเราแล้วก็มาฝึกด้านจิตใจจิตใจทำไงให้จิตใจร่าเริงเบิกบานผ่องใสพระพุทธเจ้าสอนเราแล้วว่าให้เราต้องมีปราโมทย์เสมอใช่ไหมทำพื้นจิตของชาวพุทธก็คือปราโมทย์ใช่ไหมเคยบอกแล้วนี่มี5 ข้อ1ปราโมทย์2ปีติ3ปัสสัทธิ4สุข5สมาธิอันนี้ทำประจำใจชาวพุทธเวลาปฏิบัติธรรมจะดูความก้าวหน้าได้5 ตัวเนี่ยพระพุทธเจ้าจะตรัสเรื่อยเลยว่าได้แม้แต่พิจารณาธรรมไตรตรองธรรมคนเดียวเนี่ยก็ได้ปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขสมาธิไอ้ตัวแรกก็ปราโมทย์ทำใจให้ร่าเริงเบิกบานแจ่มใสพระพุทธเจ้าก็ตรัสไปแล้วว่าผู้ที่มากในปราโมทย์ชื่อว่าอยู่ใกล้พระนิพพานและเป็นผู้จักทำทุกข์ให้หมดสิ้นไปเราก็ทำใจให้ร่าเริงเบิกบานอยู่เสมอแล้วก็ทำงานแล้วก็ทำได้ใจรักเราก็จะรู้สึกว่างานก้าวไปได้เพิ่มขึ้นเราก็มีปิติอิ่มใจเหมือนกับคนกินข้าวไปก็ได้เพิ่มก็อิ่มมากขึ้นทำงานไปก็เหมือนกับได้เพิ่มขึ้นงานเพิ่มขึ้นก็อิ่มไปเรื่อยๆอิ่มใจก็ได้ปิติอย่าทำงานอย่างนี้ก็ไม่เครียดพอมีปิติแล้วปัสสัทธิความผ่อนคลายก็มาเองไม่มีความเครียดแล้วก็สุขก็มาแล้วจิตใจก็สงบตั้งมั่นก็สมาธิก็ตามมาง่ายอันนั้นก็เอา5 ตัวนี้ประจำใจอันนี้ทางด้านใจเราจะได้เยอะเพราะเราตั้งใจไว้ดีแล้วเราสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์เราก็ฝึกเมตตาได้ฝึกกรุณาได้
มีความรักความปรารถนาดีต่อเขาแล้วก็เราก็ฝึกได้สำคัญก็คือสมรรถภาพจิตใจเวลาทำงานมันต้องเจองานยากเจองานยากเจองานใหม่เจอสิ่งที่ต้องทำอยู่เรื่อยก็มีจิตสำนึกในการฝึกตนว่าคนเราจะเอาดีได้ต้องพัฒนาตนต้องฝึกตนนะเพราะนั้นอะไรทำให้เราได้ฝึกตัวมากก็เท่ากับเราได้มากใช่ไหมเพราะนั้นเจออะไรงานยากก็คือเราได้ฝึกตัวมากถ้างานมันง่ายมันก็ได้ฝึกตัวน้อยใช่ไหมมันธรรมดาเนี่ยเชื่อไหมว่างานยากนี่ได้ฝึกตัวเองมากนะถ้าอย่างนั้นยิ่งงานยากเราก็ยิ่งได้มากว่างั้นนะเพราะนั้นคติของคนนักฝึกตนเขาก็บอกว่ายิ่งยากยิ่งได้มากว่างั้นนะเพราะนั้นคนที่มีคติอย่างนี้ก็ไม่ทุกข์เจองานยากไม่กลัวนะวิ่งเข้าใส่เลยนะอันนี้ถ้าคนมันไม่มีจิตสำนึกนี้ในการฝึกตนเจองานยากถอยด้วยทุกข์ด้วยใช่ไหมถอยพอถอยแล้วต้องทำนี่มันถอยแล้วไม่ทำไม่ได้มันหนีไม่ได้พอต้องทำก็ฝืนใจก็ทุกข์อีกนะดังนั้นก็มีจิตสำนึกในการฝึกตนถือคติยิ่งยากยิ่งได้มากพอยิ่งยากยิ่งได้มากก็มีความเพียรเจออะไรใจสู้ความเพียรก็มาความเพียรก็จะทำให้สำเร็จนะงานนี้จะต้องเอาชนะทำให้สำเร็จให้ได้พอมีวิริยะขันติความอดทนก็มานะแล้ววินัยในตัวเองก็มาความเข้มแข็งก็มานะเวลาทำงานมันต้องฝึกสติก็มาแล้วพอใจชอบทำงานดีสมาธิก็มาอีกนะอันนั้นก็ฝึกได้หมดจิตเจิดนะก็สุขก็ได้ด้วยนะได้หมดคุณธรรมก็ได้สมรรถภาพจิตใจก็ได้ความสุขก็ได้นะฝึกจิตใจแล้วก็ไปสัมพันธ์กับปัญญาก็เราจะทำงานได้ผลดีเราก็ต้องหาความรู้นะก็พัฒนาความใฝ่รู้ขึ้นมาอยากหาความรู้อยากค้นคว้านะอยากรู้ว่าจะแก้ปัญหานี้ยังไงจะทำงานไงให้ดีขึ้นปรับปรุงพัฒนาก็พัฒนาปัญญาพัฒนาความคิดนั้นอาชีพการงานก็เป็นแดนพัฒนาหมดเลยถ้าพูดภาษาพระเราก็คือพัฒนาศีลพัฒนาสมาธิพัฒนาปัญญาใช่ไหมได้หมดโดยเฉพาะปัญญาเนี่ยมันโดยตรงเพราะอาชีพการงานมันจะเจริญงอกงามมันต้องมีการหาความรู้คิดเรื่องใหม่ๆการสร้างสรรค์ใหม่ๆคิดแก้ปัญหาให้สำเร็จนั่นก็ถ้าเราใช้การงานเป็นเวทีพัฒนาปัญญามันก็ได้เต็มที่แล้วก็เอามาผสมผสานกันเนี่ยให้มันได้ไปด้วยกันทั้งหมดก็ตกลงว่าอาชีพการงานเป็นเวทีพัฒนาชีวิตเป็นเวทีฝึกตนนะอันนี้ก็ได้อีกแล้วนะอันนี้ก็หลักการทั่วไปก็มีธรรมะหลายหมวดเราก็เรียนกันแล้วอย่างอิทธิบาทใช่ไหมอิทธิบาทก็แค่ทวนก็พอทุกท่านเรียนแล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องทำให้สำเร็จทุกอย่างไม่ว่าอะไรหนึ่งต้องมีฉันทะนะถ้าเราทำได้ใจรักมีความใฝ่รักชอบสิ่งนั้นแล้วก็ได้ไปเกือบครึ่งแล้วนะงานเนี่ยถ้ารักงานนั้นก็ต้องทำด้วยความรักงานทำงานที่ใจรักเห็นคุณค่าไอ้ความรักนี่มันเกิดจากถูกนิสัยด้วยแล้วก็เห็นคุณค่าถ้าเห็นว่างานนี้มีคุณค่าเป็นประโยชน์กับชีวิตเป็นประโยชน์กับสังคมเราทำแล้วได้สร้างสรรค์สังคมได้บำเพ็ญประโยชน์ได้มากเราก็เกิดความรักความพอใจไอ้ตัวนี้ก็เป็นที่มาของความสุขแล้วก็ทำให้เกิดวิริยะความเพียรพยายามนะพยายามทำแล้วก็ใจสู้ไม่ถอยไอ้ตัวเนี้ยวิริยะมาจากวีระแบบแกล้วกล้าคือใจสู้นั่นเองความเพียรก็คือความเป็นใจสู้ไม่ถอยคนที่มีความเพียรเนี่ยเดินหน้าเรื่อยนะไม่มีถอยนะเดินหน้าเพราะฉะนั้นท่านก็แปลว่าความแกล้วกล้าเดินหน้าเรื่อยไปนะวิริยะแล้วก็จิตตะก็คือเอาใจฝักใฝ่อุทิศตัวอุทิศใจให้กับเรื่องนั้นนะแล้วใครทำงานแบบอุทิศตัวอุทิศใจก็เรียกว่ามีจิตตะนะก็ตรงตัวอยู่แล้วจิตตะกับใจก็คืออุทิศใจอุทิศตัวให้มันอันนี้ถ้าเราทำงานอะไรจริงจังแล้วเราอุทิศตัวอุทิศใจมันก็ทำได้ผลแล้วก็มีวิมังสานะถึงมีความเพียรแต่ไม่มีปัญญาก็ไปไม่รอดนะก็ต้องมีปัญญานี้ก็ไม่ใช่แค่รู้ใช่ไหมปัญญาแค่รู้ไม่พอปัญญาต้องปัญญาที่รู้จักพิจารณาไตร่ตรองทดลองสอบสวนคิดแก้ไขปรับปรุงวิมังสาตัวมันเองแปลว่าทดลองตัวมันนะตัวศัพท์วิมังสานี่แปลว่าทดลองก็ต้องเป็นนัก
พิจารณาหาทางนั่นเองหาทางว่าเอ๊ะจะปรับปรุงจะแก้ไขยังไงจะทำอย่างนั้นจะดีไหมอะไรเนี่ยนะนี่ก็คือทางของวิมังสาก็ทำให้เกิดการปรับปรุงเรื่อยไม่อยู่กับที่เพราะนั้นก็ได้4ตัวมันก็พัฒนาแน่ไปสู่ความสำเร็จฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสารักงานสู้งานแล้วก็อะไรใฝ่ใจในงานหรือเอาใจใส่งานอย่างน้อยนะถ้าอย่างสูงก็อุทิศตัวที่ใจให้กับงานแล้วก็ทำงานด้วยปัญญาอันนี้ก็ชุดนี้ก็ทำงานสำเร็จแต่ว่ามันใช่แค่นี้ชุดทำงานมีหลายอย่างชุดหนึ่งที่สำคัญก็คือชุดพลังชุดพละสี่พละนี่มีหลายชุดนะพละว่ากำลังพละสี่นี่ก็มี1ปัญญาพลังกำลังปัญญากำลังปัญญาก็เริ่มตั้งแต่เมื่อจะทำงานอะไรต้องรู้เข้าใจงานนั้นมีความชัดเจนไอ้ตัวความชัดเจนเนี่ยสำคัญนะปัญญามันเป็นตัวที่ว่ารู้แล้วก็ชัดถ้ารู้อะไรไม่ชัดคลุมเครือสับสนอยู่นี่ยังไม่เรียกปัญญานี่ถ้าใครทำอะไรมันไม่ชัดนี่หวังผลสำเร็จได้น้อยนะทำอะไรต้องชัดเพราะนั้นมีเรื่องอะไรยังไม่ชัดต้องค้นต้องคว้าต้องหาให้มันชัดให้ได้ไอ้ความชัดเนี่ยตัวสำคัญเลยมันทำให้เป็นตัวตัดสินความสำเร็จมากทีเดียวปัญญารู้ชัดเจนก็อย่างน้อยก็งานอาชีพของเรานี่ต้องรู้ชัดแล้วก็ต้องหาความรู้อยู่เรื่อยจะให้ชัดมันต้องหาความรู้ต่อไปเรื่อยชัดในการหาความรู้แก้ปัญหาก็ดีหาความรู้เพิ่มเติมในสายวิชาของตัวเองก็ดี2ก็วิริยะพลังกำลังความเพียรอันนี้ก็ที่ว่าไปแล้วก็คือต้องมีความเพียรพยายามอย่างน้อยทำงานของตัวเองไม่ให้บกพร่องได้ใช้ความเพียรพยายามเหมาะสมกับงานแล้วไม่ใช่เป็นคนขี้เกียจหรือปล่อยปละละเลยใช่ไหมก็หมายความว่าทำหน้าที่ไม่บกพร่องท่อนหนึ่งก็มีความรู้งานเข้าใจงานดี2ก็ทำหน้าที่ไม่บกพร่องเพราะคนที่มีความเพียรเนี่ยอย่างน้อยหน้าที่ไม่บกพร่องแล้วถ้าได้เกินกว่านั้นก็คือมันเดินหน้าไปด้วยทำงานให้ก้าวหน้าแล้วก็3ท่านเรียกว่าอนวัชพลังแปลว่ากำลังความสุจริตหมายว่าถ้าใช้ศัพท์ทั่วไปก็เรียกว่ามือสะอาดทำงานนั้นแล้วเราไม่มีข้อบกพร่องเมื่อทำงานอะไรเราอาชีพของเราไม่มีข้อบกพร่องนี่เรามีความมั่นใจตัวเองแล้วเราทำงานของเราได้เต็มที่เมื่องั้นเรามีลำบากเราก็จุดอ่อนมีขึ้นมาเราก็ทำลำบากนี่คนที่ไม่มีจุดอ่อนไม่มีข้อบกพร่องอะไรเนี่ยมันก็ทำงานด้วยความมั่นใจทำได้เต็มที่แล้วก็มีความมั่นคงในตัวเองด้วยแล้วก็ข้อ4ท่านเรียกว่าสังฆพลังก็กำลังการสงเคราะห์แปลว่าการยึดเหนี่ยวจิตใจคนและประสานหมู่ชนสังฆะนี่ตัวเดียวกับคำว่าสังเคราะห์แต่ไทยเรามาแปลแล้วความหมายมันแคบลงไปตัวเดียวกันนะสังฆะแปลว่าสังเคราะห์แปลว่าอะไรสังเคราะห์ก็ตัวศัพท์มันแปลว่าจับรวมเข้าด้วยกันสังฆะจับรวมเข้าด้วยกันทีนี้สังเคราะห์ก็กลายเป็นว่าเอาองค์ประกอบบางอย่างเนี่ยเอามาจัดรวมขึ้นมาแล้วก็เกิดผลใหม่ใช่ไหมเป็นผลิตภัณฑ์หรือเป็นสารเคมีหรืออะไรอย่างใหม่ก็แล้วแต่ก็เราเรียกเป็นสังเคราะห์แต่ที่จริงศัพท์ของท่านสังฆะก็คือการทำให้รวมกันได้ก็หมายความว่าเราอยู่ที่ไหนเราต้องมีมนุษยสัมพันธ์ดีเราต้องยึดเหนี่ยวใจคนได้ทีนี้คนที่จะเกี่ยวข้องเราก็มี3ระดับ1ระดับสูงกว่าเราเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นต้น2ระดับเท่ากับเราผู้ร่วมงาน3ระดับต่ำกว่าเราผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นต้นนี่ถ้าเก่งจริงต้องได้ทั้ง3ขั้นต้องให้ครบตรวจตัวเองว่าได้ครบไหมบางคนถนัดอยู่กับคนสูงกว่านะเจ้านายรักนะ
แต่เพื่อนเกลียดจังเลยนะบางคนก็ทำงานไปกันได้กับเพื่อนแต่ว่าผู้บังคับบัญชาเกลียดนะบางคนก็ไปกันได้กับลูกน้องนะแต่ว่าไปกันไม่ได้กับผู้บังคับบัญชาอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปต่างๆนี่ถ้าเก่งจริงนี่ก็ต้องฝึกตัวเองเอางานเป็นเวทีฝึกตัวเองให้เข้าได้ทั้ง3อย่างเลยนะถ้าได้ก็เก่งมายึดเหนี่ยวใจสงเคราะห์ได้หมดอันนี้ยึดเหนี่ยวใจแล้วก็ไม่ใช่ยึดเหนี่ยวใจเพื่อประโยชน์ตัวเองคนเดียวนะเพราะว่าการทำงานนี่มันมีวัตถุประสงค์เพื่อตัวเองและเพื่อผู้อื่นเพื่อผู้อื่นก็คือไม่ให้สังคมเสียต้องช่วยสร้างสรรค์สังคมเพราะฉะนั้นไอ้สังหะตัวนี้ท่านก็แปลว่าประสานชุมชนหรือหมู่ชนก็หมายความว่าช่วยให้ชุมชนที่ทำงานหน่วยงานของเราเนี่ยมีกำลังเข้มแข็งด้วยกำลังความสามัคคีไอ้สังหะตัวนี้เป็นคำที่เป็นไวยพจน์หรือซิโนนิมกับคำว่าสามัคคีถ้าเรารู้จักยึดเหนี่ยวใจคนให้ดีก็คือสร้างความสามัคคีในวงงานให้คนเนี่ยเข้ากันได้ร่วมแรงร่วมใจกันเกิดพลังนะในการเกิดสามัคคีก็ทำให้หน่วยงานของเรามีกำลังเข้มแข็งจะทำอะไรก็ได้รับการร่วมมือกันก็สำเร็จนอกจากนั้นก็เป็นสภาพเอื้อเมื่อเกิดความสามัคคีแล้วไม่มีความร้าวฉานไม่หวาดระแวงกันไม่มัวกระทบกระทั่งกันมันมาช่วยเหลือกันดีมันก็เป็นสภาพเอื้อให้แต่ละคนพัฒนาชีวิตของตัวเองได้ดีด้วยสามัคคีนี่ในทางพระท่านไม่ได้มุ่งแต่เพียงว่าให้ส่วนรวมมีกำลังนะแต่เพื่อสร้างให้เพราะว่าประโยชน์ของสังคมหรือชุมชนก็คือชุมชนหรือสังคมนั้นมันเป็นสภาพแวดล้อมที่ว่าถ้ามันดีแล้วมันจะเอื้อให้คนที่อยู่ในนั้นทุกคนเนี่ยดำเนินชีวิตได้ดีพัฒนาตัวเองได้ดีพอเราเป็นสังคมที่ดีชุมชนที่ดีมันก็กลับมาเอื้อให้แต่ละคนเนี่ยพัฒนาตัวเองได้ดีนะมีชีวิตที่ดีมีความสุขด้วยนะมันก็ไปด้วยกันนะนี่ก็ได้พลัง4นะทวนอีกทีว่า1ปัญญาพลังกำลังปัญญานะ2วิริยะพลังกำลังความเพียร3อนวัชชพลังกำลังความสุจริตนะแล้วก็4สังหพลังกำลังการสงเคราะห์แต่แปลสงเคราะห์แล้วบางทีก็เข้าใจผิดนึกว่าไปช่วยเขาที่ตกทุกข์ได้ยากนะสงเคราะห์ในที่นี้ว่ายึดเหนี่ยวคนไว้ให้ประสานสามัคคีกันนะก็4ข้อก็หรือพูดง่ายๆว่าอะไรรู้งานดีนะทำหน้าที่ไม่บกพร่องนะมือสะอาดไม่ขาดมนุษยสัมพันธ์นะเอาละอันนี้ก็เป็นความหมายง่ายๆอย่างหนึ่งนะไปทำงานก็ต้องนึกในแง่นี้เนี่ยบางคนนะเก่งจริงๆทำงานดีแหมมีระเบียบในงานและทำงานตั้งใจไม่มีถอยเลยนะผลงานมีประสิทธิภาพแต่ว่าเข้ากับเพื่อนร่วมงานไม่ได้ก็ต้องมาอดครวญอีกทั้งที่ฉันทำงานดีแต่ว่าทำไมมันไม่ก้าวหน้าใช่ไหมเนี่ยมันก็มีต่างๆบางคนก็มนุษยสัมพันธ์ดีแต่ว่างานตัวงานไม่ค่อยดีนั่นก็ต้องท่านก็พยายามว่าให้ปรับปรุงตัวให้มีให้ครบนี่ก็เป็นเรื่องของงานทีนี้สังหพลังกำลังการสงเคราะห์หรือประสานชุมชนอะไรเนี่ยก็คือสังหวัตถุนั่นเองสังหวัตถุมีกี่ข้อทวนกันหน่อย4ข้อเอา1ทานก็คือการให้นะการให้ก็มีการให้เพื่อแผ่แบ่งปันด้วยเมตตานะมีน้ำใจต่อกันแล้วก็ให้ด้วยกรุณาก็คือเมื่อเขามีความทุกข์ก็ให้เพื่อช่วยเหลือแล้วก็ให้ด้วยมุทิตาก็คือเมื่อเขาประสบความสำเร็จหรือจะทำอะไรที่ดีงามเราให้กำลังสนับสนุนนะนี่ให้ด้วยมุทิตาก็ต่อไปก็พูดปิยวาจาใช่ไหมปิยวาจาก็เช่นเดียวกันอยู่กันตามปกติก็ปิยวาจาได้เมตตาไมตรีก็พูดดีได้ไมตรีก็สุภาพอ่อนหวานหรือพูดยามีน้ำใจเมื่อเขาทุกข์ก็ปิยวาจาแบบว่าพูดปลอบโยนแนะนำวิธีแก้ปัญหานี่เรียกปิยวาจาได้กรุณาถ้าเขาประสบความสำเร็จ
นะหรือทำสิ่งที่ดีงามก็พูดให้กำลังใจสนับสนุนหรือว่าแสดงความยินดีด้วยอย่างนี้เรียกว่าพูดปิยวาจาด้วยมุทิตาใช่ไหมทีนี้ก็ต่อไปข้อที่3ก็อัตถจริยาทำประโยชน์ให้แก่เขาหรือบำเพ็ญประโยชน์อันนี้ก็เช่นเดียวกัน1อยู่ปกติเขาไม่มีทุกข์เดือดร้อนก็มีเมตตาไมตรีต่อทุกคนก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันด้วยเมตตาไมตรีนะก็ไปมีของอะไรช่วยกันถือได้ก็ถือกันไปนะอยู่ในที่ทำงานมีอะไรจะช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปโดยที่ว่าเขาก็ไม่ได้ทุกข์เดือดร้อนต่อไปถ้าคนที่เขาเดือดร้อนมีความทุกข์นะอันนี้ก็ช่วยเหลือด้วยกรุณานะเช่นคนตกน้ำคนติดในลิฟต์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะหรือคนมีทุกข์อะไรก็แล้วแต่หรือคนไม่มีกำลังเป็นป่วยเป็นไข้เราก็ช่วยด้วยกรุณาก็อัตถจริยามันเป็นเรื่องของการเอาเรี่ยวแรงเขาช่วยใช่ไหมอันที่1มันให้สิ่งของหรือแม้แต่ให้ความรู้เอาสิ่งของหรือเงินทองสิ่งของความรู้ให้นี่เรียกว่าข้อที่1ข้อที่2ช่วยด้วยถ้อยคำพูดช่วยเขา3ช่วยด้วยเรี่ยวแรงกำลังความสามารถอัตถจริยาแล้วก็3ข้อแล้วก็ทำได้เมตตากรุณามุทิตาครบแล้วแต่ละอย่างนี่3ทั้งนั้นใช่ไหมก็คูณเป็น9รวมเป็น9สถานการณ์ เอาไอ้พรหมวิหาร4มาเจอกับสังฆาวัตถุก็พรหมวิหาร4นี่เป็นภาคจิตใจสังฆาวัตถุเป็นภาคแสดงออกมันต่อกันเลยพอพรหมวิหารอยู่ในใจก็แสดงออกด้วยสังฆาวัตถุ4ทีนี้พอไปถึงข้อ4ก็คือสมานัตตาสมานัตตาแปลว่ามีตนเสมอมีตนเสมอเสมอนี่ภาษาพระเสมอแปลว่าอะไรเนี่ยเสมอมาจากคำว่าสมานเสมอแปลว่าสมานใช่ไหมภาษาพระสมานะแปลว่าเสมอคำว่าสมานแปลว่าเสมอเสมอของพระเป็นเสมอแบบเข้ากันทีนี้เสมอปัจจุบันเป็นเสมอภาคแบบแย่งกัน ให้ดูนะสมัยเนี้ยมีแนวโน้มเป็นเสมอภาคแบบแย่งกันแกได้เท่าไหร่แกได้10ข้าต้องได้10ด้วยว่างั้นนะนี่คือคอยเพ่งคอยจ้องว่าเสมอภาคแบบนี้ว่าเท่ากันได้ไหมไอ้แบบนี้แบบลัทธิแข่งขันแล้วก็แข่งแย่งแบ่งแยกนะทีนี้เสมอของท่านก็คือว่าเขาทุกข์เราก็ทุกข์ด้วยเขาสุขเราก็สุขด้วยนะท่านเรียกว่ามีสุขทุกข์เสมอกันนะไม่ใช่ว่าเขาทุกข์เราไม่เสมอด้วยแล้วทิ้งเลยใช่ไหมนี่ถ้าเขาทุกข์เราเสมอในทุกข์ก็หมายความว่าเราร่วมทุกข์ใช่ไหมก็อย่างนี้ท่านเรียกว่าสมานะสุขทุกขตาแปลว่าเสมอในสุขและทุกข์ก็คือร่วมสุขร่วมทุกข์นะเพราะฉะนั้นสมานของท่านเนี่ยมุ่งไปในทางความสามัคคีเสมอเพื่อร่วมกันนะเพราะฉะนั้นคำว่าเสมอของพระเนี่ยมาจากคำว่าสมานะแปลว่าเสมอแล้วก็แปลเป็นไทยแปลเสมอว่าสมานและสมานเราก็แปลความหมายไทยซ้อนเข้าไปว่าเข้ากันได้ใช่ไหมฮะเพราะนั้นก็เราก็เอาแบบพระเสมอแบบสมานก็คือทำให้มันเข้ากันได้กลมกลืนกันเมื่อมันเสมอมันก็เข้ากันได้เพราะฉะนั้นสมานัตตาบางท่านก็แปลว่าทำตัวให้เข้ากันได้เนี่ยทำตัวให้เสมอกันหมายความว่าเสมอแบบไหนมันนอกจากเสมอในสุขทุกข์ร่วมสุขร่วมทุกข์ก็เสมอแบบสมานเข้ากันได้เสมอไม่ดูถูกดูหมิ่นกันเสมอไม่ดูถูกดูหมิ่นกันก็สมานเหมือนกันใช่ไหมเสมอแบบไม่เดี๋ยวเมื่อกี้บอกไม่ดูถูกดูหมิ่นกันไม่เหยียดหยามกันแล้วก็เสมอไม่เอารัดเอาเปรียบกันเมื่อเสมอไม่เอารัดเอาเปรียบกันมันก็ทำให้สมานใช่ไหมมันก็สามัคคีกันแล้วก็เสมอแบบไม่เลือกที่รักผลักที่ชังก็หมายความว่ามันเสมอกันเรามองเหมือนกันหมดเป็นเพื่อนเหมือนกันไม่ใช่ว่าเอาคนนี้ผลักคนโน้นใช่ไหมที่เขาเรียกว่าเลือกที่รักมักที่ชังเนี่ยเสมอแบบนี้เป็นเสมอแบบสมานหมดใช่ไหมเอาละ1ไม่ดูถูกเหยียดหยามกัน2ไม่เอารัดเอาเปรียบกัน3ไม่เลือกที่รัก
ผลักที่ชังแล้วก็4ร่วมสุขร่วมทุกข์เสมอในสุขและทุกข์4อย่างนี้สมานหมดใช่ไหมเสมอแบบนี้ไม่มีปัญหาเลยเสมอแบบปัจจุบันนี้มักจะเป็นเสมอเชิงธุรกิจใช่ไหมคอยมองกันว่าไอ้แกได้เท่าไหร่ แล้วก็ค่าได้เท่านั้นไหมใช่ไหมแล้วก็คอยแย่งกันเรื่อยเลยแล้วไม่มีความสามัคคีเนี่ยใจมันไม่เอากันคอยระแวงหวาดว่าคนนั้นมันจะได้มากกว่าเราหรือเปล่าอะไรเนี่ยฉะนั้นเราก็ไปสร้างสังคมแบบพุทธศาสนามันก็จะดีนะแต่เพียงว่าท่านเตือนไว้อย่างคือสังคมที่ดีเนี่ยช่วยเหลือกันช่วยเหลือกันนะมันก็ทำให้เรานอนใจได้หวังว่าไม่เป็นไรถึงลำบากทุกข์ยากก็มีคนช่วยมาเดือดร้อนแล้วนะ2มันสบายเป็นสังคมที่ไม่ค่อยเดือดร้อนมันสบายไอ้ความสุขสบายอย่างหนึ่งไอ้การช่วยเหลือกันดีอย่างหนึ่งมันเป็นปัจจัยแห่งความประมาทเพราะนั้นสังคมที่อยู่กันดีช่วยเหลือกันดีและมีความสุขสบายจะเป็นสังคมที่มีความโน้มเอียงไปในทางประมาทอันนี้จะต้องระวังเพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงย้ำสุดท้ายว่าต้องไม่ประมาทนะเพราะว่าพอช่วยเหลือกันดีอันแล้วหวังพึ่งเขาแล้วนะหรือว่านอนใจแล้วนะก็เลยนึกว่าเราเป็นไงทุกข์ยากเดือดร้อนก็ไม่เป็นไรไปหาผู้ใหญ่ได้นะไปหาคนโน้นคนนี้ได้นะไปหวังพึ่งยืมเพื่อนได้อะไรเนี่ยมันก็เลยแย่ไม่เหมือนสังคมฝรั่งที่หวังพึ่งกันยากใช่ไหมตัวใครตัวมันก็ทำให้แต่ละคนนี่ประมาทไม่ได้ก็ต้องเร่งรัดตัวเองอันนั้นก็ต้องระวังเรื่องการช่วยเหลือกันต้องให้สมเหตุสมผลเพราะจึงมีอุเบกขาข้ออุเบกขาเนี่ยจึงมารับกับสมานัตตาอุเบกขาในพรหมวิหารก็คือรักษาธรรมรักษาความถูกต้องรักษาความสมเหตุสมผลนะไอ้อุเบกขารักษาความสมเหตุสมผลก็คือไม่ช่วยมาเรื่อยเปื่อยนะถ้าช่วยแล้วมันจะเสียไม่ช่วยนะก็รักษาธรรมไว้รักษาความถูกต้องความสมควรตามเหตุผลไว้สมานัตตาก็มาช่วยอีกรักษาธรรมะเวลาเกิดเรื่องกันก็สมานัตตาก็มีความเสมอภาคใช่ไหมก็อาศัยอุเบกขานี่แหละมาประสานกันก็ครบพรหมวิหารกับสังหาวัตถุ4นะก็ตกลงว่าตอนนี้ก็มาคุมด้วยความไม่ประมาทว่าเราจะต้องมีความไม่ประมาททั้งชีวิตของเราการงานอะไรต่างๆคนเรานี่1มีความสุข2มีความสำเร็จนะ3แม้แต่ว่าได้ชื่อว่าทำดีแล้วนะจะมีความโน้มเอียงที่จะเฉื่อยนะพอสุขสบายก็มีความเฉื่อยขึ้นมาชักจะไม่กระตือรือร้นแล้วชักไม่เร่งรัดเพราะว่าถ้าทุกข์แล้วมันบีบคั้นมันเร่าร้อนต้องดิ้นใช่ไหมเมื่อทุกข์บีบคั้นคนก็ดิ้นรนมีภัยมาคุกคามก็ต้องหาทางที่จะออกไปให้ได้หาทางออกนี่พอมันสบายไม่มีภัยอันตรายไม่มีทุกข์บีบคั้นมันก็เลยโน้มเอียงไปทางที่ว่าเฉื่อยแล้วก็นอนแล้วก็ผัดเพี้ยนก็เป็นความประมาทเพราะนั้นก็ต้องเอาไอ้ตัวนี้ระวังการช่วยเหลือกันต้องระวังแล้วความสุขความสำเร็จการที่ทำอะไรได้ดีแล้วเนี่ยต้องระวังหมดอย่าให้เป็นเหตุให้เกิดความประมาทนะเพราะนั้นแม้แต่พระอริยบุคคลปฏิบัติธรรมไปพุทธเจ้าก็ตรัสถ้าปฏิบัติธรรมไปก้าวหน้าเกิดความพอใจว่าโอ้เราได้ก้าวหน้าในการปฏิบัติมาอย่างนี้นะพอคิดว่าอย่างนี้นะเราก้าวหน้ามาแล้วก็คือประสบความสำเร็จเราทำได้ดีแล้วชักเฉื่อยแล้วนะชักผ่อนลงแล้วพุทธเจ้าเตือนทันทีเลยนะเธอประมาทแล้วว่างั้นนะก็เราไม่สรรเสริญแม้แต่ความตั้งมั่นอยู่ได้หรือคงอยู่ได้ในกุศลธรรมทั้งหลายเพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงการเสื่อมถอยจากกุศลธรรมหมายความว่าไม่สรรเสริญแน่นะแม้แต่ว่าความคงที่อยู่ได้ก็ยังไม่สรรเสริญ
เราสรรเสริญอย่างเดียวแต่ความก้าวต่อไปในกุศลธรรมทั้งหลายนี่พระพุทธเจ้าตรัสไว้จำให้ดีเลยนะครับมาใช้กับความไม่ประมาทนะสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่หนึ่งช่วยเหลือกันดีมีน้ำใจสองก็สุขสบายไม่ค่อยมีทุกข์บีบคั้นภัยคุกคามภัยน้อยก็เลยมีความโน้มเอียงที่จะเฉื่อยชาผัดเพี้ยนและประมาทใช่ไหมเหตุสำคัญของสังคมไทยที่ทำให้ไม่เจริญก้าวหน้าเท่าที่ควรเพราะความประมาทเนี่ยไม่ค่อยกระตือรือร้นไม่ค่อยเร่งรัดอะไรเนี่ยสังคมที่เจริญไปก้าวหน้ามากก็เพราะว่าไม่ประมาทใช่ไหมเร่งรัดแต่ไม่ใช่ว่าไม่ประมาทที่แท้หรอกแต่ว่ามันเป็นไม่ประมาทเพราะถูกบีบคั้นเช่นว่าระบบแข่งขันมันบีบนะถ้าแกไม่ทำงานแกไม่ช่วยตัวเองไม่มีใครเอาด้วยนะแกตายว่างั้นเพราะนั้นมันก็เลยต้องดิ้นนะเพราะนั้นก็เลยเหมือนกับไม่ประมาทอาการแสดงออกก็คือดิ้นรนขนขวายทีนี้ของเราที่ไม่ประมาทที่แท้ก็คือว่าโดยสติปัญญาและคุณธรรมคือความดีงามในจิตใจความรู้เหตุรู้ผลเรามีสติเตือนตนให้ไม่ประมาทว่าเราสุขสำเร็จทำดีแล้วช่วยเหลือกันดีแต่ว่าอย่าไปประมาทนะก็เตือนตนนี่ก็เป็นหลักอย่างหนึ่งในการทำงานเพราะว่าต้องใช้ทั้งกับตัวเองแล้วก็ต้องใช้ทั้งกับเรื่องของชุมชนหน่วยงานของเราด้วยเพราะหน่วยงานเองก็จะประมาทได้ง่ายนะโดยเฉพาะผู้นำนี่ผู้นำประเทศผู้นำในการบริหารผู้นำชุมชนทุกชุมชนแม้แต่ครอบครัวจะต้องเป็นผู้นำที่คอยกระตุ้นหาอะไรเป็นอุบายมาทำให้คนในชุมชนของตัวหรือในความรับผิดชอบของตัวเองไม่ประมาทนะดังนั้นอย่างผู้นำประเทศเนี่ยก็ต้องถ้าประเทศมีความสุขความสำเร็จเช่นเศรษฐกิจดีเนี่ยคนก็จะมีความโน้มเอียงที่จะประมาทลุ่มหลงมัวเมาผู้นำก็จะต้องหาอุบายหาวิธีการมากระตุ้นเพื่อคนไม่ประมาทนะชุมชนที่ทำงานของเราก็เหมือนกันเราจะต้องมีวิธีการที่จะทำให้คนไม่ประมาทอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่นะวิธีการที่จะมากระตุ้นให้คนไม่ประมาทแล้วก็ในครอบครัวก็เหมือนกันนะผู้นำหัวหน้าครอบครัวก็ต้องหาวิธีการมาทำให้คนไม่ประมาทรวมตั้งแต่ตัวเองไปนะพระพุทธเจ้าตรัสไปบอกว่าเนี่ยพระมหากษัตริย์ราชาต้องไม่ประมาทนะถ้าราชาประมาทแล้วมันประมาทจนกระทั่งถึงชาวบ้านเลยนะหมดแล้วแว่นแคว้นก็เสื่อมนะก็นี่ก็เป็นด้านหนึ่งของการทำงานที่พูดว่าเลยไปไม่มีหลายเรื่องนะก็อย่างน้อยก็ให้ได้หลักเหล่านี้นะหลักที่2-3อย่างนี้ก็คิดว่าไปได้ดีแล้วอย่างน้อยก็ทำจิตใจของเราให้ดีวางใจให้ถูกนะหรืออย่างจักร4มันก็ใช้ได้ใช่ไหมจักร4เรียนแล้วยังเลยจักร4เนี่ยจักรแปลว่าล้อนะรถยนต์มี4ล้อนะพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้พอดีนะบอกว่าธรรมะเหมือนล้อ4ล้อที่นำพาหนะไปสู่จุดหมายนะรถมีครบ4ล้อแล้วหมุนคล่องดีนะก็จะนำไปสู่ความสำเร็จได้นี้คนเราก็ควรจะมี4ล้อเรามี4ล้ออยู่แล้ว4ล้อชุดที่1ก็คือยืนเดินนั่งนอนชีวิตของเราปกติมันจึงไปได้เราจึงต้องบริหารอิริยาบถให้พอดีให้ครบ4ล้อเนี่ยคำว่า4ล้อจตุจักรเนี่ยสวนจตุจักรเนี่ยแปลว่า4ล้อหมายถึงอิริยาบถ4เป็นสวนที่ไปบริหารอิริยาบถ4อิริยาบถก็คนเราเนี่ยชีวิตอยู่ได้ด้วย4อิริยาบถนี้นะ4ล้อทำให้ดีนะเพราะฉะนั้นชีวิตด้านร่างกายเราก็ถ้าบริหารล้อ4อิริยาบถ4ได้ดีเนี่ยก็มีหวังว่าสุขภาพจะไปได้ดีทีนี้4ล้อนอกไม่พอท่านให้4ล้อในอีก4ล้อในก็มีเนี่ยเรียกว่าจักร4ทำเหมือนจักร1ปฏิรูปเทศวาสะอยู่ในถิ่นที่เหมาะนะอยู่ในถิ่นที่เหมาะหมายความว่าทำเลสิ่งแวดล้อมบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนี่ต้องให้มันดีนะถ้ามันเป็นถิ่นที่สกปรกรุงรังมีภัยอันตรายมากมีโจรผู้ร้ายมากนี่
เตรียมหาทางแก้หรือมันก็ย้ายซะนะหรือว่าอยู่ในถิ่นที่เหมาะยังมีสติปัญญาดีจะเรียนได้เก่งแต่ไปเกิดในป่าแอฟริกาอะไรเงี้ยใช่ไหมมันก็ไอความดีงามความสามารถศักยภาพก็ไม่สามารถพัฒนาได้เพราะนั้นก็ต้องอยู่ในถิ่นที่เหมาะปฏิรูปประเทศสวัสดิ์ศาสตร์นี่ใช้ได้ทุกระดับตั้งแต่เกิดเลยก็อยู่ในถิ่นที่เหมาะไม่งั้นก็ต้องจัดถิ่นที่ตัวอยู่ให้เหมาะเช่นที่ทำงานอะไรต่ออะไรนี่ต้องจัดให้เป็นที่ที่เหมาะสมกับการทำงานให้ทำงานได้ผลดีหน้าทำงานเป็นสัปปายะอะไรต่ออะไรนี่ปฏิรูปประเทศสวัสดิ์ศาสตร์นะหรืออย่างเป็นนักเรียนเนี่ยไปอยู่ในถิ่นที่เต็มไปด้วยอบายมุขอะไรต่ออะไรมีเพื่อนไม่มันก็มีทางที่จะชักจูงไปไม่ดีหนึ่งถิ่นที่เหมาะสองสัพปริสูปัสสยะคบหาคนดีนะไอ้ถิ่นที่เหมาะบางทีมันก็ชวนให้ได้คนดีด้วยพออยู่ในถิ่นที่นั้นเป็นคนที่ชอบแสวงหาปัญญาความรู้อะไรกันเราก็พลอยได้ถ้าเป็นถิ่นสัมมะเลเทเมาก็เราก็พลอยมีทางที่จะเขวได้ดังนั้นก็ถ้าเราก็เลือกคบหาเองด้วยไม่ใช่รอแต่ให้สิ่งแวดล้อมมาชักไปเราก็เลือกคบหาคนที่จะมีสติปัญญาคนที่มีคุณธรรมคนที่จะช่วยให้เราก้าวหน้าในการงานอาชีพหรือในการศึกษาเล่าเรียนใช่ไหมก็คบหาคนอย่างนี้นะเสาะเสวนาคนดีนะแล้วก็สามท่านเรียกว่าอัตตสัมมาปณิธิแปลว่าตั้งตนไว้ชอบแปลตามศัพท์ตั้งตนไว้ชอบหมายความว่าตั้งเข็มแนวทางชีวิตให้ไปในทางที่ถูกต้องแล้วมั่นในแนวทางนี้เช่นว่าเรามีจุดหมายของเราแล้วว่าเราทำงานอาชีพนี้เรามีจุดหมายอย่างไรนะเป็นจุดหมายเพื่อชีวิตเพื่อสังคมยังไงเนี่ยนะชัดคนทำงานไม่มีจุดหมายนี่ขาดเรี่ยวแรงแล้วทิศทางก็ยากนี่ตั้งจุดหมายไว้แล้วเดินทางมั่นในแถวนั้นให้สู่จุดหมายไม่เขวมีสิ่งล่อเรายั่วยวนชักจูงไม่ถลายนะไม่ถลำไม่ทะเลถลายนะก็นี่เรียกว่าตั้งตนให้ถูกที่มั่นในแนวทางไปสู่จุดหมายนะแล้วก็สี่ท่านเรียกว่าปุพเพกตปุญญาตามีบุญได้ทำไว้แต่ปางก่อนอันนี้ก็หมายความว่าอันนี้มันมีทุนดีสองระดับทุนดีเกิดมาดีร่างกายแข็งแรงสุขภาพดีบางคนเกิดมาขี้โรคนะแล้วก็บางคนเกิดมาร่างกายดีโครงสร้างร่างกายดีแล้วบางคนเกิดมาในตระกูลดีร่ำรวยไปเลยบางคนเกิดมายากจนนะบางคนเกิดมามีสติปัญญาดีบางคนเกิดมาทึบอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่าทุนเดิมบุญเก่าก็บุญเก่าก็ดูตั้งแต่ตอนเกิดนี่เอาละบุญเกิดตอนหนึ่งถ้าทุนดีแต่เกิดมันก็มีโอกาสที่จะไปดีๆเยอะใช่ไหมฮะนี่สองทุนที่เราจะต้องทำต่อไปเพราะว่าปัจจุบันจะเป็นอดีตเรื่อยไปเพราะฉะนั้นวันนี้พรุ่งนี้ก็จะเป็นอดีตนะเดือนนี้เดือนหน้าจะเป็นอดีตเพราะนั้นสิ่งที่เราทำไว้ในวันนี้พรุ่งนี้จะเป็นอดีตจะเป็นทุนเก่าหมดนะสิ่งที่ทำไปปีนี้ปีหน้าจะเป็นทุนเก่าเพราะนั้นเราต้องเตรียมทุนดีสำหรับอนาคตด้วยการทำทุนดีปัจจุบันเพราะนั้นตอนนี้ทุกคนจะต้องเตรียมทุนดีสำหรับอนาคตด้วยการทำปัจจุบันเตรียมไม่นี่ก็ความไม่ประมาทมาใช้อีกนะเตรียมใช้เวลาสร้างทุนดีอย่างคนที่ไปเที่ยวเรียนเล่าเรียนศึกษานี่ก็คือการสร้างทุนแล้วพัฒนาฝึกตัวเองให้มันพร้อมไว้นะพอมีโอกาสช่องมาจังหวะมาปั๊บได้ทันทีเลยถ้าเราไม่เตรียมทุนไว้ให้ดีโอกาสมาจังหวะมาช่องมาปั๊บไม่พร้อมแล้วไปไม่ได้ใช่ไหมดังนั้นอย่าไปนึกว่าอันนี้เรายังไม่ต้องใช้แล้วก็เลยไม่เตรียมไม่ได้เตรียมให้พร้อมไว้ทุนดีเตรียมไว้เพราะนั้นข้อ4ก็คือมีทุนดีได้เตรียมไว้ทุนดีเก่าไม่ดีไม่เป็นไรเรามาขนขวายทุนดีใหม่กำลังสองนะอย่างคนทุนดีเก่าดีบุญเก่าดีเกิดมาสวยเสร็จแล้วประมาทซะนี่ไอ้คนทุนเก่าบุญเก่าไม่ดีรูปร่างขี้เหร่ไอ้เจ้าขี้เหร่มันไม่ประมาทมันบอกว่าแกไอ้เจ้ารูปร่างสวยนี่มันได้โอกาสได้เปรียบเราใช่ไหมแต่ว่าเรานี่แย่ถ้าเราไม่รีบขนขวายเราไม่ไหวเพราะนั้นเจ้าคนนี้ที่มันสวยร่างกายมันดีนี่มันท
1เราต้องทำ2เพราะงั้นนะหรือมันทำ1เราต้องทำ10ใช่ไหมไอ้เจ้านี้ไม่ประมาททั้งที่รูปร่างกิเลสเนี่ยพัฒนากำลังความรู้ความสามารถไว้จนกระทั่งมันกลายเป็นผู้จำเป็นคนจำเป็นใช่ไหมเป็นคนพิเศษที่ว่าขาดไม่ได้เลยใช่ไหมฉะนั้นไอ้คนที่สวยเสยแพ้หมดใช่ไหมฉะนั้นก็เนี่ยมันก็มีทุนดี2ระดับทุนดีเตรียมไว้ทุนเดิมเก่านะที่เกิดซึ่งถ้ารู้จักใช้ไอ้คนนี้ก็สบายไปเลยใช่ไหมรู้จักมีเงินมีทองร่ำรวยรูปร่างสวยงามอะไรเนี่ยปัญญาก็ดีแล้วไม่ประมาทด้วยก็ยิ่งเดินหน้าแต่ว่าถ้ามันเกิดประมาทซะมันก็ไม่ได้ผลเจอไอ้คนเตรียมทุนดีใหม่ก็ไม่กลัวเหมือนกันนะฮะเราก็พัฒนาเต็มที่อย่างที่ว่าแล้วคนเกิดมาจนก็ไม่ต้องท้อเคยบอกว่าไม่มีใครเสียเปรียบได้เปรียบโดยสมบูรณ์หรือสมบูรณ์ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบโดยสมบูรณ์เพราะฉะนั้นคนจนก็ได้เปรียบว่างั้นนะคนรวยก็ได้เปรียบถ้าคนรวยไม่รู้จักใช้ประมาทแล้วไม่ได้ฝึกตนแล้วคนรวยจำนวนมากพ่อแม่เพราะตามใจจนกระทั่งทำอะไรไม่เป็นแล้วก็อ่อนแอใช่ไหมแล้วนะคนจนบางทีถ้าคิดเป็นถ้าเรียกว่ามีโยนิโสมนสิการก็เอาความจนมาใช้ประโยชน์ว่าเรามันจนเกิดมาใช่ไหมเขาใช้ความเพียร1เราต้องใช้ความเพียร10ว่างั้นเพราะนั้นมันก็สู้เต็มที่สิเขาทำ1เราทำ10ใช่ไหมในที่สุดไอ้คนจนก็เลยเดินหน้าพัฒนาดังนั้นใช้หลักพุทธศาสนาโยนิโสมนสิการแล้วไม่กลัวทั้งนั้นนะความได้เปรียบเสียเปรียบความจนความแร้นแค้นมีทุกข์ก็ได้ประโยชน์ทุกข์ก็เป็นแบบฝึกหัดนะทดสอบความเข้มแข็งทำให้เราได้ฝึกตนนะทำให้เราได้เรียนรู้คนที่รวยทำอะไรง่ายมันก็ไม่ได้เรียนรู้มากไม่ได้ฝึกตัวเองมากมีทุกข์มากมีปัญหามากก็ยิ่งได้ฝึกได้คิดได้พัฒนาตัวเองมากนะนี่เรียกว่าโยนิโสมนสิการตกลงก็ต้องใช้อีกหลักหนึ่งคือโยนิโสมนสิการนะไปทำงานใช้ตลอดเลยโยนิโสมนสิการเนี่ยมันแปลว่าการคิดโดยแยบคายใช่ไหมมันมีหลัก2อย่างคือมันมีวิธีเยอะแต่รวมแล้วมันมี2แบบคือ1หาความจริงนะโยนิโสมนสิการแบบหนึ่งก็คือหาความจริงไม่ว่าจะไงจะคิดหาวิธีวิเคราะห์แยกแยะหรือสืบสาวเหตุปัจจัยหรือยังไงก็ตามในวิธีนี้ก็เป็นเรื่องของการหาความจริงนะแล้วโยนิโสมนสิการอีกแบบหนึ่งก็คือหาประโยชน์มองหาประโยชน์ให้ได้จากทุกเรื่องเจออะไรแต่อะไรต้องหาประโยชน์ให้ได้อย่างที่ว่าเจอความจนก็ต้องหาประโยชน์จากความจนนะเจอความทุกข์ต้องหาประโยชน์ให้ได้จากความทุกข์เจอเขาด่าก็ต้องหาประโยชน์จากคำด่าของเขาให้ได้นี่ก็ฝึกตนเหมือนกันฝึกโยนิโสมนสิการก็ต้องใช้หลักนี้เจออะไรในทุกสถานการณ์หาประโยชน์ให้ได้แล้วดูตัวเองว่าหาได้ไหมนะเพราะฉะนั้นในทางพุทธศาสนานี่หาประโยชน์ได้หมดความตายเราก็หาประโยชน์ได้นะเนี่ยบางท่านก็เป็นพระอรหันต์เพราะจะตายนี่แหละนะพอจะตายก็เลยใช้ความตายมาพิจารณาเลยบรรลุอรหัตผลเลยนะดังนั้นพุทธศาสนานี่2อย่างเนี่ยหลัก1มองหาความจริงให้ได้นะเจออะไรก็หาความจริง2มองหาประโยชน์ให้ได้เจออะไรหาประโยชน์ให้ได้หมดนะแล้วตรวจสอบตัวเองฝึกให้ทำให้ได้ถ้าท่านได้2อย่างนี้ชีวิตเจริญแน่นะไม่เป็นขั้นต้นเลยมองอะไรอย่ามองแค่ชอบชังมองอะไรอย่าแค่ยินดียินร้ายชอบชังก็ได้แค่ชอบแล้วก็สบายไปนะแล้วก็ติดใจชอบใจบางทีลุ่มหลงพอชังไม่ชอบใจก็ทุกข์เกิดความหม่นหมองเกิดความขัดแย้งวุ่นวายปัญหามานี่เราไม่เอามองงั้นเลิกมองตามชอบใจไม่ชอบใจมองชอบชังไม่เอาอย่างต้นมองตามเหตุปัจจัยนะพอมองตามเหตุปัจจัยก็เริ่มมองหาความจริงนะแล้วก็แยกเป็น2เนี่ยมองหาความจริงกับมองหาประโยชน์หรือมองให้เห็นประโยชน์ฝึก2อันนี้นะเจริญอย่างเดียวเลยนะเจริญทุกวันด้วยนะเจออะไรกับมองหาความจริงกับมองหาประโยชน์ไอ้บางเรื่องมันรู้อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องรู้ความจริงก็มองหาประโยชน์มองให้เห็นประโยชน์มองจากทุกเรื่องทุกราวนะแม้จะทุกข์อย่างที่ว่าแม้แต่ความจนเรื่องอะไรไม่ดีไม่งามหาประโยชน์ให้มันได้ และชีวิตเราจะดีพัฒนาไปตลอด
เรื่องงานเรื่องการมันก็ไปโยงกับทุกอย่างแหละนะมันก็คือชีวิตเรานั่นแหละมองให้เห็นว่างานก็คือชีวิตของเราส่วนหนึ่งแล้วมันก็เมื่องานมันดีชีวิตของเราก็ดีด้วยใช่ไหม ก็ต้องทำงานของเราให้มันดีนะให้มันเป็นความสุขให้มันเป็นเวทีพัฒนาชีวิตให้มันเป็นทุกอย่างที่ดีงามเป็นการสร้างสรรค์เป็นประโยชน์นะได้เป็นประโยชน์ต่อไปก็คือการใช้ธรรมะให้เป็นประโยชน์ธรรมะก็คือความจริงความถูกต้องความดีงามของธรรมดาพื้นๆเพียงแต่ว่าเรามารู้จักมันนะรู้จักธรรมดาแล้วก็ทุกอย่างเราก็จะเข้าใจถูกต้องนะแล้วมันก็ไม่หนีธรรมดาไปได้อะไรต่างๆนะก็เรียนธรรมะก็เพื่อให้เข้าถึงธรรมดานะรู้ธรรมดาแล้วก็ใช้ธรรมดาให้เป็นประโยชน์ท่านเจ้าคุณเคยพูดถึงธรรมะ4อย่างนะอ๋อความหมายของธรรมะใช่ไหมคือธรรมะเนี่ยมีความหมายเยอะแยะหมดอย่างในอัตถกถาท่านแยกบางแห่งถึง11ความหมายทีนี้สรุปประมวลความหมายหลักซึ่งคลุมหมด1ธรรมก็คือสิ่งทั้งหลายเท่าที่มีที่นึกได้ทั้งรูปธรรมนามธรรมดีชั่วร้ายเลวดีเป็นธรรมะหมดอันนี้เรียกว่าธรรมชาตินั่นเองธรรมะในความหมายที่ก็คือธรรมชาติก็คือสิ่งทั้งหลายทุกอย่างบรรดามี2ธรรมะก็คือความจริงของธรรมชาตินั้นเนี่ยความเป็นไปของธรรมชาตินั้นเนี่ยเช่นต้นไม้มันจะเลยงอกงามมันเกิดจากเมล็ดพืชมันโตขึ้นมาแล้วมันที่สุดมันก็เหี่ยวเฉาแล้วมันก็ตายหรือคนเราเกิดมาแล้วก็เกิดการเจ็บตายสิ่งทั้งหลายเป็นไปตามเหตุปัจจัยความเป็นไปของสิ่งทั้งหลายที่เป็นความจริงของมันนี่เป็นความหมายที่2ของธรรมะใช้ภาษาง่ายๆก็คือธรรมดานี่แหละที่พูดกันเนี่ยธรรมดาธรรมชาติก็คือสิ่งทั้งหลายที่เป็นไปตามธรรมดาธรรมดาคืออะไรธรรมดาก็คือความเป็นจริงของธรรมชาติเท่านั้นใช่ไหมธรรมดาก็คือความจริงของธรรมชาติทีนี้2ละต่อไปนี่หมดแล้วที่จริงธรรมะแท้ๆก็2ความหมายเนี่ยก็คือธรรมชาติกับธรรมดามีอะไรอีกไหมก็สิ่งทั้งหลายกับความเป็นไปของมันหรือความจริงของมันนะจบธรรมะทีนี้ต่อไปเพราะว่ามนุษย์เนี่ยเป็นตัวสำคัญมนุษย์นี่จะมาสัมพันธ์กับธรรมดาธรรมชาติมนุษย์เราต้องการมีชีวิตที่ดีใช่ไหมต้องการเจริญงอกงามต้องการมีความสุขเราก็อยู่ใต้กฎธรรมชาติ1เราเป็นธรรมชาติด้วยใช่ไหมชีวิตของเราเป็นธรรมชาติเกิดแก่เจ็บตายมาตามเหตุปัจจัย2เราก็เป็นไปตามธรรมดานั้นตกอยู่ใต้กฎธรรมดาอย่างที่ว่าเกิดแก่เจ็บตายระบบการย่อยอาหารระบบการไหลเวียนของโลหิตขับถ่ายอะไรก็เป็นไปตามกฎธรรมชาติทั้งนั้นเป็นไปตามธรรมดาของมันอันนี้มนุษย์เราเนี่ยเมื่ออยู่ในเป็นธรรมชาติอยู่ในกฎธรรมดาเนี่ยเราต้องการมีชีวิตที่ดีเจริญงอกงามเราก็ต้องรู้ธรรมชาติและธรรมดาและปฏิบัติให้ถูกนะถ้าเรารู้ธรรมชาติรู้ธรรมดาแล้วปฏิบัติได้ถูกต้องเอากฎธรรมชาติเอาความรู้ในเหตุปัจจัยมาใช้ประโยชน์ได้สำเร็จชีวิตของเราก็ดีใช่ไหมตรงนี้แหละคือความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมดาและธรรมชาติก็เลยเกิดธรรมะในความหมายที่3ว่าข้อที่มนุษย์จะต้องทำต้องปฏิบัติเพื่อให้เป็นไปสอดคล้องกับธรรมดาของธรรมชาติแล้วจะได้เกิดผลดีกับตัวเองนะฮะเหมือนกับว่าไฟเป็นธรรมชาติธรรมดาของมันคือร้อนแล้วเกิดจากเชื้อใช่ไหมถ้าเราเติมเชื้อมีออกซิเจนมีอะไรแล้วอุณหภูมิสูงขึ้นมันจะร้อนจะขยายวงใช่ไหมแล้วถ้าร่างกายของเราไปถูกมันจะเผาผลาญเราจะร้อนเราจะลำบากแต่ถ้าเรารู้จักใช้เอามาหุงต้มก็เป็นประโยชน์เป็นต้นเนี่ยก็คือว่าเราไปสัมพันธ์กับธรรมชาติคือไฟที่มันเป็นไปตามกฎธรรมดาเช่นมันร้อนไปตามเชื้อมีเผาผลาญอะไรต่างๆเหล่านี้เราจะได้ประโยชน์เราก็ต้องปฏิบัติต่อไฟให้ถูกถ้าคุณไม่ต้องการให้ไฟไหม้เผาตัวคุณก็จะต้องไม่เอามือของคุณไปลนไฟเป็นต้นนะแล้วถ้าคุณจะห
หุงข้าวต้องการให้ข้าวสุกคุณต้องเอาใช้ไฟร้อนเท่านั้นเท่านี้เนี่ยที่ต้องปฏิบัติอย่างเงี้ยมันการที่จะใช้ไฟร้อนเท่านั้นหุงข้าวการที่จะไม่เอามือไปลนไฟอะไรต่างๆแล้วเนี่ยคือข้อปฏิบัติของมนุษย์เพื่อให้ได้ประโยชน์สอดคล้องกับธรรมดาหรือกฎธรรมชาตินี่เรียกว่าธรรมะในความหมายที่สามทำไมมนุษย์จึงต้องทำอย่างนี้ทำไมจึงต้องทำงั้นนะทำไมเราจึงควรมีเมตตากรุณาต่อกันทำไมเราจึงควรจะต้องมีความเพียรพยายามนะธรรมะข้อนี้ต่างๆทำไมต้องมีสมาธิต้องมีสติใช่ไหมทำไมต้องพัฒนาศีลสมาธิปัญญาธรรมะพวกนี้ก็คือข้อปฏิบัติหรือสิ่งที่มนุษย์จะต้องทำเพื่อให้เกิดผลดีกับชีวิตของตนโดยสอดคล้องกับความจริงของธรรมชาตินี่ธรรมะในความหมายที่สามเราเรียกว่าธรรมจริยานะความหมายง่ายต่อไปธรรมชาติมันก็อยู่ของมันอย่างนั้นธรรมดาความจริงของมันก็อยู่อย่างนั้นไม่ได้หลบหน้าหนีหายไปไหนไม่ได้ปิดบังและข้อที่มนุษย์จะปฏิบัติเพื่อให้เกิดผลดีกับตัวเองธรรมจริยามันก็มีอยู่อย่างนั้นแหละแต่มนุษย์จำนวนมากไม่รู้ทำไม่ถูกก็มีมนุษย์บางคนพัฒนาตัวเองเกิดปัญญาจนทั้งค้นพบความจริงนี้ท่านที่ค้นพบความจริงนี้เองเรียกว่าพระพุทธเจ้ามาค้นพบธรรมดาธรรมชาติและก็เลยรู้ธรรมะที่ต้องปฏิบัติท่านผู้นี้เป็นพระพุทธเจ้าก็อยากจะให้คนอื่นได้ประโยชน์อย่างพระองค์ให้เขาได้ประโยชน์จากธรรมดาธรรมชาติธรรมจริยาก็เลยมาสอนมาบอกให้คนรู้เข้าใจซึ่งอันนี้คำสอนคำบอกของท่านก็จะบอกเรื่องธรรมชาติบอกเรื่องธรรมดาบอกเรื่องธรรมจริยาคำสอนของท่านก็คือสื่อไปถึงธรรมชาติธรรมดาธรรมจริยาคำสอนที่บอกเล่าที่เป็นสื่อไปถึงธรรมะในความหมายสามอย่างแรกก็พลอยถูกเรียกว่าธรรมไปด้วยแล้วฉะนั้นธรรมะในความหมายที่สี่ก็คือธรรมะในความหมายว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เราแปลกันง่ายๆแต่ที่จริงก็คือคำบอกเล่าที่สื่อไปยังธรรมในความหมายสามข้อต้นหรือเป็นประดุจตัวแทนของธรรมะสามข้อต้นใช่ไหมเพราะธรรมะที่เราอ่านกันเนี่ยก็คือตัวแทนบอกธรรมดารูปธรรมนามธรรมอะไรเนี่ยตัวดินน้ำลมไฟอะไรนี่นะขันธ์ห้าอันนี้ก็คือบอกธรรมชาติแล้วก็บอกธรรมดาว่ามันเป็นไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตามันเป็นปฏิจจสมบัติเป็นไปตามเหตุปัจจัยกฎธรรมชาติเป็นไปตามแล้วก็บอกว่ามนุษย์จะต้องทำงี้ต้องเจริญศีลสมาธิปัญญาต้องประพฤติสุจริตอะไรต่างๆธรรมะข้อที่สามก็อยู่ในธรรมะข้อที่สี่ที่เอามาบอกเล่าเนี่ยนะธรรมะข้อที่สี่ก็เลยเป็นคำสอนพระพุทธเจ้าก็เรียกว่าธรรมเทศนาครบอย่างธรรมเทศนาสี่อันเนี่ยหมดไหมทุกอย่างที่เรารู้จักอยู่ท่านี้อยู่ในธรรมะสี่ข้อเนี่ยนะก็เลยวันนี้เลยมาพูดว่าจะไม่อธิบายก็เลยอธิบายไปด้วยที่จริงก็ไม่ยากใช่ไหมปั๊บเดียวก็เข้าใจหมดแล้วธรรมะมีสี่ความหมายเท่านี้นะก็เอาอีกทีธรรมชาติธรรมดาธรรมจริยาธรรมเทศนานะก็รวมในคำว่าธรรมเรียกว่าสภาวะธรรมสัจธรรมก็อยู่นี่หมดสภาวะธรรมสัจธรรมเป็นคำที่เราพลิกแพลงเช่นสัจธรรมก็ไม่ใช่คำยืนก็เป็นตัวหนึ่งในความหมายเนี้ยก็สัจธรรมก็อาจจะเป็นธรรมชาติก็ได้เป็นธรรมดาก็ได้ใช่ไหมแต่มันไม่แยกประเภทชัดสภาวธรรมก็เป็นโดยมากจะหมายถึงธรรมชาติแต่บางครั้งก็หมายถึงธรรมดาด้วยแต่ถ้าแยกเป็นธรรมชาติธรรมดาเนี่ยชัดไปเลยเนี่ยธรรมชาติก็คือสิ่งทั้งหลายธรรมดาก็คือความเป็นไปหรือความจริงของมันใช่ไหมนะธรรมจริยาก็คือข้อที่มนุษย์จะต้องทำเพื่อให้ได้ผลดีกับตัวโดยสอดคล้องกับความจริงของธรรมดาหรือโดยสอดคล้องกับธรรมดาของธรรมชาติใช่ไหมแล้วก็ต่อไปก็ธรรมเทศนาก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ชี้บ่งหรือเป็นสื่อไปสู่ธรรมชาติธรรมดาและธรรมจริยาสภาวะความเป็นปรมัตถ์สภาวะความเป็นปรมัตถ์
เป็นธรรมชาติ ธรรมดาสิความเป็นไปของมันธรรมดา ธรรมชาติก็คือตัวสิ่งนั้นนะตัวสิ่งนั้นใช่ว่าพื้นกระดานไมโครโฟนเหล็กใช่ไหมหินดินแก๊สน้ำอะไรอย่างนี้นี่เรียกว่าธรรมชาติใช่ไหมธรรมดาก็คือความเป็นไปของมันหรือความจริงของมันใช่ไหมเหล็กนี่จะหลอมเมื่อโดนอุณหภูมิเท่านั้นใช่ไหมเนี่ยเรียกว่าไอ้เจ้าต้นไม้นี้เกิดจากเม็ดพืชหรือไม่งั้นต้องตอนเอาว่างั้นนะแล้วเมื่อมันจะโตมันจะงอกไอ้เจ้าเม็ดพืชนี่จะเกิดเป็นต้นไม้ทำไงก็ต้องมีดินมีน้ำหรือความชื้นมีปุ๋ยโอชะแล้วก็มีอุณหภูมิพอเหมาะมีแก๊สอะไรต่างๆเหล่านี้ใช่ไหมต้องเป็นไปตามปัจจัยเมื่อเหตุปัจจัยพรั่งพร้อมไอ้เจ้าพืชเมล็ดนี้ก็จะงอกเป็นต้นไม้ใช่ไหมแล้วมันเป็นต้นมะม่วงมันงอกเป็นต้นมะม่วงอันนี้เรียกว่าธรรมดาเข้าใจนะฮะคือความเป็นไปหรือความจริงของมันก็มนุษย์ทั้งหลายที่อยู่กันก็อยู่แค่สี่เนี่ยนักวิทยาศาสตร์ค้นทั้งหมดก็อยู่แค่เนี้ยใช่ไหมนักวิทยาศาสตร์ก็ค้นธรรมชาติกับธรรมดา แต่ว่าแกไปเน้นธรรมชาติธรรมดาของธรรมชาติด้านวัตถุไอ้ธรรมดาด้านจิตไม่เอาคือนักวิทยาศาสตร์แต่ก่อนนี้ก็มองว่าธรรมดาด้านจิตใจธรรมชาติด้านจิตใจไม่มีจริง เป็นเพียงผลพลอยได้จากเรื่องธรรมชาติด้านวัตถุเพราะนั้นก็เลยถือว่าไอ้เรื่องจิตใจอะไรต่างๆไม่ใช่ธรรมชาติก็เลยไม่ศึกษาตอนนี้ก็พอมาถึงไอ้ยุคนี้ยุคควอนตัมมาแล้วนี่ก็ลึกยุคนิวฟิสิกส์อะไรเนี่ยก็เลยนึกว่าไอ้เจ้าโลกวิทยาศาสตร์ด้านวัตถุเนี่ยมันมาชนกับด้านจิตแหละก็เลยมาหาความรู้ด้านจิตว่ามันอาจจะมีจริงใช่ไหมแล้วก็เลยต้องพัฒนาต่อไปถ้าวิทยาศาสตร์มาเอาด้านจิตด้วยมันก็จะมาเจอกับพุทธศาสนาพุทธศาสนาเอาทั้งด้านรูปธรรมนามธรรมแล้วเอานิยาม5 1อุตุนิยาม2พีชนิยาม3จิตตนิยาม4กรรมนิยาม5ธรรมนิยามท่านคงฟังมาแล้วใช่ไหมเอาแล้วไม่ต้องอธิบายนี่แหละพุทธศาสนาก็จะพูดถึงนิยาม5แต่ทั้งหมดนั้นที่จริงมันอยู่ในธรรมนิยามแหละเป็นเพียงแยกย่อยออกไปท่านสารัตถิโตเตรียมจะถามอะไรใช่ไหมจะถามเลยไหมหรือเอาไว้ก่อนแล้วแต่ก็ว่าไปเรื่อยๆถ้าไม่มีใครถามอะไรผมก็คุยต่อไปถามก็ได้ฮะก็ถามในตัวแทนของนวากะรุ่นนี้นะครับที่กำลังจะมีหลายท่านที่จะลาสิกขาออกไปทีนี้ก็ได้ประชุมกันว่าคำถามไหนที่มันจะสำคัญก็เลยมีคำถามหนึ่งว่าการที่จะออกไปประกอบอาชีพต่อไปเนี่ยซึ่งการงานในปัจจุบันก็ต้องยอมรับว่ามันอยู่ในระบบของกระแสทุนนิยมครับก็คือบางทีบางครั้งเนี่ยงานของเราเนี่ยเราทำด้วยความสุจริตในตัวของงานในกรอบเล็กๆแต่ว่าเมื่อมองไปในกรอบใหญ่ๆแล้วเนี่ยมันทำร้ายคนอื่นบ้างบางทีก็ไม่ทำร้ายยกตัวอย่างเช่นนะครับกรณีที่สมมุติว่าเป็นนักโฆษณาเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำโฆษณาให้บริษัทบุหรี่แต่ว่าเขาก็เป็นแค่พนักงานตัวเล็กๆคนหนึ่งครับก็มี2 อย่างให้เลือกก็คือก็ทำไปหรือไม่งั้นก็ออกอย่างเงี้ยครับแล้วก็มันเลยนำมาสู่ความคิดที่ว่าผิดนิดผิดหน่อยไม่เป็นไรหรือว่าถ้าเราไม่ทำเดี๋ยวคนอื่นก็ทำอย่างเงี้ยครับในสังคมตอนนี้อันนี้ก็เลยอยากได้ว่าเราควรจะทำท่าทีอย่างไรกับการจะออกไปประกอบอาชีพสำหรับนวากะครับก็โมทนาคำถามดีในแต่ละรุ่นก็มักจะมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าท่านจะลาสิกขาไปกลับคืนไปสู่เพศคฤหัสถ์จะต้องไปอยู่ในท่ามกลางโลกที่มันเป็นอย่างนี้อย่างน้อยก็ต้องไปประกอบการงานอาชีพ
ก็จะทำงานทำการอะไรอย่างไร แล้วก็จะเผชิญกับเรื่องของสภาพแวดล้อมกิจการต่างๆกระแสของโลกอะไรเนี่ยยังไงก็คำถามก็อยู่ในแนวเนี้ยแต่วันนี้จะเจาะมากเจาะในเรื่องของตัวที่เป็นปัญหาของยุคสมัยว่าเราไปอยู่ในท่ามกลางโลกเวลานี้มีปัญหาเรื่องด้านหนึ่งก็เหมือนกับเป็นการรัดเอาเปรียบกันด้วยเนี่ยซึ่งเป็นโลกของธุรกิจที่แสวงหาผลประโยชน์ให้มากที่สุดจนมีคำว่ากำไรสูงสุดใช่ไหมก็ทำไงก็ตามให้ได้กำไรสูงสุดเมื่อตั้งเป้าอย่างนี้ซึ่งเป็นเป้าทางเรื่องของผลประโยชน์มันก็ทำให้แสวงหาวิธีการที่จะให้ได้มาซึ่งกำไรสูงสุดนั้นนี่ถ้าเราไม่ได้จำกัดวิธีการไว้ว่าวิธีการนั้นจะต้องชอบทำและที่ว่าชอบทำนั้นคืออย่างไรแค่ไหนมันก็เลยทำให้มีทางที่จะเกิดการเบียดเบียนได้มากนี่ก็อยู่ที่ว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะผู้นำนั้นจะมีแนวคิดอย่างไรแล้วก็มีกรอบในทางสังคมที่จะมาช่วยทีนี้ถ้าสังคมนี้ไม่มีแนวคิดในด้านของตัวดุลเช่นในฝ่ายธรรมะมาช่วยดึงไว้บ้างหรือว่าถ่วงไว้บ้างเนี่ยมันก็จะไปสุดโต่งหาผลประโยชน์อย่างเดียวกำไรสูงสุดก็กลายเป็นการเอารัดเอาเปรียบและเบียดเบียนผู้อื่นนั่นก็เป็นปัญหามากทีนี้ถ้าเราเป็นบุคคลเท่านั้นเราก็ไม่มีกำลังพอที่จะไปแก้ไขอะไรเราก็ออกไปอยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างนั้นกระแสที่ใหญ่นี่เราก็ฝืนไม่ไหวใช่ไหมแล้วเราจะทำยังไงก็เราก็ต้องว่าเป็นขั้นๆคือเราก็ต้องหนึ่งก็เราก็มีหลักของเราอยู่เรามีความตระหนักมีความสำนึกในเรื่องนี้อย่างน้อยว่าตัวเราเนี่ยไม่ได้สนับสนุนแนวคิดที่ว่าจะมุ่งเพียงเพื่อให้ได้ผลประโยชน์มากที่สุดหรือกำไรสูงสุดโดยไม่คำนึงถึงธรรมะหรือความถูกต้องชอบธรรมแต่เรายังต้องการให้มีธรรมะแต่เราก็รู้ตัวอยู่ว่าสภาพแวดล้อมหรือสังคมเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยเราก็ทำเท่าที่ได้ในขั้นต้นก่อนคือตามมาตรฐานที่สังคมวางไว้ขั้นที่หนึ่งเช่นว่ากฎหมายถือว่าแค่นี้ชอบทำใช่ไหมเราให้ไม่ผิดในขั้นนี้ก่อนต่อไปก็คือเราก็มาค่อยหาทางว่าเท่าที่เรามีกำลังเนี่ยเราจะทำอะไรได้บ้างเพื่อให้ได้เดินหน้าไปในทางที่ดีเช่นว่าจะถ่วงดุลหรือว่าแม้แต่เอาไอ้กระแสหรือกิจการที่มันเราพอมองเห็นว่าในวงกว้างหรือลึกซึ้งซับซ้อนไปเนี่ยมันมีผลเสียเรากลับหาประโยชน์จากมันในทางที่ให้เกิดคุณค่าในทางธรรมได้เนี่ยอันนี้เราก็ต้องคิดเหมือนกันก็นี่ก็เป็นวิธีการที่ว่าไอ้นั้นมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีนักแต่เมื่อเรายังต้องเกี่ยวข้องกับมันเนี่ยเราหาทางทำให้มันเกิดคุณค่าเป็นประโยชน์อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งแล้วในสังคมปัจจุบันน่าจะต้องใช้วิธีนี้เยอะอยู่มันจำเป็นคือมันก็เป็นวิธีการขั้นต้นด้วยนะในการที่จะเปลี่ยนกระแสหรือโน้มกระแสให้มันเบนไปได้เมื่องั้นเราก็ไปเป็นตัวซ้ำเติมเราไม่ไปให้แรงเสริมไอ้กระแสนั้นแต่เราพยายามว่าเอาขั้นที่หนึ่งเราเอากระแสที่มันไม่ดีเนี่ยเอามาใช้ในทางที่ดีเนี่ยก็เหมือนอย่างแม้แต่ในสมัยพุทธกาลบางทีเขาก็ได้เงินได้ทองมากมายเนี่ยจากอาชีพหรือวิธีหาเงินในสมัยนั้นซึ่งก็เป็นธรรมดาถ้ามองกว้างๆแล้วในการที่หาให้ได้มาเนี่ยมันต้องมีแง่มีมุมที่ว่าเมื่อคนหนึ่งได้อีกคนหนึ่งก็อาจจะอดใช่ไหมมันก็มีการที่โดยอ้อมโดยไม่รู้ตัวอาจจะมีการทำให้ผู้อื่นสูญเสียหรือเบียดเบียนโดยไม่รู้ตัวเนี่ยพวกที่มีปัญญาอย่างนี้แต่ว่ามีจุดหมายในทางธรรมะแกตระหนักแกก็
แทนที่จะเอาเงินนั้นไปใช้ในทางเสียหายสนองความโลภของตัวเองมาบำรุงบำเรอหรือว่าเอามาสนองไอ้มานะความยิ่งใหญ่อะไรพวกนี้หรือไปข่มเหงเบียดเบียนคนอื่นก็เลยเอาเงินเอาทองเอาทรัพย์นั้นน่ะมาใช้ทำประโยชน์เนี่ยมาสงเคราะห์ผู้คนต่างๆมากมายก็กลับได้ประโยชน์ก็กลายเป็นว่าเอาละมันอาจจะมีแง่ที่มันไม่ดีบ้างแม้จะไม่ชัดเจนแต่เรามองเห็นว่าโดยกลไกทางสังคมหรือโดยระบบของมันเนี่ยมันมีทางเอื้ออำนวยในทางที่เสียหายอย่างนั้นได้เราก็เอามาใช้ในทางที่ดีซะนะก็อย่างนี้รวมแล้วก็มีได้หลายอย่างนะหนึ่งก็อาศัยระบบที่แม้จะไม่สู้ชอบธรรมนั้นมากนักนั้นนะแล้วเอาไอ้ผลประโยชน์จากมันเนี่ยมาใช้ในทางที่ดีนะกลับในทางตรงข้ามสองก็เมื่อเรามีกำลังมากขึ้นเราก็พยายามหาทางค่อยๆแก้ไขไอ้ตัวระบบกระบวนการนี้ให้มันมีความเป็นธรรมชอบธรรมมากขึ้นเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วก็สามลึกซึ้งเข้าไปก็จะเป็นแนวคิดเลยก็จะต้องค่อยๆที่จะให้ความรู้ความเข้าใจสร้างความคิดหรือแนวความคิดร่วมความเห็นชอบร่วมกันที่เรียกว่าทิฏฐิเนี่ยให้มันเข้าแนวทางที่ถูกต้องสร้างแนวคิดที่ถูกต้องเพราะว่าอันนี้เมื่อสังคมเนี่ยมันแปรปรวนไปนานแล้วเนี่ยคนก็จะมีทิฏฐิคือความเข้าใจหรือแนวคิดที่ผิดไปเลยเห็นว่าอย่างเนี้ยถูกต้องดีแล้วเราก็จะต้องแก้ไขโดยให้รู้ว่าให้เขามีปัญญาที่จะมองเห็นว่ามันมีผลเสียอย่างไรนะซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เป็นระดับปัญญาเลยนั้นถ้าว่าตามหลักที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระองค์ก็พูดตรัสถึงเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์เนี่ยโดยแยกแม้เราจะเอาหลักนี้มาใช้ก็ได้หนึ่งการแสวงหาหรือการให้ได้มาซึ่งทรัพย์หรือผลประโยชน์นั้นชอบทำไหมเนี่ยไม่ข่มเหงรังแกเบียดเบียนผู้อื่นอย่างน้อยก็เริ่มต้นก็ถูกกฎหมายเป็นต้นนะแล้วก็ค่อยๆว่าไปลึกซึ้งอันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะทำได้แค่ไหนเราก็ว่าไปเป็นระดับก็เอาไปว่าการได้มาเนี่ยเราก็ตรวจดูได้ว่าการได้มาของเรานี่ถูกต้องชอบธรรมนะไม่เบียดเบียนผู้อื่นการเบียดเบียนก็มองได้หลายชั้นนะเราก็เอาแค่ระดับตื้นที่สุดก่อนว่าโดยหลักทั่วไปเช่นการยอมรับของสังคมโดยกฎหมายเป็นต้นเนี่ยเอาละแค่นี้ก่อนถ้าเราทำได้ลึกซึ้งกว่านั้นเราก็ค่อยๆก้าวต่อไปอันนี้ไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บได้ทันทีต้องเป็นการพัฒนาหรือก้าวอย่างค่อยเป็นค่อยไปก็เป็นขั้นตอนแต่ว่าเอาหลักการใหญ่ก่อนว่าหนึ่งการได้มาว่าได้มาโดยสุจริตชอบธรรมสองการเก็บรักษาการเก็บรักษานี่เราก็เก็บรักษาโดยวิธีการชอบธรรมไม่ใช่มุ่งเพียงเพื่อเก็บไว้ให้ตัวมีมากมายโดยไม่คำนึงถึงความเสียหายอะไรอยากจะมีโดยหวงแหนเฉยๆเนี่ยไม่ไว้ให้มีมากๆบางคนเป็นอย่างนั้นนะสักแต่ว่ามีตัวเลขมากๆโดยไม่คำนึงว่ามันจะเกิดผลเสียอะไรแม้แต่สังคมหรือต่อประเทศชาติบางคนนี่เก็บมากเกินไปเนี่ยแล้วทำให้ทรัพย์เนี่ยเสียหายกับส่วนรวมใช่ไหมแม้แต่แค่ไม่หมุนเวียนอะไรเงี้ยก็รักษาโดยชอบธรรมก็เราก็ไม่ประมาทในการเก็บรักษาเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของเราด้วยแล้วก็ต่อไปสามก็การใช้จ่ายดูที่การใช้จ่ายว่าเราใช้จ่ายเนี่ยใช้จ่ายหนึ่งถ้าไม่ใช้จ่ายเลยแสดงว่าไม่ปฏิบัติตามวัตถุประสงค์ของการมีเงินก็เงินทองมันมีไว้เพื่อจะเอามาใช้จ่ายเพื่อเลี้ยงชีวิตตนเพื่อจะช่วยเหลือผู้คนให้อยู่กันร่มเย็นเป็นสุขอะไรทำการสร้างสรรค์ต่างๆทรัพย์มันเป็นปัจจัยเนี่ยเพื่อจะมาช่วยในการสร้างสรรค์หรือว่าแม้แต่เป็นอยู่ได้ดีเนี่ยเลี้ยงชีวิตได้ก็ยังดีเลยเพราะนั้นก็การใช้จ่ายก็ไม่ใช่ว่าหวงแหนไว้เฉยๆไม่ใช้จ่ายเนี่ยถ้าจะมีเรื่องของประวัติเรื่องราวตัวอย่างเศรษฐีขี้เหนียวอะไรแต่อะไรเยอะแยะหมดนะท่านเล่าไว้เพื่อจะเป็นบทเรียนสอนอย่างเศรษฐีขี้เหนียวขนาดว่าตัวเองนี่รวยเหลือเกินแต่ไม่ยอมกินใ
ช่ไหมไม่ยอมใช้จ่าย ตัวเองก็ไม่มีความสุข แม้จะมีทรัพย์มากมายเพราะท่านไม่เอาด้วยท่านก็จะมีเรื่องสอนไว้เยอะแยะก็รู้จักใช้จ่ายทีนี้ใช้จ่ายมันก็ต้องมีวัตถุประสงค์ใช้จ่ายเลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงคนในความดูแลรับผิดชอบให้เป็นสุขนะก็พ่อแม่พี่น้องลูกเต้าครอบครัวเนี่ยก็ต้องให้เขามีความสุขแล้วก็กว้างออกไปคนที่เราเกี่ยวข้องก็ดูแลแล้วก็ต่อไปก็ไปช่วยเหลือผู้คนบำเพ็ญประโยชน์ทำบุญท่านใช้คำว่าทำบุญก็คือทำความดีต่างๆทำประโยชน์ให้แก่สังคมนะฮะนี่ก็เป็นการใช้จ่ายก็ขยายไปตามกำลังนี่ไอ้ข้อนี้จะมาช่วยแก้ไอ้ตัวอื่นได้แม้ระบบของสังคมเนี่ยมันไม่ดีเราต้องอยู่ในระบบนั้นนะทางที่เราจะแก้ได้ขั้นที่หนึ่งก็คือถ้าเรามีกำลังแล้วเราหาทรัพย์ได้มากเนี่ยเราเอามาแก้อันเนี้ยเรารู้ว่าไอ้ระบบเนี้ยมันไปมีจุดอ่อนมีข้อเสียใช่ไปเบียดเบียนคนประเภทนั้นกลุ่มนั้นอะไรเงี้ยนะเรามีทรัพย์ขึ้นมาเราก็จะได้โอกาสที่จะเอาทรัพย์เนี่ยไปช่วยเกื้อหนุนแก้ปัญหาเหล่านั้นด้วยนี่ก็คือเป็นแบบชดเชยในทางแก้ปัญหาเนี่ยไม่ใช่ไปมัวว่าต้องรอเราก็เลยทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมอ้าวนี่เรียกว่า3แล้วใช่ไหมเนี่ยการใช้จ่ายแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็ข้อสำคัญก็ข้อที่4ข้อที่4ก็คือการวางใจต่อทรัพย์ต่อผลประโยชน์เหล่านั้นอันนี้ก็สำคัญมากคือคนจำนวนมากเนี่ยก็มีปัญหาว่าเมื่อตัวเองมีทรัพย์ได้ทรัพย์ใช้จ่ายทรัพย์แล้วมันก็มีความยึดติดผูกพันเป็นวิสัยของปุถุชนความยึดติดผูกพันแล้วก็จากความยึดติดผูกพันนี้ก็จะมีเกิดความทุกข์เกิดความหวงแหนนั่นก็หนึ่งแล้วก็ห่วงใยจะไปไหนแต่ใจไม่สบายเป็นทุกข์เพราะเรื่องทรัพย์มันจะขาดไปมันจะลดลงไปอะไรมันจะพร่องลงไปแล้วก็แล้วแต่มันก็ทุกข์ไปหมดเลยมันห่วงไปไหนแต่อะไรก็กลัวเกรงว่ามันจะเป็นยังไงอันนี้ก็อยู่ที่ว่ามีสมดุลระหว่างข้อที่2การเก็บรักษาก็เราก็ต้องไม่ประมาทจัดเก็บรักษาวางระบบให้ดีเมื่อวางระบบให้ดีแล้วก็เราก็บอกว่าวางใจได้เราก็ต้องทำใจให้เป็นอิสระนี่ก็เมื่อใช้จ่ายก็หลายคนก็จะหวงแหนหรือเสียดายว่าเงินจะลดอะไรเงี้ยนะนี่ถ้าคนที่มีจิตใจถูกต้องก็เป็นอิสระรู้ความมุ่งหมายของการมีทรัพย์การหาทรัพย์เราหามาทรัพย์มีเพื่ออะไรมันก็แล้วแต่เอาธรรมะมามีเยอะแยะนี่ทรัพย์มันก็เป็นวัตถุเป็นของนอกกายเนี่ยมันไม่ได้อยู่ติดตัวเราแล้วมันก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันไม่ตามอยู่กับเราตลอดไปหรอกรู้จักว่าเราสร้างมันมาก็เพื่อเอามาใช้ทำประโยชน์แล้วทำประโยชน์อย่างไรถ้าทำประโยชน์ไปแล้วสมความมุ่งหมายจะไปเสียดายมันเลยเนี่ยแล้วก็ถึงถ้าหากว่าเราพยายามใช้มาแล้วระหว่างนั้นมันเกิดสูญหายไปเราก็เอาข้อที่2เราพยายามเก็บรักษาด้วยความไม่ประมาทแล้วนี่แต่มันมีอันเหตุสุดวิสัยเกิดขึ้นมีอันเป็นไปก็ต้องยอมรับความจริงเนี่ยก็ตัดใจได้ไม่มัวไปทุกข์เพราะมันเนี่ยก็คือถ้ามีทรัพย์ขึ้นมาแล้วก็ไม่ต้องไปทุกข์เพราะทรัพย์ถ้าไปทุกข์เพราะทรัพย์ก็แสดงว่าเป็นคนที่ถ้าว่าโดยเหตุผลที่แท้แล้วก็ไม่ถูกต้องใช่ไหมก็เรื่องอะไรทรัพย์ตัวเองเดิมก็ไม่ได้มีแล้วเกิดมีทรัพย์ขึ้นมาแล้วทุกข์เพราะทรัพย์ถูกไหมมันเรื่องอะไรล่ะใช่ไหมตัวเองเดิมไม่ได้มีทุกข์เลยมีทรัพย์ขึ้นมาแล้วเกิดทุกข์นี่แสดงว่าโดยหลักธรรมชาติมันผิดฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจก็ทำใจให้เป็นอิสระก็เรียกว่าเป็นนายเหนือทรัพย์ไม่ใช่เป็นทาสของทรัพย์นะถ้าหากว่าเราไปมีทุกข์เพราะทรัพย์ก็แสดงว่าเราเป็นทาสของทรัพย์เราก็ต้องเป็นนายของทรัพย์เราก็เป็นอิสระก็คือเป็นนายก็คือใช้มันใช้ทำประโยชน์แต่ว่าไม่ใช่ไปเป็นทาสแล้วก็เลยเกิดความทุกข์เพราะมันนะแล้วก็มีจิตใจเป็นอิสระตอนนี้ท่านเรียกว่ามีนิสรณปัญญาที่จะไถ่ถอนตนให้พ้นจากทุกข์ได้นะพ้นจากความยึดติดเป็นอิสระนั่นเองนะก็มี4ขั้นตอนนะนี่การปฏิบัติต่อเรื่องทรัพย์แล้วเราก็เอาหลักนี้มาประยุกต์ใช้พอจะเห็นทางไหมฮะนิดหน่อยนะยังไม่ชัดจุดไหนช่วยแย้งด้วยนะช่วยจี้ด้วยอย่างนี้ถ้าเกิดเป็นบริษัทเบียร์
ที่ขายเบียร์ครับ แล้วก็เอาเงินมาช่วยสังคม ครับ อย่างนี้นี่ถือว่าพอใช้ได้ไหมครับ พอใช้ได้หรือไม่พอใช้ได้ท่านไม่พูด แต่หมายความว่ามีส่วนดี มีส่วนดีคือหมายความเราเทียบไปตามข้อเท็จจริงท่านใช้คำว่าส่วนเสียแค่ไหนส่วนดีมีแค่ไหนแล้วก็ว่าไปไอ้ส่วนเสียก็ต้องยอมรับว่าเป็นส่วนเสียไอ้ส่วนดีก็บอกว่าส่วนดีคนนี้ท่านก็แยกไปสินะฮะท่านถึงจะแยกไอ้กามโภคี10คนที่ยังแสวงบริโภคกามอยู่ก็หมายความยังอยู่ในโลกของทรัพย์ธุรกิจเรื่องของกามเนี่ยการหาความสุขแบบชาวโลกก็บางคนก็ท่านก็ให้คะแนนเลยนะแต่ว่าดูการแสวงหาแล้วก็ให้คะแนนการแสวงหาใช่ไหมแล้วก็ดูที่การเก็บรักษาดูที่การใช้จ่ายแล้วก็ดูที่การวางจิตใจดูเป็นข้อๆแล้วก็ให้คะแนนเป็นข้อๆว่าได้คะแนนอันนี้1ได้คะแนนอันนี้1เสียคะแนนอันนี้1นั่นเนี่ยแล้วก็ว่าไปตามคะแนนที่ได้ที่เสียไม่มาตัดสินไม่หักกลบลบกันวิธีของท่านไม่หักกลบลบกันหรอกไม่ใช่พอบอกว่าอย่างนี้ก็เป็นคนดีอะไรท่านว่าท่านก็บอกไปตรงๆไอ้คุณนี่มีข้อเสียในแง่นี้นะแล้วก็มีแง่ดีในแง่นี้ก็หมายความว่าถ้าเขาขายเบียร์ใช่ไหมเขาไปทำแง่นี้ก็เราก็บอกแง่เสียเนี่ยเปลี่ยนเบียนทำให้คนนี่ลุ่มหลงหรือว่าทำให้เสียสุขภาพหรือว่าทำให้สังคมลุ่มหลงหรืออะไรก็ว่าไปแล้วก็ในแง่ดีก็มีในแง่นี้ไม่ใช่ว่าจะเอาอย่างเดียวก็ยังมีการให้บ้างแล้วเราก็ต้องดูไปอีกแม้แต่การให้นั้นเอาเจตนาดีไหมเจตนาเพื่อแก้ชื่อเสียงบ้างเหมือนกันนะจะอย่างนี้ก็เรียกว่ายังเจตนาไม่ดีแท้อะไรก็ต้องแยกแยะไปอีกไม่ใช่ว่าพอให้แล้วก็ใช้ได้หมดเนี่ยก็ต้องดูว่าให้เนี่ยให้ได้บริสุทธิ์ใจหรือให้ไม่บริสุทธิ์ใจการให้นั้นเป็นประโยชน์เป็นโทษอะไรแค่ไหนบางคนนะให้แล้วเป็นโทษก็มีเชื่อไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่าไปตัดสินปุ๊บปั๊บทีนี้มันก็เลยไปอยู่ที่เจตนาใช่ว่าเขาทำธุรกิจอันเนี้ยเสร็จแล้วเขาก็มีจิตใจคนหนึ่งอาจจะมีจิตใจบอกว่าเราทำอันนี้ไม่ดีโลกเขาติเตียนเนี่ยเราจะต้องแก้ชื่อเสียงให้คนเห็นว่าเรานี่ใจบุญนะทำดีทำเดินอย่างนี้ก็เอามาแสดงให้ปรากฏบางทีต้องพยายามโฆษณาเวลาจะให้จะบริจาคอะไรสักทีต้องเอาทีวีมาเยอะๆระดมถ่ายภาพกันไปใช่ไหมจะได้ออกนี่อย่างหนึ่งส่วนอีกคนหนึ่งก็คิดในแง่ว่าเรานี่ทำไอ้สิ่งนี้นี่มันมีโทษต่อชีวิตสังคมนะเราควรจะต้องทำความดีให้มากเพราะนั้นเราจะเอาทรัพย์นี้ไปช่วยเหลือผู้คนแล้วจะอะไรตอนนี้ก็ไม่คิดว่าจะได้ชื่อเสียงจากนี้หรือไม่เนี่ยก็คิดโดยอย่างนี้ก็ถือว่าบริสุทธิ์ใจใช่ไหมเราก็จะเห็นว่าอันที่1กับที่2ต่างกันไหมฮะต่างใช่ไหมเนี่ยนี่เราก็ต้องมาดูด้วยว่าถ้าทำด้วยจิตใจที่มองเห็นประโยชน์สิ่งที่ดีงามด้วยความมุ่งหมายที่ดีงามแท้จริงเป็นกุศลอย่างนี้ก็ก็เป็นความดีแท้ใช่ไหมก็ต้องว่ากันไปเป็นขั้นๆพอจะเห็นไหมนี้เราก็เนี่ยก็ถ้าเราเป็นตัวบุคคลที่อยู่ในระบบหรือในองค์กรนั้นเนี่ยเราเป็นตัวเล็กๆเราทำอะไรไม่ได้มากเราก็ต้องมาคิดว่าเราจำเป็นไหมที่จะต้องยังอยู่ในระบบนี้หรือองค์กรนี้หรือกิจการนี้เมื่อเรายังจำเป็นเราก็หาทางให้มันมีโทษน้อยที่สุดและให้มีประโยชน์ให้มีคุณฝ่ายคุณเนี่ยมากที่สุดเท่าที่ทำได้ตั้งหลักไว้อย่างนี้ก่อนแล้วทีนี้ก็คิดสิใช่ไหมหลักการเรามีอย่างนี้แล้วเราให้เราอยู่ในระบบหรือกิจการที่มีผลเสียแต่เราจะต้องพยายามให้มีผลเสียหรือโทษน้อยที่สุดแล้วเราก็จะหาทางชดเชยให้มีทางที่ดีที่มากที่สุดพอตั้งหลักนี้แล้วก็มีทางแหละเริ่มพอตั้งเจตนาตั้งเป้าหมายก็คิดหาทางที่จะทำให้มันดีอย่างน้อยมันก็ไม่เสียหมดนี่ถ้าเราจะคิดมากกว่านั้นก็เราตราบใดที่อยู่ในกิจการแบบนี้นี่เราไม่มีทางเลี่ยงที่เราจะมีส่วนร่วมในการที่จะทำสิ่งที่เสียหายนั้นเราเลี่ยงดีกว่าออกไปเลยใช่ไหมถ้าเราหาธุรกิจการงานที่มันทำให้ปลอดโปร่งและเป็นกิจการงานที่ดีที่มีประโยชน์แท้จริงได้เราไปอะไรเงี้ย
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แต่ละบุคคลต้องตัดสินใจเองใช่ไหมก็แต่ว่าเราจะเห็นว่ามันมีทางที่เราจะพิจารณาแก้ไขแล้วก็ปรับไอ้พวกเรื่องของโทษข้อเสียหายกับฝ่ายคุณความดีเนี่ยเรามีทางแก้ไขปรับปรุงยักเยื้องได้เยอะไม่ใช่จะต้องไปคิดอยู่ชั้นเดียวมีแง่อะไรพอจะเห็นไหมฮะเห็นนะก็นี่เลยอย่างน้อยก็คือว่าเอาไอ้สถานการณ์นั้นมันดีหรือร้ายก็แล้วแต่เนี่ยทำให้เป็นประโยชน์มากที่สุดเนี่ยอันนี้สำคัญนะมันจะร้ายจะดีเราต้องหาทางทำให้เป็นประโยชน์ก็แม้แต่ชีวิตของเราเนี่ยเราไปเจอสถานการณ์ร้ายที่อย่างว่าชีวิตเราเองประสบทุกข์เนี่ยใช่ไหมประสบทุกข์ประสบปัญหาเราก็ต้องหาประโยชน์จากมันให้ได้แล้วก็หาประโยชน์จากมันบางทีก็ได้มากด้วยอย่างน้อยเราไปทำธุรกิจไม่ดีเนี่ยเราก็ถือโอกาสเลยในแง่ด้านหนึ่งไอ้เรื่องพฤติกรรมเราก็มีโอกาสใช้ธุรกิจการงานนั้นเป็นทางหนึ่งก็เรียนรู้เข้าใจสังคมนี้เลยบางทีไปไอ้ธุรกิจที่กิจการที่ไม่ดีเนี่ยทำให้เรารู้เข้าใจอะไรเรื่องราวกลไกในสังคมนี้ปัจจัยบางอย่างที่เราไม่อาจจะมีโอกาสเรียนรู้ในด้านอื่นเรากลับมีโอกาสเรียนรู้เราเข้าใจสังคมนี้ลึกซึ้งขึ้นเราเห็นทางแก้ปัญหาเพราะเราได้มามีประสบการณ์เรื่องไม่ดีนี่แหละเราเวลาถ้าเกิดเรามีโอกาสดีเราได้เรียนรู้มาแล้วเราเห็นช่องทางแก้ปัญหาดีกว่าคนอื่นคนที่ไม่ได้มีโอกาสมาเรียนรู้แพ้เราอีกใช่ไหมจริงไหมล่ะนะก็กลายเป็นว่าไอ้ที่การที่เรามาเกิดทำอะไรที่เราอาจจะไปเที่ยวเสียใจว่าเราเสียหายแต่กลายเป็นว่ามันกลับเป็นช่องดีให้เราทำประโยชน์ได้มากกว่าใช่ไหมเราก็ถือโอกาสเรียนรู้สิเราเข้าไปอยู่ในระบบนี้กิจการนี้เนี่ยเรารีบหาปัญญาแสวงหาความรู้วิเคราะห์แยกแยะเรียนรู้ได้เยอะเลยปัญญาพัฒนาใช่ไหมแล้วก็พัฒนาตัวเองในแง่จิตใจว่าปรับปรุงจิตใจให้มันดีว่าเรามาอยู่ในสภาพแวดล้อมนี้มันมีโอกาสถูกล่อถูกดึงมีสิ่งล่อเร้าชักจูงไปในทางไม่ดีมากเราต้องเข้มแข็งตั้งหลักไว้ให้ได้นะใจสู้ว่าเราจะต้องดำรงตัวเองให้อยู่ในความดีให้ได้นะอันนี้ก็ฝึกความเข้มแข็งเราก็ได้อีกนะแล้วพฤติกรรมต่างๆเราก็ฝึกตัวเองให้มีความสันทัดจัดเจนในการสัมพันธ์กับผู้อื่นในการอะไรต่างๆเหล่านี้นะเราก็เก่งไปหมดในการพูดจาปราศัยอะไรต่างๆเราก็ใช้วิชาอาชีพการงานเนี่ยเป็นแหล่งพัฒนาตน แล้วการทำงานนี่ประโยชน์ที่ได้มากอย่างยิ่งก็คือการพัฒนาตัวเองการพัฒนาชีวิตอย่าให้ขาดไปขาดบางคนเนี่ยทำงานแล้วก็งานเด็กงานเหนื่อยแล้วเลยไปทุกข์ซะอีกถ้างานมันทุกข์มันยากถือโอกาสเลยเป็นแดนพัฒนาตนที่ดีเลยนะยิ่งงานยากงานลำบากเนี่ยนะถ้าคนรู้จักใช้แล้วพลิกกลับมาเป็นแดนพัฒนาชีวิตอย่างดีเลยเพราะปัญหาและเรื่องยากคือเครื่องฝึกมนุษย์ที่ดีมากอย่างที่เคยพูดบ่อยๆยิ่งยากยิ่งได้มากงานยากยิ่งได้ฝึกตนเองมากถ้างานมันง่ายไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมเดี๋ยวทำมันก็ผ่านไปถ้าหากว่างานยากนี่กว่าเราจะผ่านนี่เราได้เยอะแต่ใจเราต้องเตรียมให้ถูกนะถ้าใจเราเตรียมไม่ถูกเราก็เกิดความท้อถอยเกิดความฝืนใจเกิดความทุกข์แทนที่จะได้กลับไม่ได้ซ้ำเติมตัวเองเพราะนั้นพอเราเจองานยากเราต้องตั้งใจรับพลิกทันทีดีแล้วเจอมันเอาละแต่เราจะได้ละทีนี้เนี่ยก็นึกมองในแง่ที่ว่าเนี่ยนะแล้วพอใจเราตั้งรับปั๊บว่าดีแล้วเป็นโอกาสเราจะได้ฝึกตัวเองนะสภาพจิตมันเปลี่ยนทันทีจากจิตที่มันท้อแท้ทุกข์ฝืนใจมันก็กลับเป็นว่าเราได้โอกาสจิตดีเลยเนี่ยจิตดีและจิตดีตั้งรับสุขภาพจิตก็ดีพอใจมันดีอย่างนี้แล้วใจมันพร้อมมันก็เรียนรู้ได้ดีเลยปัญญามันก็มาสภาพจิตมันเป็นพวกฝ่ายจิตมันดีฝ่ายสมาธิมันมาปัญญามันก็เดินง่ายแต่ถ้าจิตมันไม่ดีแล้วปัญญามันก็ไม่เอาในเรียนรู้อะไรก็ไม่ได้เพราะนั้นเราต้องตั้งใจรับให้พร้อมคืออย่างเงี้ยเราต้องเรียกว่าทางธรรมะนี่ท่านสอนไว้ให้ปรับตัวเข้าสถานการณ์อะไรได้ทุกอย่างนะเองแกมาดีมาร้ายข้าเอาได้หมดเพราะงั้นต้องอย่างนี้นะแล้วเอาไปฝึกตัวเองก็คือว่าเราเจอสถานการณ์อะไรเนี่ยดีร้ายเราปรับใจ
รับมันได้ไหมเอาประโยชน์จากดันได้ไหมต้องได้หมดนะพอเห็นไหมฮะเห็นนะงั้นก็ไม่ต้องกลัวนะอย่างน้อยเราได้พัฒนาชีวิตของเราเนี่ยจากการทำงานเนี่ยงานการทุกอย่างอาชีพทุกอย่างนี่เป็นแดนพัฒนาคนอย่างดีเลยแต่ท่านก็ต้องมองช่องทางพัฒนาตัวเองแล้วเราเมื่อมองเห็นช่องทางเราก็ไปได้เลยแต่ถ้าเราไม่มีช่องทางไม่มีจิตไม่มีปัญญามองเห็นมันก็ตื้อตันไปหมดเลยแล้วแทนที่จะได้ก็เสียเลยเนี่ยทีนี้มองเห็นแล้วไปได้หมดได้ทุกอย่างอย่างที่ว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ฝึกศีลสมาธิปัญญานั่นแหละฝึกอะไรฝึกพฤติกรรมใช่ไหมเนี่ยตั้งแต่ทักษะความจัดเจนในการกระทำต่างๆใช้มือใช้เท้าเนี่ยการที่จะรู้จักไปใช้พฤติกรรมเช่นการเดินการไปหาผู้คนอะไรต่างๆไปเจรจาไปพูดจาฝึกในการพูดกับคนยังไงมันจะได้ผลอะไรต่างๆเนี่ยต้องฝึกหมดแหละครับคนเราเนี่ยแล้วคนเราฝึกดีที่สุดก็จากอาชีพการงานฝึกไปเถอะนะแล้วถ้าก็พูดในการรู้จักคบหาสัมพันธ์กับผู้คนทำไงการสัมพันธ์นั้นจะได้ผลดีแล้วก็ฝึกจิตใจของเราไปแล้วก็มีวินัยในตัวเองมีความเข้มแข็งมีความอดทนมีสติดีนะแล้วก็มีสมาธิอะไรต่างๆก็ฝึกจากงานเนี่ยได้มากและที่ได้มากที่สุดก็ปัญญานะคอยมองคอยสังเกตคอยจับคอยวิเคราะห์ปัญญาได้เรื่อยเลยนะเพราะฉะนั้นคนที่เขาพัฒนาก็มาจากอย่างนี้แหละฮะรู้จักเอาประโยชน์จากทุกสิ่งนะดีร้ายได้หมดขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ โยโตภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใดเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบแล้วสวากาโตเยนะภะคะวะตาธัมโมพระธรรมคือศาสนาที่พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใดตรัสไว้ดีแล้วสุปฏิปันโนยะถาภะคะวะโตสาวกสังโฆพระสงฆ์คือผู้ทรงธรรมวินัยซึ่งเป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใดเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วธรรมยังภะวันตังสัทธัมมังสัทธัมมังอิเมหิตากาเรหิยาคาระหังนาโรติเตหิอาภิปุณยามะข้าพระเจ้าขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมทั้งพระศาสดาและพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ข้าพระเจ้าได้ยกขึ้นปฏิสถานไว้ดีแล้วในที่อันสมควรอย่างยิ่งเช่นนี้กายทุโลปันเตภะคะวาตุจิราปรินิพพุตโตภิพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นแม้ปรินิพพานนานแล้วก็ตามข้าแต่พระองค์ผู้เจริญซึ่งยังประโยชน์อันยิ่งใหญ่แด่สาธุชนทั้งหลาย ไป
ปัจฉิมาชนกานุกัมปมานะกาอิเมตกาเรทุกตาปนากาลทุเตปฏิกันนาตุขอจงรับเครื่องสักการะบรรณาการของผลยากทั้งหลายเหล่านี้ด้วยเพื่ออนุเคราะห์แด่ปัจจุบันผู้เกิดแล้วในภายหลังด้วยธัมมาสังทิกรตังหิตายสุขายะเพื่อเป็นประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเถิดอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับกิเลสทั้งทุกสิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภวันตังอภิวาเทมิข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้เกิดผู้เบิกบานสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมพระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนัมมัสสามิข้าพระเจ้านมัสการพระธรรมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังนะมามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ท่านธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปภาคณมการังกะโรมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นพระอรหันต์ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นพระอรหันต์ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นพระอรหันต์ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองท่านธรรมยังพุทธาภิตุติงกะโรมาเสโยโสตัสสะตะโตราตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใดอรหันต์เป็นผู้ไกลจากกิเลสสั
มาสัมพุทโธเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิชาจารณสัมปันโนเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะสุขโตเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีโลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งอนุตตรบุริกธรรมสารถิเป็นผู้สามารถเกิดบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าตาตาเทวมนุษย์นังเป็นผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมภควาเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์โยอิมังโลกังสะเทวะกังสะมานะกังสะพรหมกังสัตตมนกัมมณิงปะจังสะเทวมนุสสังสยังอภิญญาสาธิอาภวะภเวเทติพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดได้ทรงทำความดับทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้วทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดามารพรหมและหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณธรรมพร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตามโยธรรมันเทเทติพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดทรงแสดงธรรมแล้วอาทิกัลยาณังไตรเราในเบื้องต้นมาเทกัลยาณังไตรเราในท่ามกลางปาริโยสานกัลยาณังไตรเราในที่สุดสัทธังกัลยาณังเกวัฏปริปุณังปริสุทธังสัมมัจจริยังปะกาเสติทรงประกาศพรหมจรรย์คือแบบแห่งการปฏิบัติงานประเสริฐบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงพร้อมทั้งอาถาพร้อมทั้งพยัญชนะธรรมมังภะคะวันตังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นธรรมมังภะคะวันตังศิรสานมามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าวหันธรรมยังธรรมาภิตุติงกโรมาเสโยโสนวาคาโตปัสสาวะตาธัมโมพระธรรมนั้นใดเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วสันทิติโกเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองอาคาลิโกเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และไม่พ้นได้ไม่จำกัดการเอหิปัสสิโกเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า
ท่านจงมาดูเถิดโอปัญญิโกเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวตาจะทางเวทิตาตัววิญโยนิเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนธรรมังธัมมังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระธรรมนั้นธรรมังธัมมังศิรสานะมามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระธรรมนั้นด้วยเสียงกลางหันธรรมยังสังฆาภิตุติงกะโรมะเตโยโสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นผู้ใดปฏิบัติดีแล้วโอ้ยสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ใดปฏิบัติตรงแล้วยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ใดปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ใดปฏิบัติสมควรแล้วญาติธรรมได้แก่บุคคลเหล่านี้คือญาตาริกุริกายุคานิอาคาปุริตาปุกาลานผู้แห่งบุรุษสี่คู่นับเพียงตัวบุรุษได้แก่บุรุษเยสัพพะคะวะโตสาวกสังโฆนั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าอาหุเนยโยเป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชาปาหุเนยโยเป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับทักษิเนยโยเป็นผู้ควรรับทักษิณาทานอัญชลีกรณิโยเป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลีอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสะเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าอามังสังฆังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระสงฆ์หมู่นั้นกามังสังฆังศิรสานะมามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเสียงกลางหันธรรมยังรัตนัตยาปนามคาทายโยเจวะสังเวคาปริติตานาปาทันจะปนามเตพุทโธสุสุโธกรุณามานโวพระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์มีพระกรุณาดุจท่วมมานพโยจันตสุตาภรยานโรจโนพระองค์ใดมีตาคือญาณันประเสริฐหมดจดถึงที่สุด
โลกัสสะภาคุปฏิเลสกาตะโกเป็นผู้ฆ่าเสียซึ่งบาปและอุปาทิเหตุของโลกวันทาภิพุทธังนะหัมมาทะเรนะตังข้าพระเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นโดยใจเคารพเพื่อธัมโมปฏิโปวิยตาสัจจตุโนพระธรรมของพระศาสดาสว่างรุ่งเรืองเปรียบดวงประทีปโยมัสสะภากามัสสะเพทะพิลโกจำแนกประเภทคือมรรคผลนิพพานส่วนใดโลกุตตะโรโยจัตถัสสะทิปันโนซึ่งเป็นตัวโลกุตตะและส่วนใดที่ชี้แนวแห่งโลกุตตะนั้นวันทาภิธรรมังอามาทะเรนะตังข้าพระเจ้าไหว้พระธรรมนั้นโดยใจเคารพเพื่อสังโฆสุเทตาปยติเทตาสันทิโตพระสงฆ์เป็นนาบุญนามยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันดีทั้งหลายโยนิตาสันโตสุขตานุโภตโกเป็นผู้เห็นพระนิพพานนาจารุตาสัตุกตมุนัยโลลาปะหิโนอริโยสุเมธโตเป็นผู้ละกิเลสเสื่อมโลเลเป็นพระอริยเจ้ามีปัญญาดีวันทามิตังตังนามาทะเรนะตังข้าพระเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นโดยใจเคารพเพื่ออิเทวะเมกันตาภิโกชเนยคังวัตถุทยังวันทยตาภิสังขตังปุญญังมยายังมะมัสสะตุภาชวามาโหตุเวกาสัพพาวะสิทธิยาบุญใดที่ข้าพระเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งวัตถุสามคือพระรัตนตรัยนานควรบูชายิ่งโดยส่วนเดียวได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้ขออุปาสวะทั้งหลายจงอย่ามีแก่ข้าพระเจ้าเลยด้วยอำนาจความสำเร็จการเกิดจากบุญนั้นอิทาจทาคโตโลเทอุปันโนพระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้อาระหังสัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ไกลจากกิเลสอาสรู้ชอบได้โดยเราเองธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกและพระธรรมที่ทรงแสดงเป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์อุปัฏฐานิโกปารินิพพานิโกเป็นเครื่องสงบกิเลสเป็นไปเพื่อปารินิพพานสัมโพธิภามีสุขตาภเวทิโตเป็นไปเพื่อความรู้พร้อมเป็นธรรมที่พระสุคตประทานมยันตังตามวันสุตวาเนวังชานามาพวกเราเมื่อได้ความธรรมนั้นแล้วจึงได้รู้อย่างนี้ว่าชาติปิทุกขาแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ชราปิทุกขาแม้ความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะปิทุกขังแม้ความตายก็เป็นทุกข์โสกปาริเกวะทุกขโทมนาสุปายาสาปิทุกขาแ
แม้ความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์อาเพียติตังประโยชน์หมดทุกคนความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ปิเยนิวิประโยชน์หมดทุกคนความรักจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ยามที่ทางนรปฏิตามปิทุกขังมีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ตามที่เตนะปัญจุปาทานะขันธาทุกขังว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์เตยะทิทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คือรูปุปาทานขันโธขันธ์เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูปเวทนุปาทานขันโธขันธ์เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนาสัญญูปาทานขันโธขันธ์เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญาสังขารูปาทานขันโธขันธ์เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขารวิญญาณูปาทานขันโธขันธ์เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณเยตังสริยายะเพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้อุปาทานทั้งเหล่านี้เองคารมาโนโตภควาจึงทางผู้มีพระภาคเจ้านั้นเมื่อยามทรงพระชนอยู่เอวังเต้าลังสาวะเทวิเนติย่อมทรงแนะนำสาวกทั้งหลายเช่นนี้เป็นส่วนมากเอวังปามาจะปนาจะปะคะวะโตสาวะเกตุอนุสาสนีพระอุลาภวะจัตติหนึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นย่อมเป็นกายในสาวกทั้งหลายส่วนมากมีส่วนคือการจำแนกอย่างนี้ว่ารูปังอนิจจังโลกไม่เที่ยงเวทนาอนิจจังเวทนาไม่เที่ยงสัญญาอนิจจังสัญญาไม่เที่ยงสังขาราอนิจจังสังขารไม่เที่ยงวิญญาณังอนิจจังวิญญาณไม่เที่ยงรูปังอนัตตารูปไม่ใช่ตัวตนเวทนาอนัตตาเวทนาไม่ใช่ตัวตนสัญญาอนัตตาสัญญาไม่ใช่ตัวตนสังขาราอนัตตาสังขารไม่ใช่ตัวตนวิญญาณังอนัตตาวิญญาณไม่ใช่ตัวตนอาเปสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงสาเปธัมมาอนัตตาติธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนดังนี้เตนะยังโอตินามาพวกเราทั้งหลายเป็นผู้ถูกครอบงำแล้วชาติญาณโดยความเกิดชรามัรเนนะโดยความแก่และความตายโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมานาเตหิอุปายาเตหิโดยความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจทั้งหลาย
ทุกข์ทินานเป็นผู้ถูกความทุกข์อย่างเอาแล้วรู้จักปริทานเป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้วอาเปวนานิมาสเกวราสัตุคาสันตาสาอันตกิริยายัญญาเยธาติทำจะหายการทำที่ดูดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้เยระบารินิพุตังทิจังวัตวันตังอุทิสาระหันตังสัมมาสัมพุทธังเราทั้งหลายอุทิศเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ไกลจากกิเลสราชรู้ชอบได้โดยเข้าเองแม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นตาทาอาคารัตมาอนาคาริยังปาปจิตาเป็นผู้มีศรัทธาออกบวชจากเรือนให้เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้วตาสามิงภควาติพรหมจริยังจารามาประพฤติอยู่ซึ่งพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นวิปุนาสิลาชาเยวัตมาปนาถึงพร้อมด้วยสิกขาและธรรมเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตของภิกษุทั้งหลายตามโนกรรมจริยามหิมาสเทวราชตุการคันตาสหันตกิริยายะอังวาสตุขอให้พรหมจรรย์ของเราทั้งหลายนั้นจงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เถิดทิรามารินิพุตังทิตังภควาตังสารนังคตังเราทั้งหลายช่วยถึงแล้วซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นเป็นสารณะธรรมันจะสังฆัญจะถึงพระธรรมด้วยถึงพระสงฆ์ด้วยกานาภวะตวะชาตนังยะธาสติยะธาพลังมนสิกาโรมานุปฏิปทามาอยากทำลายใจอยู่ปฏิบัติตามอยู่ซึ่งธรรมสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าในภาสติกำลังข้าได้โดยปฏิปฏิขอให้ความปฏิบัตินั้นของเราทั้งหลายที่มาจากเทวราชทุกขันทันทาสหันตกิริยายาสังวัตตุจงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เถิด ขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้มาบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนคนดีผู้เจริญในศีลในธรรมทุกท่านพร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้บุญศีลบุญทานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีพระสยามเทวาธิราชพระบรมธาตุดอยสุเทพและครูบาเจ้าศรีวิจัยเป็นต้นขอได้โปรดมาอภิบาลปกปักรักษาพระสงฆ์พระเจ้าพระเนนเถนน้อยและท่านผู้รับฟังรายการทุกคนทุกท่านเพื่อปากันมีความสุขกายสุขใจเหมือนกันทุกตนทุกองค์ทุกผู้ทุกคนตลอดกาลนาน
มาแถมแล้วเน้อเสียงก้องเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาเยี่ยมมาใจท่านสาธุชนคนดีตั้งหลายถึงบ้านถึงจองเพื่อเอาธรรมะแบบรากหญ้าแบบธรรมดามาฮือพ่อแม่พี่น้องตั้งหลายฟังก่อนที่จะได้ฟังนี้ขอเชิญชวนมวลพุทธบริษัททั้งหลายไหว้พระเหมือนกับนักมวยไหว้ครูระลึกถึงครูบาอาจารย์ก่อนผู้ที่ไปแสวงหาสัจธรรมสี่อสงไขยปลายแสนมหากัปและ10 ชาติปางสุดท้ายได้เกิดมาเป็นพญาเวสสันตละตาลเข้าของทรัพย์สมบัติสละบัลลังก์ไปบวชเป็นพระฤาษีตาลเมียตาลลูกบำเพ็ญขนาดนักจนได้ตรัสรู้เฮาไหว้ครูบาอาจารย์เนี่ยก่อนเน้ออาลังหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบหันทัพไมยังพุทธัสสะภควโตบุพาภะคณะมะกะลังกะโลมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสาธัมมสาละถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิเจปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญจลิกาละนิโยอนุตตะลังปุญญเขตังโลกัสสาติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามกาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคละมุตตมังการฟังธรรมตามกาลเวลาเป็นมงคลอันประเสริฐมาแล้วเนอะเสียงก้องเสียงก้องเสียงมองต่ำเข้า
เสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาแล้วมาถึงบ้านมาถึงเฮือนมาถึงในวัดมาถึงในที่นอนมาถึงในมุ้งในสุดถึงครัวเรือนถึงห้องน้ำมาถึงในรถมาถึงกุฏิกุฏางเพื่อให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังธรรมะอันเป็นอาหารทางจิตทางใจตุลุงจะได้ย้ำแถมคำหนึ่งว่าอาหารก็ดีน้ำก็ดีข้าวก็ดีลมหายใจทุกวันนี้ก็ดีอันนี้เป็นอาหารทางร่างกายเฮาได้กินเข้าไปทุกวันบัดเดียวนี้กินเปี่ยวเมื่อค่ำเมื่อคืนปุ่นพอดึกพอดื่นตีหนึ่งตีสองก็มีอาหารกินบ้านเฮาเมืองเฮาบ่เดือดร้อนบ่มีภัยกั้นตายอันนี้เป็นอาหารบำรุงร่างกายความรู้ต่างๆที่เปิ้นมีโรงเรียนอนุบาลโรงเรียนประถมมัธยมตลอดถึงปวสปวชวิทยาลัยต่างๆช่างกลช่างยนต์ช่างวาดช่างแต้มช่างเขียนและมหาวิทยาลัยตั้งแต่ปริญญาตรีถึงปริญญาเอกมีหมดในบ้านเฮาเมืองเฮาจะเรียนอันหยังศึกษาอันหยังเป็นวิชาชีพสะดวกสบายทุกอย่างอันนี้เป็นอาหารเข้าทางสมองเอาก็บ่อึบบ่อยากบ่กั้นสักอย่างส่วนธรรมะนี่เป็นอาหารทางจิตทางใจในพระพุทธศาสนาของเฮานี่เน้นทางใจถ้าว่าคนเฮามีศีลมีธรรมแล้วบางหันแก้ตัวบางหันแก้ได้บางหันแก้หมู่แก้คณะโลกเฮาจะสันติภาพบ่ต้องรบราฆ่าฟันบั่นแตงกันทุกวันนี้ที่ฆ่าฟันบั่นแตงกันเพราะเหตุว่าบ่มีอาหารทางใจโลภแต่ตัณหันแต่ได้พิษกันเถียงกันหันแก้ตัวอาฆาตเครียดแค้นพยาบาททำไปเพื่อหวังเข้าปากเข้าท้องอย่างเดียวบ่หวังเพื่อความสุขความสมบูรณ์ของโลกของพลเมืองของโลกมกมุ่นอยู่ในทรัพย์สมบัติจนคณะนี้เรียกว่าวัตถุนิยมอยู่บ่ม่วนกันเพราะวัตถุนิยมของทรัพย์สมบัติเกินไปมีแล้วมีแถมเอาแล้วเอาแถมของเชื้อนั้นจะผิดกฎหมายบ้านกฎหมายเมืองผิดศีลผิดธรรมบ่เข้าใจเอากันซื่อๆจ้านะแล้วความเดือดร้อนวุ่นวายก็เกิดขึ้นเพราะคนเฮาขาดอาหารทางใจในพระพุทธภาษิตกล่าวไว้ว่ามโนบุพังคมะธรรมามโนเศรษฐามโนมายาแปลว่าธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานสำเร็จที่ใจถ้าใจเฮามีศีลมีธรรมแล้วกายก็อย่าบับไปทำประพฤติชั่วกำปากกำคอก็บกะเกะกะละลานไผถ้าใจบบเต็มเปี่ยมด้วยคุณธรรมแล้วจะทำไปเลยเพราะขาดคุณธรรมซึ่งเป็นของจีรังและยั่งยืนตัวทุกอย่างอยู่ที่ใจถ้าใจมีศีลมีธรรมเพราะฉะนั้นตุลุงจึงเอาธรรมะมาประกาศให้พี่ให้น้องตั้งหลายฟังทุกวันขอให้คนเฮานั้นได้เอาธรรมะมาใส่ทางจิตทางใจคือหนักๆแล้วสันติภาพจะเกิดขึ้นในบ้านในครอบครัวในประเทศชาติบ้านเมืองถ้าบ้านหลังใดขาดคุณธรรมศีลธรรมบ่มีไอ้อย่างป้อนเข้าโรงงานมันก็จะวุ่นวายอย่างที่เอาหูเอาหันกันนอกอกนอกใจกันบ่เบ้อเพราะว่าบ่มีธรรมะป้อนเข้าโรงงานคือใจหมู่นี้เป็นต้นในหลวงเปิ้นเคยพระราชทานโอวาทให้แก่เจ้าบ้านเจ้าเมืองว่ากระดุมเม็ดใด
ถ้าใส่ผิดกระดุมเม็ดต่อไปนั่นก็ผิดหมดหมายความว่าถ้ากึดใจเนี่ยบดีแล้วมันก็บดีไปหมดถ้ากึดใจว่าจะทำดีเหมือนกับกระดุมเม็ดแรกมันถูกมันก็ถูกต้องไปหมดวันนี้จึงได้นำเอาธรรมะมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายฟังแถมครั้งหนึ่งเคยมีคนโทรศัพท์มาถามว่าขอให้ตุลุงเล่าเรื่องเศรษฐีขี้จิแล้วไปตายไปเกิดเป็นหมาก็เพราะใจมันขี้จิใจมันตนีแล้วไปเกิดเป็นหมาเฝ้าทรัพย์สมบัติตัวเองนิยายธรรมะเรื่องนี้ชื่อว่าโตไทยพราหมณ์เกิดมาท่ามกลางพ่อแม่ที่มีทรัพย์สมบัติมหาศาลแล้วพ่อแม่บ่กินบ่ทานสักอย่างแม่ตายไปก่อนเหลือกับพ่อจะกินกัวผานจะตานกัวเสี่ยงมีถลายคำอันหนึ่งเปิ้นห้องถลายมันจะเป็นธาตุในการทลาดธาตุทองคำจะเอาฮื้อไผ่กัวเปิ้นหูเอาไปฝังไว้ปรากฏว่าภายหลังโตไทยพราหมณ์นี่ตายแล้วไปเกิดเป็นหมาแล้วอยู่กับลูกสาวของตัวเองหมานั้นก็หูกำจำเนี่ยยังก็เนี่ยได้หมดตามนิสัยของหมาปกติหมานี่เปิ้นจะเห่าจะคางงงหมาตัวนี้ห้องบ่เหมือนเปิ้นห้องงืดห้องตึงวันเจ้าของหมาอันเป็นลูกในอดีตเมื่อเป็นคนก็ห้องอยู่หั่นน่ะก็เลยถามบ้างมาเฮ้ยไปห้องอย่างจังอันเป็นจะใดมันก็ห้องงึดออกนอกบ้านไปเจ้าของก็ไปตยไปเข้าไปถึงที่หลุมฝังถาดไว้เอาติ่นเข้าเคลียคดยังเขาหันมาคดหูเนี่ยคดดมเจ้าของมาก็ว่าไอ้อย่างมีสักอย่างกล้าล่นไปเอาเสียมปิกมาขุดลงเป็นไปได้ถลายคำขึ้นมาเอามาไว้แล้วหมาตัวนั้นก็ตายอกแตกตายเลยมันห่วงทรัพย์สมบัติของมันอันนี้มีคนโทรศัพท์มาถามตุลุงก็เลยเล่าให้ฟังใจเพราะจิตใจยังห่วงอะไรทรัพย์สมบัติเก่าของตนตายไปเกิดเป็นงูก็มีเฝ้าทรัพย์สมบัติตัวเก่ามาไปที่ไหนมีคนปะกันบ่อยๆเพราะว่าเฝ้าทรัพย์สมบัติของตัวเองมิจฉาวณิชชาคือขายครัวที่บ่เป็นประโยชน์ที่จะเดือดร้อนในพระพุทธศาสนาเปิ้นว่ามิจฉาวณิชชาวณิชชานี่คือค้าขายมิจฉานี่ของบดีในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธอยากจะให้ใสสะอาดขายไอ้อย่างพ่องที่มันบดีเมื่อตะวานี่ตอบไปได้3 กรรม 1. ค้าขายมนุษย์ 2. ค้าขายยาพิษ 3. ค้าขายสัตราอาวุธข้อที่ 4นี้ค้าขายยาเสพติดของเมาของดื่มของเมา 5. นี้ค้าขายสัตว์ที่เปิ้นจะเอาไปฆ่ามี5 ข้อด้วยกันเพราะลูกสาวเปิ้นต้องการให้ฟังแล้วจะเอาไปตอบในโรงเรียนมี5 ข้อด้วยกันเอาคนไปขายค้าขายมนุษย์ค้าขายยาพิษต่างๆที่กินเข้าไปสาบเข้าไปแล้วตายค้าขายสตรางอาวุธขายหอกขายดาบขายปืนค้าขายของมึนเมามีสุรายาเมาค้าขายสัตว์ที่เปิ้นอย่าไปฆ่าในฐานะที่เป็นเฮาชาวพุทธควรงดเว้นขาย5 อย่างนี้เพราะแต่ละอย่างนั้นมันเป็นพิษเป็นภัยล่อแหลมต่อชีวิตเป็นอย่างมากเอาคนไปขายจะไปขายโดยวิธีใดก็ตามขายคนต่างด้าวเอามาขายต่อเอาคนบ้านเฮาจุเอาไปซาอุดิ
อาระเบียเอาไปจอร์แดนเอาไปที่ต่างๆไปถึงแล้วมามีงานเปิ้นทำจุเปิ้นเอาไปว่าเวอยู่ในบ้านเมืองเปิ้นอันนี้เปิ้นบอกว่าเป็นบาปเป็นกรรมอันหนักลองคิดใจกวยถ้าเปิ้นเนี่ยฮือเฮาเชื่ออันแล้วเฮาจะเป็นใจเป็นเชื่อใดพ่องจะว่าเวอยู่ในต่างประเทศบ้านเปิ้นเมืองเปิ้นไปถามไผอู้ก็บ่ฮู้เรื่องอันยังมีที่ไหนก็บ่ฮู้เรื่องว่าเวอยู่ต่างบ้านต่างจองบุคคลคนนี้ถ้าทำเจออี้ได้จะฆ่าลูกได้ฆ่าเมียได้ฆ่าพ่อฆ่าแม่ได้กาขายมนุษย์หรือจุละอ่อนไปขายไปบำรุงคนที่มีกามารมณ์รุนแรงขายไม่ย่าไม่ยิงหมู่นี้เป็นต้นอันนี้เป็นค้าขายมนุษย์ทั้งนั้นในฐานะที่เขาเป็นเจ้าพุทธเปิ้นบอกว่าอาชีพที่เป็นมิจฉาชีพมาควรที่จะดีทำอาชีพทุจริตเดือดร้อนลองคิดใจดีๆเนอะบางคนก็บ่เคยได้ยินกำเพื่อนะบอกว่ากินหัวคิ้วหัวเคิวในกับแม่นกันหมดอะกาขายมนุษย์หมดกินแห้งเพิ่นตัวบ่ได้ออกบ่าออกแหงใจสมองทุจริตอย่างเดียวขอฮื้อได้สตางค์เป็นดีกันบุคคลที่เฮาขายไปแล้วจะทุกข์จะยากจะลำบากลำบนเต้าใดถ้าเปิ้นจุเอาลูกเฮาไปขายเฮาจะเจ็บใจก็เฮาจะม่วนใจก็เฮาบ่ได้กึดลองเป็นลูกเฮาหลานเฮาหรือว่าจุเมียเฮาละจากเฮาไปมันจะว้าเวขนาดไหนบุคคลจำพวกนี้เปิ้นว่าคบหาสมาคมบ่ได้มุ่งแต่จะเอาเงินอย่างเดียวมันหมดไม่จัดนี้กินจัดนี้ก็หมดจัดนี้สองสตราอาวุธตั้งแต่ลูกปืนและปืนหมู่นี้เอาไปฟันอย่างก็บ่ได้นอกจากเอาไปยิงกันเอาไปล่าสัตว์ตายเอาชีวิตปิดชีวิตเปิ้นเพื่อเอาร่างกายเปิ้นมาใจยิงกันฆ่ากันเดือดร้อนตึงวันก็เพราะมีคนขายอาวุธขายมีดที่เอาใจเนี่ยการมุยที่เอาใจเนี่ยการอันนี้คงจะบ่เป็นหยังมีดแถมอย่างสปาร์ตาการอย่างกานี่มันเอาใจกันยังมาได้นอกจากจะไล่ฟันกันอย่างเดียวอันนี้เปิ้นว่าเฮาบ่ควรเอามากามาขายมีดขายอาวุธที่ฆ่ากันหนึ่งขายมนุษย์สองขายสตราอาวุธสามขายยาพิษที่กินเข้าไปดมเข้าไปแล้วมีอันตรายปิดชีวิตคนไปถูกยาพิษแต่แล้วตายกับตายในฐานะที่เขาเป็นชาวพุทธเปิ้นก็ว่าบัดดีเอามาขายมันจะทำให้คนได้พรากจากกันอยู่ดีๆไปถูกยาพิษตายมาว่ายานั้นจะเป็นยาเบื่อคนกะเบื่อสัตว์กะเบื่อปู่เบื่อป่าก็ตามถ้าเราเป็นชาวพุทธที่เคร่งครัดต่อศีลต่อธรรมบอดดีเอามาขายแล้วมีแถมอันหนึ่งเรียกว่าขายสุรายาเมากินไปแล้วมันมาสร้างสรรค์หัวกินก็มาเดือดร้อนกับเมียกินก็เดือดร้อนกับลูกกับเต้าตุเจ้ากินแถมซ้ำให้คุณงามความดีที่ทำมาสร้างวัดสร้างวาหมดลึกตุเจ้าเมาเหล้ากินเหล้าบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวอย่างสักอย่างสเปะสปะอยู่ในวัดหันจ้างตัวเต้างูหันงูตัวเต้าจ้างกินเข้าไปแล้วเผลอสติทำให้สติขาดเป็นคนฮึกเหิมเป็นคนปากกล้ากลางแข็งไปสอนมาได้เพราะว่า
น้ำเหล้ามันซึงเข้าในสมองเราถึงจิตถึงใจเพื่อเขาเป็นดีเสดายคนจัดดีไปเป็นทาสของน้ำเหล้าไปเห็นแล้วเพราะมีคนเอาไปขายตุลงไปหันวัดหนึ่งเปิ้นมีการอบรมศีลธรรมกันเปิ้นปัดปั่นกันไปนุ่งขาวห่มขาวขาวเพื่อขาวเพื่อเปิ้นนิมนต์ตุลงไปเทศโอ้เทศได้ดีวันนั้นเกือบ2 ชั่วโมงแล้วเปิ้นมีกิจกรรมอย่างต่างๆที่จะต้องทำแถมเฮาก็เลยลาเปิ้นมาก่อนพอออกประตูวัดมาเอาเหี่ยแล้วตั้งโต๊ะขายเหล้าซุ่มกันหันเป็น10ป่ายเปิ้นไปฟังเทศบ่ไปนั่งแวดวงเหล้าแมะกำแพงวัดหั่นละอันยังเป็นลำเป็นเรือมันบ่มีอาชีพที่จะต้องทำนะกะมันน่าละอายเฮือตัวเก่าน่าละอายเฮือเจ้าหมู่ไผๆก็ไปวันนั้นไปปะใส่ร้านเหล้าตุลงว่าต้องพิจารณาเหี่ยก่อนมันอาจจะได้สตางค์ละเพราะว่าขายดีอะเพราะว่าวันนั้นบ่เปิ้นบ่ขายลูกจิ้นขายปลาบึกขายจิ้นทอดอะไรอย่างกันแต่บ่มีเหล้าแต่ร้านนั้นขายดีเป็นชาวพุทธแล้วบอกควรทำเจืออันมันหมดท่าไปเห็นบ่ตกบ่เสียงตลอดถึงยาบ้ายาเมาอย่างต่างๆที่เขาขายกันถึงวันเนี้ยมุ่งแต่จะได้เงินอย่างเดียวพอเปิ้นจับได้ยับได้ถูกข้องถูกขังก็อ้อนวอนขอความเป็นธรรมเตอะบ่เคยทำกำเตื้อครั้งนี้เป็นครั้งแรกศาสนาเฮานี่ตามเสรีภาพแต่ต้องพิจารณาให้ก่อนถ้าบ่มีกฎหมายบ้านกฎหมายเมืองเห็นแล้วคนเขาจะทำไปเลยเตื้อก็เป็นเจ้าเป็นนายเป็นคนหูคนหลวกแต่จิตใจนี่บ่หูบ่หลวกไปเหียไปอยู่ที่ไหนก็เมนโอเมนทราบคนเล่าหน้าจากขวัญกันยิ่งเป็นตุเจ้าพนายไปเนี่ยจะอ่านแถมซ้ำหายเพราะคนขายมันขายน้ำเหล้ากินแล้วมันบ่สร้างสรรค์กินแล้วมีแต่ทำลายบั่นทอนชีวิตของคนเกิดโรคภัยไข้เจ็บติฉินนินทาผัวเมียพิษหัวกันอันสุดท้ายฆ่าสัตว์ที่เปิ้นจะเอาไปฆ่าโหอยู่ว่าเปิ้นจะเอาไปฆ่าแล้วเอามาขายเข้าโรงงานมีเปรอะเปเตอรวยแต่หาความสุขบ่ได้ปลายหลังมาพอเท่าแก่น้อยเต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บเงินที่ขายงัวขายควายขายชีวิตเปิ้นไปฆ่าเอามายาตัวเห็นติ๊กโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนเพราะฉะนั้นในฐานะที่เฮาเป็นชาวพุทธเป็นพุทธบริษัทเป็นลูกของพระเจ้าแผ่นดินลูกของพระพุทธเจ้าบ่สมควรอย่างยิ่งที่จะกล้าขายสิ่ง5อย่างนี้วันนี้ได้เอากรรมที่ปอกออกเปิ้นโทรศัพท์มาถามให้ตุลุงอธิบายไปเรียบร้อยกูอย่างแล้วเนอะเพื่อให้ญาติให้โยมได้มีความเข้าใจไปนับได้นับก้านับได้นับขายของบดีเอาไปให้เปิ้นของดีเอาให้ตัวถ้าคนเขาตายไปอย่างหมดในโลกนี้เขาจะอยู่จะได้ตึงวันนี้จำเป็นจะต้องอาศัยพลโลกเปิ้นก็เพิ่งอาศัยเฮาก็อาศัยเปิ้นคนเนี่ยให้ใส่สวนก็อุ่นใจขายคนขายก็เปิ้งคนเนี่ยให้ใส่สวนเอาผักเอาไม้ในให้ในสวนเปิ้นประขายเอากินกำไรมีจิตใจเที่ยงตรงเที่ยงธรรมมันมีความจำเป็นที่คนเขาจะต้องศึกษาพระธรรมคำสอนตุลงได้นำมาเสนอพี่น้องทั้งหลายหันว่าผมควรที่เขาจะหลีกเว้นสิ่งเหล่านี้
ค้าขายถูกต้องตามศีลตามธรรมผักไม้ไส้เครือหมู่นี้เป็นอาหารการกินให้คนได้สร้างสรรค์ให้คนได้อยู่เย็นเป็นสุขต่อไปเพื่อให้วุฒิจำเริญใจสืบต่อไปเจริญก้าวหน้าอันนี้ก็ขอนำมาฝากมาฝังไว้ถ้าภายได้กล้าได้ขายหมอกพอหายพอดีก็ย่างได้ก็ไปกล้าขายอันอื่นเนี่ยถ้าย่างก็ได้ก็พอหายพอดีเหี่ยก่อนก็ออกไม่ออกอารมณ์ของเฮานี่มันมีอยู่หลายอารมณ์ด้วยกันฟังไปเรื่อยๆเนอะตุลงจะย่างเหี่ยก่อนเนอะวันนี้นะฟังดีๆก่อนแล้วมาอู้กันยกมือไหวเนอะขอให้อยู่ดีมีสุขอายุมันขวัญยืนหิมากาขึ้นมีโชคมีลาภเนอะสัพพโลคาวินิมุตโตสัพพสันตาปวัสสิโตสัพพเวระมติกันโตนิพพุโตจตุวังภวะสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาสตุมาเตภวะตวันตรายโยสุขีที่ขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังอุทธาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์เพื่อบำบัดสัมผัสอันเกิดจากเรือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายยาวาเทวาวิริโกปินาปฏิจาธนาทังและเพียงเพื่อปกปิดอวัยวะอันให้เกิดความละอายปาติสังขายโยนิโสปินทปาตังปาติเสวามิเราย่อมพิจารณาโดยแยกคายและชั้นบิณฑบาตนิวาทบายาไม่ให้เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานนามาทายาไม่ให้เป็นไปเพื่อความเมามันเกิดกำลังพลังทางกายนามันธานายาไม่ให้เป็นไปเพื่อประดับนาวิภูสนายาไม่ให้เป็นไปเพื่อตกแต่งยาวาเทวาอิมาสกายาสาธิติยาแต่ให้เป็นไปเพียงเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ยาปานายาเพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพวิหิงสุปาราติยาเพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากทางกายพระมจาริยานุกหายาเพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์อิติปุรานันจะเวทนังปาติหังคามิด้วยการทำอย่างนี้เราย่อมระงับเสียได้ซึ่งทุกขเวทนาเก่าคือความหิวนาวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิและไม่ทำทุกขเวทนาไม่ให้เกิดขึ้นยาตาราจะเปภาวิสติอนาววัจตาจะปาสุวินาโรจติหนึ่งความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วย
ความเป็นผู้หาโทษมิได้ด้วยและความเป็นอยู่โดยผาสุกด้วยจากมีแก่เราดังนี้ปาติสังขายโยนิโสเสนาสนังปาติเสวามิเราย่อมพิจารณาโดยแยกคายแล้วใช้สอยเสนาสนะยาวาเทวาสิตัสสะปาติฆาตายาเพียงเพื่อบำบัดความหนาวอุณนาสะปาติฆาตายาเพื่อบำบัดความร้อนทั้งสามกัสสวาตาตาปาสิริงสาปาสัมภาสานังปาติฆาตายาเพื่อบำบัดสัมผัสอันเกิดจากเรือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายยาวาเทวาอุตุปาริสยาวิโนทนังปาติสัลลานารามัทธังเพียงเพื่อบรรเทาอันตรายอันจะพึงมีจากดินฟ้าอากาศและเพื่อความเป็นผู้ยินดีอยู่ได้ในที่หลีกเร้นสำหรับภาวนาปาติสังขายโยนิโสภิลานะปัจจยะเภสัชฌะปริคารังปาติเสวามิเราย่อมพิจารณาโดยแยกคายแล้วบริโภคเภสัชบริคารนั้นเกื้อกูลแก่คนไข้ยาวาเทวาอุปันนานังเวยาภาธิกานังเวทนานังปาติฆาตายาเพียงเพื่อบำบัดทุกขเวทนาอันบังเกิดขึ้นแล้วมีอาพาธต่างๆเป็นมูลอาภยาปัชชาปรมัตตายาติเพื่อความเป็นผู้ไม่มีโรคเบียดเบียนเป็นอย่างยิ่งดังนี้นันธรรมยังปะภาจิตาพินหาปัจเจเวคณะปะทังพนามเสอาสาอิเมภิกขเวธัมมาดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมทั้งหลาย10ประการเหล่านี้มีอยู่ปาปาจิเตนะอาภินังปัจเจเวคิตาภาเป็นธรรมที่บรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดกาตเมทัสสะธรรมทั้งหลาย10ประการนั้นเป็นอย่างไรเล่าเววันนิยมนิยาชุปะคาโตติปาปาจิเตนะอาภินังปัจเจเวคิตาภังคือบรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าเราเป็นผู้เข้าถึงเฉพาะแล้วซึ่งวรรณะอันต่างอันพิเศษดังนี้ปาราปฏิปทาเมจีวิกาติปาปาชิเตนะอาภินังปัจเจเวคิตาภังบรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าการเลี้ยงชีวิตของเราเนื่องเฉพาะแล้วด้วยผู้อื่นดังนี้อัญโยเมอากาโปการานิโยติปาปาจิเตนะอาภินังปัจเจเวคิตาภังบรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าระเบียบการปฏิบัติอย่างอื่นที่เราจะต้องทำมีอยู่ดังนี้กาจินุโคเมอัตตาสีลโตนะอุปวัฏติติปาปาชิเตนะอาภินังปัจเจเวคิตาภังบรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าเมื่อกล่าวโดยศีลเราย่อมตำหนิติเตียนตนเองไม่ได้มิใช่หรือดังนี้กาจินุโคมังอนุวิจาบินยูสาพรหมจารีศีลโตนะอุปวัฏันติติ
ปาปาจิเตนะอาภินนังปัจจเวกิตาปังบัลปาจิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าเมื่อกล่าวโดยศีลเพื่อนสาพระมจารีที่เป็นบิณฑูชนใครครวญแล้วย่อมตำหนิติเตียนเราไม่ได้มิใช่หรือดังนี้สาเพหิเมปิเยหิมานาเพหินานาภาโววินาภาโวติปาปาจิเตนะอาภินนังปัจจเวคิตาปังบัลปาจิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าความพระพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นจากมีแก่เราดังนี้กรรมสกุมหิกรรมทายาโทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารโนยังกรรมังกริสามิกาลยานังวาปาปะกังวาตาสาทายาโทภวิสามิติปาปาจิเตนะอาภินนังปัจจเวคิตาปังบัลปาจิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าเราเป็นผู้มีกรรมเป็นของตนมีกรรมที่ต้องรับผลเป็นมรดกตกทอดมีกรรมเป็นที่กำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเราทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามเราจะเป็นผู้รับผลตกทอดแห่งกรรมนั้นดังนี้กาธรรมภูตัสสะเมรตินทิวาวิติปตันติติปาปาจิเตนะอาภินนังปัจจเวคิตาปังบัลปาจิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าวันคืนล่วงไปในเมื่อเรากำลังเป็นอยู่ในสภาพเช่นไรดังนี้กาจินุโกหังสุญญาคาเรอภิรามามิติปาปาจิเตนะอาภินนังปัจจเวคิตาปังบัลปาจิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าเราย่อมยินดีในโรงเรือนนั้นสงัดอยู่หรือหนอดังนี้อาทินุโกเมอุตริมนุสสธรรมาอาลามาริยญาณทัสสนะวิเศโสอาทิขาโตโสนังปัจฉิเมกาเลสะพระมจารีหิปุถโธนะมังกุภเวสามิติปาปาจิเตนะอาภินนังปัจจเวคิตาปังบัลปาจิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดว่าญาณทัสสนะอันวิเศษควรแก่พระอริยเจ้าอันยิ่งกว่าวิสัยธรรมดาของมนุษย์ที่เราได้บรรลุแล้วเพื่อเราจะไม่เป็นผู้เก้อเขินเมื่อถูกเพื่อนสาพรหมจารีด้วยการทำในภายหลังมีอยู่แก่เราหรือไม่ดังนี้หิเมโกภิกขเวทัสสะธัมมาดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมทั้งหลาย10ประการเหล่านี้แลปาปาจิเตนะอาภินนังปัจจเวคิตาปาเป็นธรรมที่บรรพชิตพึงพิจารณาโดยแจ่มชัดอยู่เนืองนิดอิติด้วยอาการอย่างนี้แล
สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอาวัตสังมายามาริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวาตาควรที่จะสังเวชอายังกายโยร่างกายนี้อาจิรังมิได้ตั้งอยู่นานอาเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณชุดโธอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจากนอนทับปาจาวิงซึ่งแผ่นดินการิงการังอีวาประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้อานิจจาวตาสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวายธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาจิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบูปะสโมสุโคความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งดังนี้สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมารันติจะมาริงสุจะมาริสเรตายแล้วด้วยกำลังตายอยู่ด้วยและจะต้องตายอีกด้วยตาเทวาหังมาริสามีเราก็จะต้องตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทิเมทาสังสโยความสงสัยในเรื่องตายนี้ย่อมไม่มีสำหรับเราอันธรรมยังอภินาปัจเจเวคณะปาทังพนามะเสชาราธรรมโมหิจารังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมหิพยาทิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สาเปหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง
กัมมัสสะโกมิกัมมะทายาโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกาลยานังวาปะปะกังวาตาสาทายาโทภวิสามิเราทำกรรมมันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเนหิอาภินังปัจเจเวกิตาปังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเถิดอันธรรมยังมรณสติกัมมทานังกโรมะเสอาทุวังโคเมชีวิตังชีวิตนี้เป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังเอกังสิกังความตายนั้นยั่งยืนโดยส่วนเดียวอาวาสังมายามริตาพังเราพึงตายเป็นแน่แท้มรณะปริโยสานังมีชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบมรณะปฏิภัทธังเมชีวิตังชีวิตของเราเกี่ยวเนื่องอยู่ด้วยความตายมรณะธรรมโมหิเรามีความตายเป็นธรรมดามรณังอนัตติโตจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้มรณังภวิสติความตายจะต้องมีโดยแท้ชีวิตินทริยังอุปาชิชิสติอินทรีย์คือชีวิตจะเข้าไปตัดมรณังความตายเอกังสิกังเป็นไปโดยส่วนเดียวแน่แท้แลหันธรรมยังธรรมุเทสาคาทาโยพนามเสอุปนิยติโลโกโลกคือหมู่สัตว์อัญชราต้อนไปอยู่อาทุโวเป็นผู้ไม่ยั่งยืนถาวรอาตาโดโลโกโลกไม่สามารถที่จะมีผู้ใดต่อต้านได้อานาภิสโรไม่มีผู้เป็นใหญ่อาสาโกโลโกโลกไม่มีสิ่งใดเป็นของตนสัพพังปหายะขมนิยังจำต้องละทิ้งสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไปอุโนโลโกโลกยังพร่องอยู่อาติโตเป็นผู้ที่ยังไม่อิ่มไม่เบื่อตัณหาทาโสจึงต้องเป็นท่าแต่งตัณหาตลอดไปนั่นธรรมยังเมตตาภรนังกโรมะเสอาหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพระเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุขนิทุกโขโหมิจงเป็นผู้ไร้ทุกข์อาเวโรโหมิจงเป็นผู้ไม่มีเวรอาพยาปะโชโหมิจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันอานิโคโหมิจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์สุขีอัตตานังปริหารามิจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดสัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ถึงความสุขสัพเพสัตตาอเวราโหนตุข
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรสัพเพสัตตาอัพยาปัชชาโหนตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันสัพเพสัตตาอานิฆาโหนตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดสัพเพสัตตาสัพพทุกขาปะมุญจันตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นจากทุกข์ทั้งมวลสัพเพสัตตารัตถสัมปติโตมาวิกาชันตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้พรากจากสมบัติอันตนได้แล้วสัพเพสัตตากัมมสกากรรมทายาทากรรมโยนิกรรมพันธุปฏิสารนาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกริสันติการลายานังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสันติจากทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปจากต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปหันธรรมยังสัพพปฏิทานากาทาโยพนามเสปุญญาสิทานิกาตัสสะญาณัญญานิกาตานิเมเตสัญจภาคิโนนตุสัตตานันตาปมาณกาสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้วเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทะโยทิทาเมจาปยาทิทาวาอัญเยมัชฌัตตเวริโนคือจะเป็นสัตว์เหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณเช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดีที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดีสัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางหรือเป็นคู่เวรกันก็ดีสัตตาติทันติโลกัสสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปัญเจกจตุโวการาสังสารันตาภวาภเวสัตว์ทั้งหลายทั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ก็ดียาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนะปัจจานันติเทวาเตสังนิเวทะยุงสัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดส่วนสัตว์เหล่าใดยังไม่รู้ส่วนบุญนี้ขอเทวดาทั้งหลายจงบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้มายาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสัทธาโหนตุอเวราสุขาชีวิโนเขมปะทันจะปะปนตุเตสาสาสิชะตังสุภาเพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรอยู่เป็นสุขทุกเมื่อจนถึงบทอันกระเสมกล่าวคือพระนิพพาน
ความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดขอเจริญพรอาจารย์วิทยากรแล้วก็ท่านผู้เป็นโยคีผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านวันนี้เป็นเวลาที่เราจะได้ศึกษาพระธรรมในแนวการปฏิบัติเป็นยังไงเราได้เจริญสติมาบ้างสติเกิดบ้างหรือยังเห็นตัวสติแล้วยังมาปฏิบัติธรรมเนี่ยถ้าเรายังไม่เห็นสติไปจะจับสติไม่ถูกเราเนี่ยก็เหมือนกับคนที่จะไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ถ้าเราไม่รู้จักตัววัวตัวควายไปเลี้ยงไม่ถูกจะคนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ถ้าไม่รู้จักตัวเป็ดตัวไก่ถามว่าจะเลี้ยงถูกไหมเนี่ยเดี๋ยวไปจับงูเขียวมาก็ได้คนปฏิบัติธรรมต้องรู้ธรรมคนปฏิบัติธรรมคนนั้นต้องรู้จักธรรมะถ้าคนไม่รู้จักธรรมะคนนั้นก็ไม่เข้าถึงธรรมเราจะเอาธรรมะเป็นที่พึ่งถ้าเราไม่รู้จักธรรมเราก็เข้าถึงธรรมไม่ถูกเราจะเอาธรรมะเป็นที่พึ่งเราต้องรู้จักธรรมะรู้จักธรรมะอย่างเดียวยังไม่พอต้องเข้าถึงธรรมด้วยคำพูดง่ายนะโยมเราเดินทางมาถึงศาลาปฏิบัติธรรมภูมิใจหรือยังเข้ามาใกล้ศาลาเนี่ยภูมิใจหรือยังเบาใจหรือยังสบายใจแล้วใช่ไหมเพราะมันใกล้แล้วเห็นหรือยังเห็นแล้วศาลาฝนตกป้องกันได้ไหมไม่ได้แดดออกป้องกันได้ไหมไม่ได้เห็นแล้วนะแต่ยังไม่เข้าถึงคนเข้าใกล้เนี่ยศาลาที่เราเข้าใกล้ยังไม่เป็นที่พึ่งอาศัยของเราเหมือนเราเรียนรู้ธรรมะรู้สติก็รู้ปัญญาก็รู้กายก็รู้จิตก็รู้เวลานั่งปวดขาทีไรโอ้ยว่างั้นเห็นไหมนี่แสดงว่ามีธรรมะรู้ธรรมะแต่ยังไม่เข้าถึงธรรมคนรู้ธรรมะแต่ยังไม่เข้าถึงธรรมคนนั้นเรียกว่ายังไม่สามารถเอาธรรมะเป็นที่พึ่งได้คนจะเอาธรรมะเป็นที่พึ่งคนนั้นต้องเข้าถึงธรรมเหมือนเราเห็นศาลาแล้วเราต้องเข้าถึงศาลายกมือมากก็ไม่ดีเดี๋ยวพวกมองมือคนจะเอาศาลาเป็นที่พึ่งคนนั้นต้องเข้าถึงศาลาเมื่อเข้าถึงศาลาที่เราเข้าถึงนั่นน่ะศาลานั้นจึงจะมาเป็นที่พักของเราฝนตกเราก็ไม่เปียกแดดออกเราก็ไม่ร้อนเพราะศาลาที่เราเข้าถึงมันป้องกันลมและแดดชั้นใดคนปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันคนเข้าถึงธรรมคนเข้าถึงธรรมที่เราเข้าถึงมันจะมาเป็นที่พึ่งของเราเพราะพระธรรมคำสอนเนี่ยเขาเรียกว่านิยานิกธรรม
นี่ภาษาของพระนะพระพุทธเจ้าตรัสว่านิยานิกธรรมแปลว่าธรรมนำผู้ปฏิบัติออกจากทุกข์ได้จริงนี่ถ้าเราเจริญวิปัสสนาและถอนทุกข์เจริญวิปัสสนาแล้วไม่ปวดไม่เมื่อยคนเจริญวิปัสสนาแล้วไม่เบื่อหน่ายถอนทุกข์ได้แต่ถ้าคนไม่ได้เจริญวิปัสสนาแล้วความทุกข์มันครอบงำเพราะอันนี้เราสวดมนต์ว่าธัมโมจะเทสิโตพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงไว้ดีแล้วนิยานิโกนำผู้ปฏิบัติออกจากทุกข์ได้จริงจำประเด็นไว้นะคนเรามีกี่ส่วนคนเรามีกี่ส่วน2 ส่วนนะยกไม้ยกมือ2นะไม่ใช่11นะฮะ2 ส่วน body and mind body ก็คือกาย mind ก็คือใจใช่ไหมคนเรามี2 ส่วนส่วนกายกับส่วนใจที่นั่งอะไรนั่งกายนั่งเกี่ยวกับเราไหม ตอบไปก่อนที่นั่งคือกายนั่งอะไรไปรู้ใจรู้ถามว่ากายเป็นรูปจิตเป็นนามเขาเรียกภาษาบาลีว่ามันแยกถ้าเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามมันถอนคำว่าอัตตาคนมี2 ส่วนส่วนกายกับส่วนใจที่นั่งอะไรนั่งกายนั่งเกี่ยวอะไรกับเราไม่เกี่ยวที่นั่งคือกายตัวรู้น่ะคือใจนั่งนานๆเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ถามว่านั่งอะไรนั่งอย่าพลาดนะจำคำต้นไว้ที่นั่งคือกายนั่งนานๆสุขหรือทุกข์เราก็บอกว่าทุกข์ตอนแรกว่าที่นั่งคือกายนั่งที่เป็นทุกข์คือกายทุกข์และเกี่ยวอะไรกับเรานี่คือเราต้องแยกหมายความว่าพระธรรมคำสอนเนี่ยท่านสอนให้เรารู้ความจริงความจริงที่นั่งคือกายนั่งไปนานๆเป็นทุกข์ที่เป็นทุกข์คือกายทุกข์ถอนอะไรออกถอนเราเนี่ยเกิดจากอะไรเอากายและใจมารวมกันเข้าคำว่าเราก็เกิดถ้าพูดภาษาสมัยใหม่ไม่ต้องไปฟ้องอาจารย์อังสนาถ้าพูดถึงว่าเราไม่เข้าใจเราไปยึดกายว่าเป็นเราไปยึดใจว่าเป็นเรานี่พาคำว่าเรานี่ภาษาบาลีว่าอัตตาอัตตาแปลว่าตนเอากายกับใจมารวมกันเข้าคำว่าเราก็เกิดโทษของการไม่ได้ไปกำหนดรู้ตามความเป็นจริงเมื่อเอากายกับใจมารวมกันเข้าคำว่าเราก็เกิดแล้วเวลากายเป็นทุกข์มันไม่ได้ทุกข์แต่กายใครทุกข์ด้วยใจทุกข์ใจทุกข์อย่างเดียวยังไม่พอเอาว่าเราทุกข์ใช่ไหมนี่คือถ้าพูดถึงภาษาคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่เขาเรียกว่าไวรัสมันลงโปรแกรมเราต้องลงแอนตี้ไวรัสลงเพราะอะไรเพราะป้องกันเนี่ยพูดถึงผู้ปฏิบัติธรรมเรียกว่าถอนวิปลาสธรรมวิปลาสคลาดเคลื่อนวิปลาสคลาดเคลื่อนเห็นผิดยึดสิ่งที่ผิดว่าถูกยึดกายว่าเป็นเรายึดจิตว่าเป็นเรานี่พระพุทธเจ้าจึงสอนว่ากายเนี่ยคือรูปจิตคือนามนี่กายเป็นรูปจิตเป็นนามพระสูตรเรียกว่ากายเรียกว่ากายใจเรียกว่ากายกับใจนี่สำนวนพระสูตรถ้าสำนวนพระวิธรรมกายเรียกว่ารูปจิตใจเรียกว่านามนี่จำไว้นะไม่ผิดกายเรียกว่ารูปจิตใจเรียกว่านามเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนาม
มันก็เลยถอนความเห็นผิดการที่จะไปถอนความเห็นผิดตัวนี้ศัพท์ภาษาเรียกว่าวิปัสสนาวิปัสสนาเนี่ยแปลว่าเห็นแจ้งถ้าเราเห็นแจ้งแล้วมันจะไปถอนความเห็นผิดสมัยเก่าเราเข้าใจผิดคิดว่ากายเป็นเราเนี่ยอย่างนั่งก็เรานั่งไอ้ที่จริงที่นั่งคือกายนั่งแต่เวลานั่งทีไรเป็นเรานั่งเห็นไหมยึดผิดและยึดถูกยึดผิดเพราะฉะนั้นธัมโมจะเทสิโตพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงไว้ดีแล้วเนี่ยดีแล้วก็คือถูกต้องนิยานิโกนำผู้ปฏิบัติออกจากทุกข์ปัญญาเกิดขึ้นมาถอนความเห็นผิดที่เป็นทุกข์คือกายเนี่ยถอนความเห็นผิดแต่ว่าถ้าเรามีกายมันก็ต้องเป็นทุกข์แต่ผู้ปฏิบัติวิปัสสนาปัญญาเข้าไปรู้ทันมันไม่ใช่เราปัญญาเข้าไปรู้เห็นตามความเป็นจริงมันเลยถอนคำว่าเราออกไปที่เป็นทุกข์คือกายทุกข์และเกี่ยวกับเราไหมตอนนี้นั่งนานๆเป็นสุขหรือเป็นทุกข์อะไรทุกข์กายทุกข์แล้วเกี่ยวอะไรกับเราไม่เกี่ยวนั่งต่อผู้เจริญวิปัสสนาให้เกิดปัญญาคำว่าเจริญวิปัสสนาคำว่าเจริญวิปัสสนาวิปัสสนาแปลว่าเห็นแจ้งคำว่าเห็นแจ้งก็คือเห็นไม่ผิดใช่ไหมถ้าเห็นไม่แจ้งเห็นแบบขมุกขมัวคุมเครือเขาเรียกว่าเห็นแจ้งไหมไม่แจ้งก็คือเห็นไม่ถูกใช่ไหมพูดคนเห็นอะไรไม่แจ้งสิ่งที่จะต้องตามมาคือความสงสัยพวกเราเนี่ยเป็นคนกลัวผีหรือเปล่ากลัวนะคนกลัวผีเวลาออกจากห้องไปปุ๊บมองหาอะไรก่อนกลางคืนน่ะนี่ความจริงนะไอ้คนกลัวผีน่ะจริงๆผีมันไม่มีหรอกแต่คนที่กลัวเพราะกลัวความมืดเมื่อความมืดมันปิดกั้นแล้วมันเห็นชัดไหมเห็นไม่ชัดแล้วยิ่งเรามีความกลัวที่กลัวถ้ากลางวันเรากลัวไหมไม่กลัวเพราะเห็นแจ้งยังไงเห็นตอเป็นตอเห็นรากไม้เป็นรากไม้เพราะมันเห็นแจ้งมันจึงไม่สงสัยไม่เห็นผิดเพราะมันเห็นแจ้งแต่ลองเป็นกลางคืนสิเปิดประตูปั๊บมองหาอะไรก่อนมองหาผีเห็นพุ่มไม้ตะคุ่มผีแล้วจ้องไปนานๆกระดูกกระดิกอีกแล้วใครกลัวเห็นไหมเราอีกแล้วแล้วใครคิดเราคิดเห็นไหมเพราะเห็นไม่แจ้งขมุกขมัวนั่นเองอะไรมันปิดบังไว้ความมืดเหมือนกับถ้าไม่ปัญญาไม่เกิดเราก็เห็นกายว่าเป็นเราเห็นจิตว่าเป็นเรานี่ยึดผิดนะยึดผิดทำไมจึงเรียกว่ายึดผิดเพราะมันยึดไม่ถูกถ้าเราจะพูดตามรูปศัพท์ไม่ต้องแปลนะรูปูปาทานักขันโธเคยได้ยินไหมขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูปูอันนี้เขาเรียกแปลทับศัพท์ไปแปลอย่างนี้ไปได้เรื่องไงนะคือไปยึดกายว่าเป็นเรามีใครบ้างหัวใครที่นั่งอยู่เนี่ยอย่าตอบนะว่าหัวไอ้เนี่ยคือกายนี่คือรูปอันนี้ก็คือรูปอันนี้ก็คือรูปร่างกายทั้งหมดเนี่ยคือรูปนะอันที่จะพูดให้ฟังคำว่าเราจะเข้าถึงธรรมะมาศึกษาเรื่องกายเรื่องจิตถ้าวิปัสสนาปัญญาไม่เกิดเราก็เห็นกายเป็นเราเห็นจิตว่าเป็นเราเมื่อเป็นเราแล้ว
เราก็เข้าไปยึดผิดเมื่อกายเป็นทุกข์คนที่เป็นทุกข์คือเราทุกข์อันที่จริงเราลองสังเกตด้วยญาณปัญญาดูสิที่นั่งเรานั่งหรือกายนั่งกายนั่งที่เป็นทุกข์กายทุกข์หรือจิตทุกข์จิตทุกข์แล้วเกี่ยวอะไรกับเราเพราะเราไปยึดกายว่าเป็นขาใครเราไปยึดขาเนี่ยว่าเป็นขาเราใจไปเป็นทุกข์ไปยึดว่าใจไปยึดว่าขาของเราและเราไปยึดกายด้วยยึดจิตว่าเป็นเราและที่ปวดนะใครปวดเราปวดเนี่ยมันไปยึดมาผิดเลยมันไม่ได้แยกต้องแยกกายแยกจิตพระธรรมคำสอนต้องเห็นแจ้งคำว่าเห็นแจ้งก็คือเห็นไม่ผิดเห็นไม่ผิดก็คือเห็นกายเป็นรูปเห็นจิตเป็นนามลองสังเกตด้วยญาณปัญญานะเราจะเข้าถึงธรรมะเนี่ยเราต้องรู้จักธรรมะพระพุทธเจ้าสอนไว้ว่าทเวเมภิกขเวธัมมานามันจะรูปัญจะว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมะนี้มีอยู่สองประการคือนามธรรมหนึ่งและรูปธรรมหนึ่งนี่มีสองอย่างเท่านั้นธรรมะมีสองอย่างคือนามธรรมกับรูปธรรมจิตใจเรียกว่านามกายเรียกว่ารูปใจเรียกว่านามเพราะแปลว่าน้อมไปหาอารมณ์ภาษาบาลีว่านะมะนะลักขณังนามมังที่ชื่อว่านามเนี่ยใจชื่อว่านามเพราะมันน้อมไปหาอารมณ์พอลืมตาปุ๊บมองไปทางข้างหน้าเห็นอะไรเห็นรูปใจก็น้อมไปหาอะไรไปหารูปสวยไหมสวยไม่สวยนี่คือนามน้อมไปทางตาพอเสียงมาฟบจิตน้อมไปหาอะไรน้อมไปหาเสียงคนหนึ่งข้างๆนั่งผายลมปูดจิตน้อมไปหากลิ่นทางไหนทางจมูกพอรสกาแฟปรากฏทางลิ้นปุ๊บจิตน้อมไปหาอะไรรสกาแฟพอนั่งอยู่อากาศเย็นฟ้าบเข้ามาที่กายใจน้อมไปหาอะไรเย็นลมร้อนมาปั๊บจิตน้อมไปหาพอนึกถึงอารมณ์ที่เคยมีเคยเป็นปรากฏทางใจจิตน้อมไปหาอารมณ์ที่มีที่เป็นเพราะฉะนั้นสภาพจิตที่เกิดขึ้นทางทวารหกนี่เรียกว่านามแปลว่าน้อมไปหาอารมณ์นามหรือเนมเนี่ยอันเดียวกันนะมนะนะคือนามแปลว่าน้อมไปหาอารมณ์ส่วนกายเนี่ยกายเนี่ยแปลว่าที่ประชุมทำไมจึงเรียกว่ารูปฟังให้ดีก่อนตรงนี้กายเนี่ยที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยเขาเรียกว่ากายนะเนี่ยท่านบอกว่าคำว่ากายะแปลว่าที่ประชุมรวมลงซึ่งของอันไม่สะอาดปูโลนานับปการัสสะอสุจิโนท่านว่าร่างกายเนี่ยเพราะว่ามันเป็นที่ประชุมซึ่งของอันไม่สะอาดมีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าและมันสมอง20นี้เรียกว่าธาตุดินดีเสลดหนองเลือดเหงื่อมันข้นน้ำตาเปลวมันน้ำลายน้ำมูกไขข้อน้ำมูดปัสสาวะเป็นที่12นี่เป็นธาตุน้ำมาประชุมรวมกันธาตุไฟมาวอร์มไว้ให้กายนี้อบอุ่นไม่ให้บูดให้เน่าแล้วก็มีธาตุลมแผ่ขยายอยู่ตลอดเวลาอยู่ได้เพราะธาตุสี่เพราะฉะนั้นร่างกายนี้เมื่อสิ่งใดมันเปื่อยเน่าผุพังมันก็ไหลออกตามช่องขุมขนใช่ไหมนี่เขาเรียกว่ากายะแปลว่าของอันไม่สะอาดเราเหมือนกับถุงหนังที่มันแปดเปื้อนไหลออกอยู่ตลอดเวลาก็เช็ดถูอยู่ตลอดเวลาท่านจึงเรียกว่ากายแปลว่าที่ประชุมของอันไม่สะอาดไม่สะอาดทั้งนั้นเลยที่เราอยู่ได้เพราะเราล้างเราเช็ดอยู่ตลอดเวลานะไหลออกทุกส่วนในร่างกายตาก็ไหลออกมาไม่ใช่ว่าน้ำหอมตานะไหลออกทางตาก็เรียกว่าขี้ตาขอประทานอภัยนะขี้มันไม่ดีอะแต่ขี้บางอย่างมีประโยชน์นะต้องซื้อมา
ขี้เป็ดขี้ไก่ขี้วัวขี้ควายใช่ไหมใส่แปลงผักนี่ได้ประโยชน์แต่ขี้เกียจขี้คร้านเป็นยังไงชอบไหมโยมว่าไม่จริงหรอกพวกเราโยมตีละครั้งถึงเวลาเอ็นกายสักหน่อยที่นี่ขี้เกียจขี้คร้านไม่ใช่ประโยชน์ไม่ได้ทางตาเป็นที่ไหลออกขี้ตาทางหูขี้หูหัวทางจมูกขี้มูกหัวทางปากและขี้ฟันใต้รักแร้ยังมีอีกนะอะไรตามช่องขุมขนก็เป็นไหลออกของเหงื่อใครยังไปบอกว่าของใครอีกบอกขี้ใครน่ะสรุปแล้วมีแต่ขี้ทั้งนั้นเลยเนี่ยนี่ดูแล้วทั้งหมดนี่เรียกว่ากายแปลว่าของอันไม่สะอาดนั่นเรียกว่าอสุภะแต่ทั้งหมดนี้สรุปลงความเป็นรูปแปลว่าเปลี่ยนแปลงแตกสลายไปที่เรียกว่ารูปเพราะว่าทุกส่วนเนี่ยต้องเกิดขึ้นและดับไปทั้งนั้นไม่คงที่นั่นเองท่านจึงเรียกกายเรียกว่ารูปเพราะมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นคำว่าปฏิบัติธรรมก็คือมาฝึกสติให้มาอบรมปัญญาให้มันไวต่อการรับรู้ฝึกสติอบรมปัญญาให้มันไวต่อการรับรู้ให้มันไวต่อการรับรู้สมัยเก่ามันก็รับรู้ไม่ใช่ไม่รับรู้แต่มันรับรู้กายว่าเป็นเรามันรับรู้จิตว่าเป็นเราเวลาพอใจคือโลภะแต่เวลาพอใจทีไรเป็นใครพอใจไปเอาความพอใจคือโลภะว่าเป็นเรานี่คือโมหะนะเวลาไม่พอใจคือโทสะแต่เวลาไม่พอใจทีไรเป็นใครไม่พอใจเราไม่พอใจนี่ไปยึดผิดมาหมดเลยแล้วใครทุกข์ใจใครอ่ะใจนี่แสดงว่าเราเจริญสติหรือยังเนี่ยอปิลาปนสติมีความไม่หลงลืมเป็นกิจนั่นเรียกว่าสติแต่เวลาตั้งใจบอกว่าเวลาเรามาปฏิบัติเวลาจะลุกขึ้นก็ลุกขึ้นโดยใครลุกขึ้นเราลุกขึ้นรีบไปไหนรีบไปเข้าห้องน้ำใครไปเราไปอันที่จริงที่ลุกขึ้นอะไรลุกกายแล้วมันไม่เกี่ยวกับเรานี่มาฝึกสตินั่นอย่างนี้เรียกว่ามาฝึกสติเวลาลุกขึ้นคือกายลุกขึ้นเวลาเดินอะไรเดินกายเดินแล้วเกี่ยวกับเราไหมไม่เกี่ยวมาเจริญสติให้มันไวต่อการรับรู้ตัวสติกับตัวปัญญาเนี่ยมันอุปการะกันเมื่อพูดถึงสติแล้วมันก็เป็นอันพูดถึงปัญญาเหมือนกดสวิตช์ไฟและแสงสว่างไม่ต้องพูดเมื่อกดสวิตช์ไฟและแสงสว่างมันก็เกิดเมื่อพูดถึงสติมันก็อะไรตามมาปัญญาท่านจึงเรียกว่าสติปัญญาสองตัวเรียกว่าพหูปการธรรมแปลว่าธรรมมีอุปการะมากหมายความว่าเมื่อเราเจริญสติปัญญามันก็ตามมามันถอนความเห็นผิดนั่งเป็นกายนั่งที่เป็นทุกข์คือกายทุกข์มันเลยถอนคำว่าเราออกไปเวลาจิตไม่สบายมันเป็นนามธรรมชนิดหนึ่งเวลาพอใจก็เป็นนามธรรมชนิดหนึ่งเวลาไม่พอใจก็เป็นนามธรรมชนิดหนึ่งเวลาโกรธเกิดขึ้นนี่ความโกรธก็เป็นนามธรรมชนิดหนึ่งมันไม่ใช่เราอะแต่เราไปเอาความคิดว่าเป็นเราไปเอาความโกรธว่าเป็นเราไปเอาความง่วงว่าเป็นเรานี่คือการไม่ได้เจริญสติเอาละบัดนี้เราจะพูดถึงการฝึกสติการฝึกสติแปลว่าความระลึกสติแปลว่าความระลึกฐานตัวนั้นแปลว่าอารมณ์หรือที่ตั้งของสติเขาจึงเรียกว่าสติปัฏฐานที่ตั้งของสติอารมณ์ของสติมันมีอยู่ถึง4อย่างอารมณ์ให้เกิดสติมี4อย่างเขาเรียกว่าฐานหรืออารมณ์ให้เกิดสติมันมีประโยชน์ว่าสติคือความระลึกมันระลึกถึงอะไรยืน
เดินนั่งนอนอะไรยืนเดินนั่งนอนกายเพราะฉะนั้นกายเป็นที่ตั้งหรือคำว่าฐานตัวเนี้ยสติปัฏฐานสติไประลึกถึงกายเอากายเป็นที่ระลึกถึงว่าที่ระลึกถึงว่ากายนั่งน่ะคือกายนั่งคือกายไม่ใช่เราให้รู้อย่างนั้นให้รู้ว่าที่นั่งคือกายอย่านั่งเป็นเราฟังเราก็รู้นะที่นั่งอะไรนั่งกายนั่งเวลานั่งเป็นทุกข์ปวดขาโอ้ยใครปวด นี่เรียกว่าคนรู้ธรรมะแต่ยังไม่เข้าถึงธรรมนั่นเรารู้นั่นน่ะรู้ธรรมะที่ปวดเราก็รู้ว่ากายเป็นรูปแต่แล้วปวดที่ไรขาใครอ่ะขาเราปวดมากไหมพูดอยู่นั่นแหละเนี่ยจะตายอยู่เลย นี่คือเรื่องของฐานหรืออารมณ์ของสตินะเราในฐานะที่เรามาฝึกสตินะมันมีประโยชน์สติเกิดขึ้นขณะจิตใดมันทำลายความหลงลืมเป็นจิตหลงลืมว่ากายเป็นเราแต่ถ้าสติเกิดมันก็รู้ว่ากายเป็นรูปเห็นไหมมันถอนนะสติมาปัญญาเกิดขณะนั้นเราไม่ต้องไปคิดอะไรมากหรอกเราเจริญสติตั้งแต่เมื่อไหร่เราจะมาปฏิบัติตั้งแต่เมื่อไหร่คำว่าเจริญสติต้องฟังให้เข้าใจเรามานี่มาทำไมมาปฏิบัติคำว่าปฏิบัติก็คือมาเจริญสติถามว่าจะเจริญสติตั้งแต่เมื่อไหร่พอมีสติตื่นขึ้นเมื่อใดก็ให้เจริญสติเมื่อนั้นลุกขึ้นตื่นขึ้นยืนขึ้นเข้าห้องน้ำมีสติเข้าห้องน้ำแต่งเนื้อแต่งตัวมีสติเดินมาแบบผู้มีสติมานั่งแบบผู้มีสตินั่นเรียกว่ามาแบบผู้ปฏิบัติธรรมไม่ใช่รีบตื่นขึ้นรีบเข้าห้องน้ำรีบแต่งตัวแล้วเราจะมาปฏิบัติไม่ใช่ยังไม่ใช่คำว่ามาปฏิบัติธรรมก็หมายว่าปฏิบัติตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่สติเกิดพูดง่ายๆพูดให้ฟังง่ายๆว่าเราปฏิบัติธรรมยกเว้นแต่หลับกับลืมหลับไม่พูดลืมไม่พูดเพราะฉะนั้นการเจริญสติเนี่ยเรานั่งถ้าสติคำว่าเจริญสติสาวคำว่าเจริญแปลว่าระลึกบ่อยๆให้เป็นปกติถ้าคนเจริญสติบ่อยๆท่านบอกว่าสติตัวนั้นมันมีบาลีรับรองว่าอปิลาปนสติมีความไม่หลงลืมเป็นกิจเข้าใจไหมคำว่ากิจแปลว่าหน้าที่มีความไม่หลงลืมเป็นกิจนั่งคืออะไรนั่งกายนั่งรู้ใช่ไหมที่นั่งคือกายนั่งนั่นชื่อว่าเจริญสติหรือยังเจริญแล้วพอเป็นกายนั่งแล้วเกี่ยวอะไรกับเราไม่เกี่ยวสติไปรู้ว่าที่นั่งคือกายที่ยืนคือกายยืนที่เป็นทุกข์คือกายทุกข์มันจะไม่มีเราเข้าไปเกี่ยวข้องที่เดินคืออะไรเดินกายเดินที่เป็นทุกข์อะไรทุกข์กายทุกข์มันถอนอะไรถอนเราไอ้ที่มันถอนเพราะอะไรสติมาปัญญาเกิดมันก็ถอนคำว่าเราสติไม่มาปัญญาก็ไม่เกิดแต่ถ้าสติเตลิดแล้วมันจะเกิดอะไรอย่าตอบนะว่าเกิดปัญญาเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ยคำว่าเจริญสติเกิดเวลานั่งก็รู้ว่ากายนั่งเอาถ้านั่งนานๆมันเป็นทุกข์อะไรทุกข์กายทุกข์ปัญญารู้ทันโอ้พระพุทธเจ้าสอนว่าทุกข์น่ะเป็นธรรมที่ควรกำหนดรู้ว่ามันเป็นอย่างนี้นะรู้ธรรมะก็คือรู้ว่ามันเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าธรรมะเนี่ยทางพระอภิธรรมเขาเรียกว่าธรรมชาติโยมรู้จักธรรมชาติไหมธรรมชาติของเด็กอ่อนนอนแบเบาะมันเป็นยังไงโยมมาถามพระไม่ได้หรอกพระไม่เคยมีเด็กอ่อนนอนแบเบาะหน้าที่ของเด็กคือร้องสน
เด็กมันต้องร้องเด็กมันต้องสนพี่เลี้ยงเด็กเมื่อเด็กร้องเด็กสนเราจะทุกข์กับเด็กไหมทุกข์ไหมโยมว่าถ้าโยมทุกข์แสดงว่าโยมผิดหน้าที่เด็กมันต้องร้องมันต้องสนนั้นคือหน้าที่ของอะไรหน้าที่ของผู้ใหญ่เราก็ต้องดูแลมันร้องก็เราก็ดูแลมันต้องการสิ่งใดดูแลมันเท่านั้นเองเราจะไปบังคับเด็กได้ไหมหน้าที่ของเด็กมันต้องร้องต้องสนนี่คำว่ารู้ธรรมะก็เหมือนกันเราประคองมันเราจะไปบังคับเด็กไม่ให้มันร้องเดี๋ยวจะเอาผ้าอุดปากให้มันรู้เรื่องแสดงว่านี่ไม่ใช่พี่เลี้ยงเด็กเนี่ยแต่ถ้าเป็นพี่เลี้ยงเด็กที่ดีไม่ใช่ว่าอาบน้ำให้เด็กกินนมแล้วให้เด็กคนนั้นมันนั่งขัดสมาธิแข่งกับพวกเราเป็นยังไงเป็นปกติหรือผิดปกติเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมก็คือให้มารู้หน้าที่ของมันเด็กมันก็ต้องร้องต้องสนเมื่อเด็กร้องเด็กมันเป็นหน้าที่ของเด็กเนี่ยอย่าไปทุกข์กับมันประคองมันตามหน้าที่บัดนี้โยมพอพูดถึงเด็กมาหน้าที่ของสัตว์แล้วเนี่ยบ้านโยมเลี้ยงสุนัขใช่ไหมโยมหน้าที่ของสุนัขมันมีอะไรเห่าสุนัขถ้ามันเห่าโยมชอบหรือไม่ชอบไม่ชอบสุนัขหน้าที่ของสุนัขมันต้องเห่าและสุนัขในโลกนี้เห่าเหมือนกันไหมโยมว่าไม่เหมือน โยมมันสักจะแปลกแล้วนะเนี่ยอาตมาไปอยู่ที่อังกฤษนะไปจำพรรษาที่ประเทศอังกฤษอยู่ที่เบอร์มิงแฮมลิทฟิลด์ไอ้หมาฝรั่งกินขนมปังโยมเวลาหมากินขนมปังธรรมชาติของหมามันต้องเห่าแล้วเห่าไม่แปลกเลยโยมเห่าก็เหมือนหมาไทยนึกว่าหมากินขนมปังมันจะเห่าว่า watch watch และอินเดียก็มีหมาเหมือนกันอินเดียกินจาปาตีโยมแต่เวลาเห่าก็ไม่ได้เห่าเหมือนหมาอินเดียมันเห่ามันไม่ได้เห่าว่าอัชชาอัชชามันก็เห่าเป็นเสียงสุนัขอยู่แล้วหมาลาวกินอะไรโยมว่าข้าวเหนียวแล้วหมาลาวเวลาเห่ามันไม่ได้เห่าเป็นภาษาลาวห้วยห้วยมันก็เห่าเหมือนสุนัขแค่ไหมหมาไทยกินข้าวเจ้ามันก็เห่าแบบหมาใช่ไหมโยมอันนี้โยมอย่าไปคิดอะไรมากนี่คือธรรมชาติธรรมชาติของสุนัขมันก็ต้องเห่าถ้าสุนัขไม่เห่าก็ผิดธรรมชาติแต่ถ้าสุนัขเห่าถ้าใครไปโกรธสุนัขคนนั้นก็เริ่มผิดธรรมชาติการรู้ธรรมะการเจริญสติก็เหมือนกันขึ้นชื่อว่าขันธ์ชื่อว่ารูปร่างกายเนี่ยมันทรงไว้ซึ่งความไม่เที่ยงเนี่ยร่างกายนี่ทรงไว้ซึ่งความไม่เที่ยงนะนั่งก็เป็นทุกข์ยืนก็เป็นทุกข์เดินก็เป็นทุกข์นอนก็เป็นทุกข์โยมจำหน้าที่ของกายไว้นะนั่งท่าไหนยึกดีโยมว่าโยมกายนี่ที่อยู่ได้นั่งใช่ไหมเนี่ยนั่งท่าไหนดีนั่งพับเพียบหรือนั่งขัดธรรมาสหรือนั่งขัดสมาธิโยมกายเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนว่าเป็นรูปร่างกายมันทรงไว้ซึ่งความไม่เที่ยงนั่งพับไปทางซ้ายดีหรือไม่ดีถ้านั่งทำไมถ้าไม่ดีขึ้นชื่อว่านั่งมันก็คือกายแต่ว่าขึ้นชื่อว่ากายเนี่ยมันทรงไว้ซึ่งความไม่เที่ยงพลิกซ้ายก็ทุกข์พลิกขวาก็ทุกข์นั่งขัดสมาธิทุกข์เหยียดขาล่ะขัดสมาธิล่ะและอิริยาบถไหนโยมว่าดีนอนถ้าอาจารย์จะถามว่าถ้านอนดีนะอย่าเปลี่ยนอย่าพลิกนะถ่ายอยู่ตรงนั้นแหละนะถ่ายหนักถ่ายเบาอย่างนั้นแล้วมีเงินเดือนให้อีก แล้วมีคนป้อนข้าวป้อนน้ำให้กินอีกมีเงินเดือนอีกเอาไหม
ไม่เอาอีกแหละใครบอกว่านอนดี กายเนี่ยมันเป็นทุกข์ทั้งนั้นมันทรงไว้ถึงความไม่เที่ยงนั่งก็เป็นทุกข์ยืนก็เป็นทุกข์เดินก็เป็นถามจริงๆที่เป็นทุกข์กายทุกข์หรือเราทุกข์มันกายนี่สติมาปัญญาเกิดมีความไม่หลงลืมเป็นกิจที่เป็นทุกข์คือกายทุกข์อย่าไปยึดผิดนี่เองเขาเรียกว่าอุปาทานตัวนี้แปลว่าเข้าไปยึดผิดเปรียบเทียบภาษาทางอิเล็กทรอนิกส์เขาเรียกว่าไวรัสมันลงโปรแกรมมันทำให้โปรแกรมเออร์เลอร์ทำงานไม่ได้แต่ถ้าพูดถึงเจริญสติปัฏฐานก็คือแอนตี้ไวรัสนั่นเองมันจะไปขจัดโปรแกรมนี้ขจัดข้อมูลให้มันเรียบร้อยการเจริญสติปัฏฐานเนี่ยเจริญสติแล้วมันถอนทุกข์เพราะศาสนาคือคำสอนนี่มันถอนทุกข์ออกเวลาไหนสติเกิดขณะใดมันก็ถอนทุกข์ขณะนั้นที่เป็นทุกข์คือกายทุกข์เวลานั่งอะไรนั่งกายนั่งที่เป็นทุกข์อะไรทุกข์กายทุกข์สติไปรู้ทันว่าที่นั่งคือกายนั่งที่เป็นทุกข์คือกายทุกข์ไม่หลงว่ากายเป็นเราแล้วเราจะทุกข์ตามกายไหมหน้าที่ของกายมันทรงไว้ซึ่งความไม่เที่ยงเราจะบังคับอย่าเจ็บนะอย่าปวดนะอย่าเมื่อยนะปรามได้ไหมไม่ได้เห็นไหมเมื่อเรารู้ความจริงแล้วมันจะเกิดญาณชนิดหนึ่งภาษาบาลีว่าอุเปกขาญาณญาณที่เข้าไปวางเฉยในกายนี้ที่มันไปวางเฉยเพราะเราไปรู้ความจริงที่เป็นทุกข์มันไม่ใช่เราที่เป็นทุกข์คือกายสติไปรู้ทันว่าที่เป็นทุกข์คือกายอุปะตอนนั้นแปลว่าเข้าไปใกล้อิกขะภาษาบาลีอิกขะแปลว่าดูหรือเห็นอิกขะแปลว่าในตาแปลว่าดูหรือเห็นอุปะแปลว่าเข้าไปใกล้อิกขะแปลว่าดูหรือเห็นเอาอิมาเป็นเอก็เป็นอุเปกขาแปลว่าเข้าไปใกล้เห็นชัดเจนว่าที่นั่งคือกายนั่งไม่ใช่เรานั่งที่เป็นทุกข์คือกายทุกข์ปัญญาเกิดขึ้นมาไปรู้เห็นตามความเป็นจริงที่เป็นทุกข์คือรูปทุกข์เนี่ยปัญญามันเกิดขึ้นมาไปรู้เห็นอปิลาปนสติมีความไม่หลงลืมเป็นกิจถอนทุกข์ได้ไหมนี่นิยานิโกถอนทุกข์แล้วนั่งเป็นทุกข์คือกายทุกข์ไม่ใช่เราทุกข์สติเกิดขณะใดก็ถอนทุกขณะนั้นการเจริญสตินี่เองเรียกชื่อว่าธรรมจารีบุคคลแปลว่าบุคคลผู้ประพฤติธรรมสุขขังเสติใจเป็นสุขในขณะนั้นขณะที่มีสตินั้นชื่อว่าธรรมจารีบุคคลและใจเป็นสุขในขณะที่เราไปรู้ทันนั่นแหละไม่ไปยึดแต่ถ้าสติไม่มาปัญญาไม่เกิดมันก็รู้ว่าขาใครขาเราใครนั่งเรานั่งเนี่ยมันเป็นเราเข้าไปเกาะเพราะฉะนั้นคำว่าเจริญสติไปเห็นกายเป็นกายไม่ใช่เห็นกายเป็นเรานี่เจริญสติปัฏฐานเพื่อจะถอนคำว่าเรานี่ภาษาพระเรียกว่าอุปาทานเข้าไปยึดไปเกาะอาตมาพูดคติธรรมทางสถานีวิทยุอยู่เสมอว่าสุขทุกข์อยู่ที่ตัวอุปาทานสุขสำราญอยู่ที่การปล่อยวางอันที่เราเป็นสุขเราไปยึดว่าเราสุขอันที่จริงสุขไม่มีเราไปยึดทุกข์น่ะเบาบางลงเลยว่าเราสุขอันที่จริงเรายึดทุกข์ว่าเป็นสุขนี่เขาเรียกว่าวิปลาสธรรมโยมถามจริงๆเถอะนั่งสบายกับนั่งไม่สบายนี่ต่างกันไหมนี่สบายไม่สบายนี่คือเวทนานะโยมอย่าอ้อนนะโยมนั่งสบายกับไม่สบายโยมว่าต่างกันหรือเหมือนกันฮะโยมสบายกับไม่สบายเหมือนกันหรือต่างกันต่างกันไม่น่าถามนั่งสบายกับนั่งไม่สบายนี่ภาษาคนนะ
แต่ถ้าภาษาธรรมะแล้วเวทนาเนี่ยเป็นกายหรือเป็นจิตเป็นจิตนะเวทนาคือตัวไปเสวยหรือรับรู้อารมณ์ไปรู้ว่าสบายไปรู้ว่าไม่สบายตัวรู้ว่าสบายแล้วไม่สบายเขาเรียกว่าเวทนาแต่ว่าเวลาสบายเราไปเอาความสบายว่าเป็นใครเราไปยุ่งแล้วโยมนะเวลาไม่สบายเอาใครไปยุ่งด้วยเราไปยุ่งว่าใครไม่สบายใจมีความสุขใจมีความสุขนั่นคือเวทนาแต่เวลามีความสุขเกิดขึ้นขณะใดใครเอาอะไรไปร่วมด้วยเราเข้าไปยุ่งว่าใครมีความสุขเรามีความสุขพอเราไม่มีความสุขก็คือใจมีความทุกข์คือใจไม่มีความทุกข์คือใจเป็นเวทนาแต่ใจเป็นเวทนาเกิดไปรับรู้ความทุกข์เอาอะไรเข้าไปยุ่งด้วยเอาเราเข้าไปยุ่งใครทุกข์เราทุกข์ทุกข์เนี่ยทุกข์มันอยู่ที่กายหรืออยู่ที่ใจเวทนานะเวทนามันเป็นนามมันอยู่ที่ใจแต่เวทนาเกิดขึ้นทีไรมันเป็นเราทุกข์ทันทีเป็นเราสุขเราทุกข์ถ้ามีเราแล้วมันก็สองมาตรฐานใช่ไหมสองมาตรฐานเพราะฉะนั้นการเข้าถึงธรรมะต้องมาตรฐานเดียวแต่ที่นี้พวกเราเนี่ยสองมาตรฐานใช่ไหม อย่าไปคิดอย่างอื่นนะหมายความว่าถ้าเอาเราเข้าไปยุ่งแล้วถ้ามีเราเกิดขึ้นแล้วมันจะมีคำว่าชอบและชอบก็ถูกใจเราถ้าไม่ชอบก็ไม่ถูกใจเราแสดงว่าเอาอะไรไปตัดสินล่ะเอาเราแล้วเรามาตรฐานไหมไม่มาตรฐานเอาบัดนี้พูดภาษาธรรมะไม่เอาเราการเจริญสติไปเอากำหนดรู้เวทนาเนี่ยเวทนาสุขกับทุกข์ว่าเหมือนกันหรือต่างกันบางคนยังไม่มั่นใจจะตอบก็กลัวไม่ถูกฟังคนอื่นก่อนบางคนว่าเหมือนกันมันเหมือนกันยังไงวะสุขมีการเกิดขึ้นแล้วก็ดับไหมดับฟังให้ดีนะอย่ากระพริบตานะทุกข์มีการเกิดขึ้นและดับไหมเหมือนหรือต่างเหมือนแต่เวลาสุขเกิดขึ้นทำไมมันเล็กน้อยเวลาทุกข์เกิดขึ้นทำไมมันนานแท้นะเอาอะไรไปตัดสินเราสุขะทุกขาจะเกวราสุขก็ดีทุกข์ก็ดีมีสภาวะเหมือนกันเห็นธรรมะก็คือเห็นสภาพของเวทนาที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็หมดไปแต่ที่มันไม่หมดเพราะเอาเราไปยุ่งเวลาสุขเราก็ชอบแต่เวลาทุกข์เกิดเราก็ไม่ชอบเพราะฉะนั้นมันเมื่อมีคำว่าชอบและไม่ชอบมันจะวางเฉยได้ไหมไม่ได้เพราะฉะนั้นที่จะวางเฉยได้ต้องมีสติเข้าไปรู้ทันว่าสบายเนี่ยคือเวทนาคือนามไม่ใช่เราว่าไม่สบายคือนามธรรมชนิดหนึ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่เราถ้าสติไปรู้ทันแล้วมันความไม่หลงลืมมันจะเกิดขึ้นมาเห็นเวทนานี้สักว่าเวทนาไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์เราจะรู้ยังไงว่ามันสุขมันทุกข์เอาเราเนี่ยไปตัดสินสมมติว่าถ้าเรารู้ความจริงอาจารย์อย่ายกอะไรจะกินก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ใช่ที่นะเอาเสียงดีกว่าเพราะอารมณ์ให้เกิดความสุขอารมณ์ให้เกิดความทุกข์เสียงเนี่ยเป็นอารมณ์ให้เกิดสุขให้เกิดทุกข์ได้ไหมเขาด่าทำให้เกิดสุขและเกิดทุกข์ฟังให้ดีนะโยมนะเขาด่าทำให้เกิดสุขและเกิดทุกข์นะสมมติเขาด่าศัตรูเนี่ยสะใจเราไหมโยมเอาให้ดีนะเขาด่ากันแล้วด่าให้เสียแล้วล้างน้ำกันเลย เมื่อเขาด่าอย่างนั้นถ้าเป็นพวกที่เราไม่ถูกกับเขาและถูกคนนั้นถูกถากถางด้วยการลบเด้าด้วยการด่าก่นบรรพบุรุษเนี่ยชอบหรือไม่ชอบนั่นน่ะแน่จริงหรือเปล่าโยม
คนนั้นมาชี้หน้าด่าเราช็อตไอ้หน้านั้นไอ้หน้านี้ออกจากเราไปด่าคนนั้นอีกพอด่าคนนั้นสิอีถูกกันนั้นมันด่ากลับซะล้างน้ำเลยเป็นยังไงถูกใจเราหรือไม่ถูกใจเราเขาด่าเราชอบหรือไม่ชอบไม่ชอบแล้วเขาถูกด่าชอบหรือไม่ชอบชอบวันนี้โยมเขาพูดด้วยวาจาไพเราะเชิญคุณพักผ่อนก่อนนะทานน้ำก่อนนั่งพักผ่อนให้สบายชอบหรือไม่ชอบเอาอะไรไปตัดสินถ้าเราไปฟังเสียงคนไปฟังเสียงเป็นเรื่องเป็นราวมันจะมีคำว่าชอบและไม่ชอบเสียงน่ะมันเป็นรูปหรือเป็นนามโยมฟังให้ดีนะเสียงเป็นรูปหรือเป็นนามมีทั้งนามทั้งรูปไปไม่รอดนะโยมเวลาเราไปถ้าเป็นนามโยมนามนี่มากระทบหูได้ไหมโยมไม่ได้โยมอยู่บ้านโน้นเขาพูดคุยกันจิตเขาคิดถึงเราปวดหูไหมโยม ไม่เกี่ยวนะนามนี่มากระทบหูไม่ได้ที่มากระทบหูเนี่ยโยมเวลาเขาเปิดตู้ลำโพงตู้สเตอริโอวัดสูงเปิดดังเบสดังบึ้มเนี่ยหูเป็นยังไงโยมมันกระแทกปุ๊บหูจะแตกใช่ไหมนั่นอ่ะเสียงเป็นรูปหรือเป็นนามกระทบได้ไหมน่าเสียงเป็นรูปเพราะมันกระทบเห็นได้ไหมเสียงเนี่ยเห็นไม่ได้แต่กระทบได้ภาษาพระเรียกว่าอนิทัศนสัพปติฆะเห็นไม่ได้แต่กระทบได้เพราะฉะนั้นเสียงจึงเป็นรูปบัดนี้เสียงสรรเสริญกับเสียงด่าเหมือนกันหรือต่างกันเราบอกว่าต่างใช่ไหมเสียงสรรเสริญก็ดีเสียงด่าก็ไม่ดีนั่นเป็นภาษาบัญญัติแต่ถ้าเรามองเสียงโดยเป็นเสียงแล้วเราจะวางเฉยได้นี่กำลังพูดถึงเวทนาให้ฟังโยมมีคนหนึ่งเขาบอกว่ามันมีลักษณะสันฐานของคนส้นมีไว้ทำไมโยมส้นเท้ามีไว้ทำไมมีไว้เดินใช่ไหมโยมพอเดินทางไปปั๊บคนมันชี้มาที่มือเขาชี้มาที่เราไอ้หน้าว่างั้นแล้วไปเติมโยมถามว่าอ้ายหน้าเติมส้นไปคำอย่าไปถูกใครไม่ใช่ชี้ไปทางนี้นะโยมนะ ดูให้ดีเวลาชี้ไปหาคนอื่นนิยมชี้ไปกี่นิ้วเดียวแล้วมันฟีดแบ็กไปกี่นิ้ว เพราะฉะนั้นต้องคิดคือถ้าเราฟังโดยความเป็นผู้เจริญสติแล้วคำว่าอ้ายเนี่ยเสียงกับเสียงน่ะเป็นมากระทบฟับกระทบแล้วเป็นไงดับกระทบที่ไหนเสียงอะกระทบที่หูกระทบและกระทบขณะใดก็ดับขณะนั้นอ้ายปั๊บกระทบและดับหน้ากระทบและดับไหมส้นกระทบและดับเสียงเนี่ยมันเป็นรูปตรงไหนคำว่าอ้ายกระทบและดับไปเสียงน่ะกระทบและดับหน้าคำว่าอ้ายและถูกเราไหมโยมว่าอ้ายอันนี้ยังยกเราว่าเป็นพี่นะคำว่าอ้ายก็คือพี่พออ้ายปั๊บกระทบและดับหน้ากระทบดับไหมหน้าก็มีไว้ดูถูกเราไหมหน้าไม่ถูกแล้วส้นแล้วเกี่ยวอะไรกับเราไม่เกี่ยวเลยเพราะเสียงแต่ละเสียงเนี่ยคำว่าเจริญสติก็คือมีความไม่หลงลืมเป็นกิจเสียงนะท่านจึงสรุปลงโดยความเป็นรูปแปลว่าแตกสลายกระทบขณะใดก็แตกสลายขณะนั้นอ้ายกระทบและดับมันไม่ถูกเราเสียงมีหน้าที่มากระทบกับหูกระทบแล้วก็ดับ
กระทบขณะใดก็ดับขณะนั้นสติไปรู้ทันไหมว่าเสียงกระทบและดับเนี่ยเอาสติไปกำหนดที่ไหนเวลาเสียงกระทบหูว้าเสียงกระทบที่ใจหรือกระทบที่หูสติไปไว้ที่ไหนต้องจับไว้ถูกที่ดิไม่ใช่เอาสติไปไว้หน้าผากเพราะฉะนั้นเอาสติไว้ที่หูพอเสียงมากระทบปั๊บกระทบปั๊บระดับสติมีความไม่หลงลืมเป็นจิตเสียงที่กระทบคำว่ากระทบและดับไหมดับหมดไปแล้วหรือยังหมดไปแล้วเกี่ยวกับเราไหมไม่เกี่ยวเสียงมีหน้าที่กระทบเท่านั้นอย่าไปใส่ใจความหมายหน้ากระทบและดับไหมดับเสียงคำว่ากระทบแล้วก็ดับหน้ากระทบและดับมันบอกว่าดีหรือไม่ดีเสียงมันไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีเราเอาคำผสมเป็นบัญญัติมารวมกันเราไม่ได้กำหนดรู้ตามความเป็นจริงเวลากำหนดเสียงเวลาฟังเสียงเราเอาจิตน้อมไปหาเสียงเมื่อเอาจิตน้อมไปหาเสียงเราก็รู้เสียงโดยความเป็นบัญญัติว่าโอ้นี่ว่าใครนี่ใช่ไหมหน้าอย่างนั้นหน้าอย่างนี้คนที่ว่าคนนั้นคนนี้เป็นหน้าอย่างนั้นหน้าอย่างนี้ชี้หน้าหน้านั้นหน้านี้เราก็คือคนใช่ไหมอีกคนหนึ่งมันชี้ว่าหน้าเราเป็นหน้านั้นหน้านี้แสดงว่ามันมองหน้าคนเป็นหน้านั้นหน้านี้มันเป็นคนปกติหรือเปล่าไม่ปกติใช่ไหมทีหลังบอกคุณด่าใครเขาจะชี้ด่ามึงขอบใจนะคุณนะที่ด่ามึงเนี่ยคือการไม่ได้เจริญสติคนจิตของเขามันเป็นแล้วใช่ไหมจะพูดสิ่งใดใจก็น้อมนึกถึงสิ่งนั้นจะด่าให้เขาเป็นส้นเราก็นึกถึงอะไรก่อนส้นจะด่าให้เขาเป็นควายใจก็นึกถึงควายจะด่าให้เขาเป็นเหี้ยใจก็นึกถึงเหี้ยนี่ใจถึงก่อนแล้วเราเป็นอย่างที่เขาว่าไหมไม่เป็นเพราะฉะนั้นเมื่อไม่เป็นแล้วเราจะทุกข์กับเขาไหมนี่เขาเรียกว่าสติรู้ทันเวทนาเนี่ยสติไปรู้ทันเวทนาไปอาศัยเสียงนะเสียงนี้เกิดขึ้นรู้แล้วก็ดับรู้ขณะใดก็ดับขณะนั้นเสียงสักว่าเสียงเวทนาไปรู้แล้วสติไปรู้มันก็มีความไม่หลงลืมเป็นจิตว่าเสียงที่กระทบแล้วมันเกิดขึ้นหน้าที่ของเสียงกระทบแล้วก็ดับไหมดับพร้อมด้วยเวทนาที่เป็นอุเบกขาคือวางเฉยนี่คือรู้ความจริงที่อาจารย์บอกว่าสุขกับทุกข์มีสภาวะเหมือนกันเกิดขึ้นแล้วเป็นไงดับและใจเรายอมดับไหมเวลาเขาพี่แม่สวยจังนะพอใจไหมแม่หน้าคุณน่ะเหมือนอะไรไม่รู้ คำแรกกับคำหลังเป็นยังไงคือคำสรรเสริญกับคำนินทาเนี่ยเพราะเอาอะไรไปตัดสินเอาเราไปตัดสินนี่คือเวทนาเพราะฉะนั้นเวทนาเนี่ยการเจริญสติเอาสติไปรู้ทันสภาพจิตของเราเนี่ยเวลาสบายนะคือเวทนาไม่ใช่เราแต่เราไปชอบว่าสบายคือเราถูกใจคือเราจริงๆนะถูกใจแล้วความสบายถูกใจดีนะคือเวทนาแต่เวลาเวทนาเกิดขึ้นทีไรเป็นเราทุกทีถ้าเราเจริญสติแล้วมันจะถอนคำว่าเราออกไปนี่เวทนาเกิดขึ้นเพราะอาศัยการเจริญสติแต่ถ้าเราสติหลงลืมแล้วเราก็รู้ว่าเป็นเราแล้วทุกข์ความทุกข์มันไม่ใช่ว่าเราไม่รู้แต่ความทุกข์เพราะเราเข้าไปยึดถือต่างหากจะหนีเวทนาหนีไม่พ้นหรอกทุกข์ใจเนี่ยทุกข์ใจคือเวทนานะเราจะหนีไปอยู่วัดไปแต่ตัวใช่ไหมใจไปด้วยนะโยมเมื่อใจไปด้วยเวลาไปอยู่วัดแล้วทุกข์ไหมทุกข์เพราะไม่ได้ไปแต่กายใจไปด้วยเพราะฟังไม่ถูก
การรู้ความจริงว่าเป็นธรรมที่ควรกำหนดรู้ว่าเวทนาก็เป็นสักว่าเวทนาเท่านั้นเอาบัดนี้มาดูจิตบ้างความคิดความนึกคิดว่าเราคิดนึกว่าเรานึกพอใจว่าเราพอใจฟุ้งว่าเราฟุ้งโกรธว่าเราโกรธความคิดความนึกนั่นน่ะเขาเรียกว่าจิตจินเตตีติจิตตังธรรมชาติใดที่คิดธรรมชาตินั้นชื่อว่าจิตจิตคิดพอใจโยมชอบหรือไม่ชอบพอใจชอบเวลาไม่พอใจชอบหรือไม่ชอบเอาอะไรไปตัดสินเราเห็นไหมเราอีกแล้วไม่ใช่เรานะเราเอาเราไปตัดสินเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าสอนให้รู้ความจริงให้เจริญสติจิตมันเป็นธรรมชาติที่คิดอย่าหลงมันถ้าหลงมันแล้วเราจะทุกข์เวลาพอใจเนี่ยคือโลภะนะโลภะคือความพอใจชอบพอใจคือโลภะนะแต่เวลาพอใจทีไรเอาเราเข้าไปยุ่งด้วยว่าความพอใจคือเราชอบเนี่ยถ้ามีเราแล้วมันก็จะมีชอบแล้วมันก็จะมีตรงกันข้ามไม่ชอบความพอใจภาษาบาลีเรียกว่าสลาคะจิตมีความพอใจก็ให้รู้ความพอใจนั้นเป็นนามธรรมชนิดหนึ่งถามว่าเราไปรู้จิตไปรู้ฐานคือความพอใจคือจิตแล้วสติมีความไม่หลงลืมเนี่ยมันก็จะไม่วิปลาสมันเป็นนามไม่ใช่เราเวลาพอใจเกิดขึ้นปั๊บพอฟังเสียงปั๊บพอใจเป็นเราพอใจเนี่ยเป็นนิโมหะนะโยมนะจิตเป็นโมหะไปเอาความพอใจว่าเป็นเราชอบเราชอบอย่างนี้เวลาได้ยินเสียงไม่พอใจเนี่ยได้ยินเสียงไม่พอใจเราไม่ชอบความไม่ชอบเกิดขึ้นครั้งแรกนะคือโทสะโทสะคือความไม่ชอบถ้าเรามีสติรู้ทันความโกรธเกิดขึ้นก็รู้นี่คือความโกรธเป็นหน้าที่เวลาความโกรธเกิดขึ้นทีไรเป็นเห็นว่าเราโกรธเนี่ยเป็นเอาความโกรธว่าเป็นเรานี่โมหะนะโยมนะโมหะหลงไม่รู้ทันเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้ทันสติไม่ไวพอแล้วมันเป็นเราทุกข์เป็นเราชอบเราไม่ชอบนี่โมหะจิตเวลานั่งฟังนั่งปฏิบัติง่วงซึมรำคาญยังว่าพูดอยู่ได้โทสะนะโยมโทสะแต่ถ้านั่งฟังแล้วนั่งคอหักคอพับล่ะง่วงซึมเอานั่นคือถ้าคนเจริญสตินะง่วงซึมนะรู้ไหมโยมนะเวลาง่วงจิตมันท้อถอยมันไม่รับอารมณ์นั่นคือถีนมิทธะรู้ทันแต่ไม่แน่นะวิปัสสนาญาณเข้าถึงความแก่กล้านั่งฟังคอหักฟับลงบางทีบรรลุโสดานั่นน่ะหักหนอง่วงหนอนะไม่แน่นะโยมรู้ธรรมะโยมต้องเข้าใจนะจำคำเดียวคำว่าเจริญสติความคิดความนึกก็ให้รู้จิตมีสมาธิก็รู้อย่างนี้คืออปิลาสนะอาจารย์จะเน้นเสมออปิลาปนสติมีความไม่หลงลืมเป็นจิตว่าความคิดความนึกเป็นนามเราอย่าหลงไอ้ที่เราเป็นทุกข์เพราะเราทุกข์นะโยมนะไม่ใช่จิตทุกข์นะความพอใจมันก็เป็นโลภะมันไม่ทุกข์กับเราแต่ไอ้ที่มันเป็นทุกข์เพราะเราไปยึดความพอใจว่าเป็นเราถ้าเรามีความพอใจได้อารมณ์ที่ไม่ถูกใจแล้วใครทุกข์อ่ะเราทุกข์เพราะเราจะเอาอย่างเนี้ยเราจะเอาเย็นแต่เอาร้อนมาให้เราชอบไหมเราเลยไม่ชอบก็แบบเดียวกันนั่นแหละกาแฟเย็นเราจะเอาเย็นแต่เอาร้อนมาให้เราไม่ชอบอ่ะเนี่ยเพราะเราเอาเราไปนี่คือเรื่องของจิตเนี่ยเป็นอารมณ์
ภาษาบาลีว่าฐานเป็นอารมณ์ให้เกิดสติเมื่อสติไปรู้ทันแล้วมันก็ไม่หลงลืมอยู่แบบผู้ไม่มีความทุกข์นี่สติเอากายเป็นอารมณ์เครื่องยึดเครื่องเกาะสติเอาเวทนาเป็นที่ยึดเครื่องเกาะไม่หลงว่าเป็นเราจิตคิดจิตนึกสติไปรู้จิตเป็นฐานเป็นอารมณ์ไม่ใช่เราธรรมาส่วนถ้าเป็นธรรมะแล้วเนี่ยรู้กายรู้จิตนี่ชื่อว่ารู้ธรรมธรรมะเนี่ยอัดสังมิโสคือผสมกลมกลืนกันไปทั้งรูปทั้งนามกำหนดทั้งกายทั้งใจเนี่ยเรียกว่าธรรมาสอนให้รู้ความจริงถ้ารู้ความจริงแล้วเราจะได้วางถูกการเข้าไปยึดไปถือจะไม่มีคนที่เป็นทุกข์เพราะคนไม่เข้าใจคนน่ะมันมีอยู่5ส่วนถ้าเราซอยออกมาแล้วธรรมานุปัสสนาว่ามันที่เป็นตัวทุกข์เขาเรียกว่าอุปาทานขันธ์5นะมันเป็นตัวทุกข์ยึดสิ่งใดใจก็เป็นทุกข์กับสิ่งนั้นแต่ถ้าเราวางใจก็ไม่เป็นทุกข์เพราะฉะนั้นเหตุให้เกิดความทุกข์มันมี5เรียกว่าอุปาทานขันธ์5โยมรู้จักขันธ์5ไหมโยมรู้จักหรือยังถ้าไม่รู้จักนี่จะได้ฟังโยมขันมันมีอย่าไปนึกขันที่บ้านนะขันมันมี5ขันคนหนึ่งนะมี5ขันและขันตัวนี้มันเป็นตัวทุกข์ที่นั่งอยู่เนี่ยร่างกายตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้าที่นั่งอยู่นี่คือรูปปขันธ์นี่ที่นั่งไม่ใช่เรานะเนี่ยคือรูปปขันธ์กองรูปเพราะว่ามันเป็นทุกข์เพราะว่าที่ว่าทุกข์เพราะว่าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเรียกว่าทุกข์นั่งอย่างเดียวอยู่ได้ไหมไม่ได้ต้องเปลี่ยนต้องพลิกเนี่ยเพราะ